าฮะฝันว่าไปเยี่ยมท่านไปตีเลขก็เองเด้อ ไปตีเลขก็เองปกติผมไม่เคยฝันถึงใครฮะพอนอนปั๊บเนี่ยมันจะหลับเลยแล้วไม่มีโฆษณาขั้นความฝันนี่ผมเรียกว่าโฆษณา แต่วันนี้ฝันแล้วไอ้นอนแล้วมีโฆษณาขั้นมนต์นะครับนิมนต์วันนี้นั่งห่างๆกันหน่อยนะให้เอามือกลางเงี้ยกลางนี้ก่อนแล้วปลายนิ้วชนกันห่างๆกันหน่อยทางนู้นก็เอาปลายนิ้วมาชนมือปลายนิ้วเรา ช่วยกันนะช่วยกันป้องกันช่วยกันเราในฐานะที่เป็นสหธรรมิกด้วยกันเป็นญาติกันทางพระศาสนาผมมีความเชื่ออยู่ว่าพวกเราทั้งหลายถ้าไม่เคยได้สร้างกุศลร่วมกันมาเนี่ยจะไม่ได้มาเจอกันแล้วครับอันเนี้ยให้เราสังเกตอยู่อย่างหนึ่งสมัยตอนที่ผมเข้าไปอยู่อำเภออุ้มผางเนี่ยก่อนที่ผมจะเข้าไปอยู่อำเภออุ้มผางไม่เคยไปเลยฮะพอดีไปทอดกฐินกันพระอาจารย์องค์ที่ผมฝันถึงนี่แหละชวนไปก็ไปกันนั่งรถไป4 ชั่วโมงครับรถวิ่งตลอดเวลานะ4 ชั่วโมง 1,219 โค้ง น้อยกว่าแม่ฮ่องสอน2,000 กว่าเพราะแม่ฮ่องสอนทางระยะทางไกลกว่ากันอันนี้เขา165 กิโลเมตรเท่านั้นแหละครับจากอำเภอแม่สอดเข้าไป165 กิโลเมตร 1,219 โค้งผมเข้าไปในวัดที่ผมเคยไปเป็นเจ้าวาดเนี่ยพอเข้าไปปั๊บมันมีความคุ้นเคยครับแวะเข้าไปปั๊บเนี่ยจะไปเข้าห้องน้ำเนี่ยผมไม่ได้ถามใครเลยว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนผมเดินดุมไปเลยฮะไปห้องน้ำเลยมันเหมือนกับเรารู้ว่าห้องน้ำอยู่ตรงนั้นอะดุมไปเลยมันก็แปลกดีพอผมได้ไปเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยผมก็นึกย้อนไปดูว่าโอ้สถานที่นี้เราเคยเข้ามาปูเสื่อกี่ผืนนะปูเสื่อ3 ผืนใช่ไหม3 หรือ 4 ผืนก็ตีเอาก็แล้วผืนละ5 องค์ ถ้า4 ผืนก็ผืนละ5 องค์จบง่ายดีไม่ต้องคิดมากโมนะครับนั่งห่างๆกันหน่อยหนึ่งกลางมือออกนะถึงเราจะมาด้วยกันก็เถอะนะกลางมือออกถึงตัวเราจะห่างแต่บุญกุศลของเราไม่ห่างกันแล้วครับนะไม่งั้นเราก็คงจะไม่ได้มาเจอกันอย่าเข้ามาท่านอย่าเข้ามาชายคานี้เพราะว่าข้างล่างนี้มีพระนอนไม่ใช่พระพุทธรูปนะพระสงฆ์ อย่าเข้ามาให้ระวังตัวด้วยนะให้ระวังตัวของเราด้วยปัจจุบันนี้เราเข้าเป็นมานัตแล้วนะเราเข้าเป็นมานัตแล้วขาดไม่ได้นะครับ6 ราตรีนี้ขาดไม่ได้เลยถ้าขาดก็ต้องเริ่มนับใหม่สมมติว่าเราอยู่มาแล้ว3 ราตรีหรือ2 ราตรีก็แล้วแต่นะพอราตรีที่3ขาดก็ต้องเริ่มนับราตรีที่3ใหม่ไม่ใช่นับ1ใหม่นะนับราตรีที่3ใหม่ราตรีนั้นถือว่าขาดครับอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาในบริเวณชายคาทั้งชายคานี้ชายคานู้นน่ะถ้าเป็นชายคาจะมีพระไม่มีพระก็อย่าเข้าไปดีที่สุดอย่าเข้าไปดีที่สุดนะเราป้องกันเรารักษาตัวเราเองนะครับพระอาจารย์กรรมรักษาให้ท่านไม่ได้แต่บอกว่าอย่าเข้ามา
แต่ถ้าท่านขืนเข้ามาก็ช่วยไม่ได้ท่านขาดเอง อาจารย์กรรมไม่ได้ขาดด้วยนะครับ หมดนะครับ นั่งห่างๆกันเว้นระยะเอามือกางอย่างนี้ไว้ก่อนอย่าลืมคล้องผ้านะครับเรื่องคล้องผ้านี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับคล้องผ้าเพราะมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องใช้อยู่ทุกวันเราต้องคล้องทุกวันนะครับถึงแม้ว่าเราจะละผืนใดผืนหนึ่งได้ก็ต้องคล้อง2 ผืนแหละอย่างน้อยที่สุดก็ต้องคล้อง2 ผืนอันนี้สงถึงกลางเดือน4แต่ผมไม่เคยเลยฮะจะได้อานิสงส์หรือไม่ได้อานิสงส์นี่ผมจะคลอง3 ผืนตลอดคลองครบนะคลองครบไม่มีละเลยเวลาไปไหนก็เอาไปด้วยนะถ้าฝนตกเราก็ใส่ถุง เอาใส่ถุง แล้วก็มีอาคันตุกะนะครับมีอาคันตุกะมา2 รูปใครที่ต้อนรับอาคันตุกะก็ช่วยนิมนต์ท่านมาด้วยบอกว่าท่านไปแล้วว่าตี 4ให้มารับบอกนะครับบอกวัดท่านเป็นอาคันตุกะเข้ามาพอดีเข้ามาในช่วงที่พวกเราทั้งหลายกลับไปหมดแล้วจะเรียกมาตอนนั้นหรือก็เดี๋ยวจะเกิดปฏิฆะจะมาทำไมเวลาเนี้ยเนี่ย ที่จริงท่านมาดีอยู่แล้วฮะท่านมาอนุเคราะห์เราดีแล้วท่านจำผิดวันท่านจำผิดวันท่านจะมาเข้าปริวาสนั่นแหละท่านจำผิดวันก็เลยเพิ่งมาถึงเพิ่งมาถึงยังไงแล้วก็ช่วยปลุกท่านด้วยแล้วก็มานัตตะจาริกะเรานี่ไม่ใช่รอบสามัคคีนะครับอนาโลจนานะครับเว้นระยะให้ดีครับเว้นระยะให้ดีนะปู4 ผืนก็นู่นแหละผืนละ5 รูปนั่นกำหนดไปเลยผืนละ5 รูปถ้า5 ผืนก็ผืนละ4 รูป 4 5 20นะแถวนึง20 รูปนะใช่ไหมครับน่าจะใช่เนาะแถวละ20หรือ40ไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจ นิมนต์นะครับนิมนต์เจ้าค่ะอย่าลืมนิมนต์อาจารย์กรรมมาด้วยดูเหมือนจะนอนที่ศาลานอนที่ศาลาอาจารย์กรรมที่เป็นอาคันตุกะอาคันตุกะอาคันตุกะท่านก็จะมาเข้าบริวารนะแต่ท่านจำผิดวันเพราะอย่างว่างดเว้นไป2-3 ปีเลยทำให้จำผิดคาดเคลื่อนจดไว้ในสมองเลยฮะ12 ธันวา จดไว้ในสมองเลยนั่นพระบอก20เลยมา20มา15เตรียมไว้เผื่อก่อนอีก5 วัน ล่วงหน้า5 วันเผื่อปรากฏที่ไหนได้ มันอาจจะพลาดได้ครับมาเมื่อคืนนะมาตอน3 ทุ่มแล้วเราบอกวัดกลับไปแล้ว3 ทุ่มกว่าแล้วเพิ่งมาถึงพักอยู่ที่ศาลานิมนต์องค์ที่รับเมื่อคืนนี้ช่วยไปปลุกด้วยนะออกมาแล้วเนาะออกมานี่แล้วเนาะขอบคุณครับขอบคุณมากๆที่มาอนุเคราะห์กันครับอนุเคราะห์กันอย่าไปคิดว่ามันเป็นลำบากลำบนนะมันเกี่ยวกับเรื่องพระวินัยเราก็อนุเคราะห์ซึ่งกันและกันเนี่ยถ้าเราอนุเคราะห์เขานะครับเรามีจิตอนุเคราะห์เขาเวลาเราไปที่อื่นมั่งมีพระมาเขาก็มาอนุเคราะห์เรานั่นมันเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน
แต่ถ้าเรามีจิตไม่อนุเคราะห์เขาเนี่ยเราไปอยู่ที่ไหนก็ถูกเขาไม่อนุเคราะห์เราเหมือนกันนะมันเป็นกรรม มันเป็นกรรมสองรูปหมาตาโตฮะหมาตาโตคำบอกหมาตาโต ถ้าองค์เดียวก็อายัสมันอายัสมาสององค์ก็อายัสมันตาสามองค์ก็อายัสมันโตสี่องค์ก็สังโฆนะหมาตาโต จำง่ายๆครับนะจำง่ายๆอายัสมาอายัสมันตาอายัสมันโตเขาเลยมนต์นะครับนิมนต์เอาฝาบาทมาด้วยเสร็จแล้วเราก็จะได้ไปตักอาหารไม่ต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งวันนี้อากาศเย็นลงมาอีกนิดนึงอากาศเย็นลงมาอีกนิดนึงใครมีเสื้อใส่ก็ใส่วันนี้ผมใส่เสื้อมา วันนี้ใส่เสื้อมาแต่หมวกไม่มีหมวกไม่ได้เอามาหมวกลืมเอามาหมวกอยู่วัดนู่น ไม่มีประโยชน์ไม่เอามาก็ไม่มีประโยชน์เอามาจึงจะมีประโยชน์ นิมนต์เจ้าข้าเว้นระยะห่างๆกันหน่อยเอามือกลางปลายนิ้วมือชนกันพอดีเอานั้นนั่งเกยกันอยู่ ถ้าพอใจก็ได้นะไม่ซีเรียสจะไปซีเรียสไม่จำเป็นจะต้องอุ้ยเอาให้มันได้แต่เป๊ะๆนะไม่ต้องเอาให้เป๊ะๆหรอกนิมนต์เจ้าข้าผมไปพูดที่นู่นน่ะได้เวลาแล้วที่พังงาโยมมันอยู่ติดกับตลาดไอ้นั่นน่ะตลาดตะกั่วทุ่งอ่ะนะมันอยู่หลังตลาดหลังตลาดหรือหน้าตลาดนะมันบอกไม่ถูกฮะ ทางไหนมันหน้าทางไหนมันหลังก็ไม่รู้แต่มันอยู่ใกล้ว่างั้นเถอะโยมมาบอกเลยบอกว่าอาจารย์อย่าใช้เสียงยืดยาวๆงั้นนะมันเสียวอ่ะ ได้เวลาแล้วยันเนี้ย โยมบอกเสียวอ่ะ นิมนต์มารวมที่ปรกหน้าอาจารย์กรรม มนต์นะครับนิมนต์แล้วก็อีกสององค์ก็ออกไปอยู่ห่างๆเขา เว้นระยะกันให้ดีฮะเว้นระยะกันให้ดีสบายจะได้มองว่าพระเยอะลูกกรรม207 รูปเลย207 รูปอาจารย์กรรม60เป็น267เมื่อคืนนี้เมื่อตอนหัวค่ำผมไม่ได้เอาโทรศัพท์มาไม่ได้เอาโทรศัพท์ออกมาชาร์จเอาไว้พี่สาวโทรมาหาผมไม่ได้รับก็เลยไลน์เข้ามาบอกพี่ชายตายพี่ชายผมพี่ชายคนโตผมเป็นคนสุดท้องอายุ69คนโตจะอายุเท่าไหร่ไม่รู้ผมก็จำไม่ได้ว่าอายุเท่าไหร่แต่จำได้ว่าแกปีชวด
อีชวดรอบไหนก็ไม่รู้แต่รวมๆแล้วก็80 กว่าแหละ80 กว่าตายเมื่อคืนนี้ตายเมื่อตอนไม่ใช่ตายเมื่อคืนอาจจะตายตั้งแต่ตอนเช้าก็ได้เขาพยายามติดต่อผมติดต่อไม่ได้เพราะผมไม่ได้เอาเครื่องมาไว้กับตัวเอาเครื่องไว้ที่ห้องแต่ยังไม่รู้ว่าเขาจะเก็บไว้นานกี่วันไม่รู้ถ้าเผาใกล้ๆนี่ก็ต้องแวบไปพักหนึ่งแวบไปพักหนึ่งจะไม่ไปหรือก็น่าเกลียดหรืออาจจะไม่ไปก็ได้เพราะผมไปเขาก็ไม่ฟื้นแล้ว ผมไปเขาก็ไม่ฟื้นแล้วอันนั้นแสดงว่ารักกันมากยังอยู่ใกล้กันอยู่ ยังรักกันอยู่ยังมั่นคงอยู่ นิมนต์เว้นระยะห่างกันหน่อยนะครับนะแล้วก็มีแมสก็ใส่แมสด้วยเอาผมเอาแมสผมไปไหนด้วยนะอ๋อลืมอยู่ข้างใต้นี่พอปิดแมสแล้วเวลาคุยมันคุยลำบากฮะมันไม่ค่อยถนัดแต่ก็ต้องป้องกันแต่ผมอยู่ห่างไม่เป็นไรนะอยู่ห่างเหลืออีก6 นาทีวันนี้อาคันตุกะมาแล้วนะครับอาคันตุกะมาแล้วเพื่อนบอกวันที่20 มาลงหน้าวันที่15เผื่อจะได้กางกฎแล้วก็ทำความรู้จักพื้นที่อีก5 วัน นิมนต์ครับนิมนต์อย่าลืมสำรวจดูเพื่อนด้วยนะบัดดี้บัดดี้ของเราเลข1คู่กับเลข2เลข3คู่กับเลข4เลข5คู่กับเลข6เลข7คู่กับเลข8เลข9คู่กับเลข10นะ11กับ12 13กับ14 15กับ16นะนับไปเถอะเลขคี่อยู่ข้างหน้าเลขคู่อยู่ข้างหลังแถวที่2ก็หมายเลขเท่าไหร่แถวที่2มันหมายเลขหมายเลข41เนาะ21 31อะไรก็แล้วแต่พอเริ่มต้นใหม่มันก็เลข1นำหน้าอยู่แล้วในเลข1เอานะครับนิมนต์ส่วนใหญ่ครบแล้วเหลือเวลาอีก4 นาทีที่สำคัญที่สุดนะที่เป็นอาคารนะอาคารที่มีหลังคาที่มนุษย์สร้างตอนนี้เราเข้ามานัดแล้วให้เรารักษาราตรีของเราเองนะครับรักษาตัวของเราถ้าเกิดว่าเราเผลอเข้าไปในอาคารที่มีพระที่นอนอยู่โดยเฉพาะอาคารหลังใหญ่นี่หลวงพ่อทันใจนี่แล้วก็หลังเนี้ยที่เราเป็นปกอาจารย์กรรมในข้างล่างเนี่ยพระอาจารย์ท่านพระครูโพธิรัตนโชคเนี่ยท่านนอนอยู่ที่นี่มากี่ปีก็นอนอยู่นี่ให้ไปนอนที่อื่นก็ไม่ไปท่านก็นอนที่นี่ประจำนั้นพวกเราทั้งหลายเราสมาทานแล้วเราก็อย่ามาเข้ามาก็แล้วกันเผื่อว่าท่านนอนเอนหลังอยู่เราเสร็จเลยนะครับหลังแตะพื้นอยู่เราเสร็จนะท่านไม่เสร็จเราเสร็จ ถ้าอากาศมันเย็นมากๆก็เอาผ้าห่มมาก็ได้ผ้าห่มมาเมืองเหนือเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วก็หวังที่จะเจออากาศหนาวหวังที่เจออากาศหนาวหลอดไฟมันสว่างขึ้นยังไงนะมันแปลกเหมือนกันเนาะเมื่อกี้มันก็ติดแล้วแต่มันทำไมไม่สว่างหรือไฟมันไม่เต็ม
อ้าวนิมนต์สำรวจแถวครับ แถวที่หนึ่งสังเกตดูรูปข้างๆด้วย แถวที่สองแถวที่สามถ้าขาดก็บอกด้วยถ้าครบแล้วก็เงียบไว้แถวที่สี่แถวที่ห้าแถวที่หกแถวที่เจ็ดแถวพิเศษ มีแถวพิเศษด้วยอ้าวถ้าครบแล้วนิมนต์อาคันตุกะก็มาแล้วชึก1 2 3กี่รูปครับ2 รูปนะครับครับผม2 รูปทำความเข้าใจนะครับพระมานัตจริกะลงเป็นมังอายัตสมันตาทาเรนตุนะครับเรนรอเอ็นเรนนั่นแหละมังอายัตสมันตาทาเรนตุนะครับครับนิมนต์ถอดหมวกลดผ้าคลุมไหล่พร้อมแล้วกราบธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมกรังกโรมะเสสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะหังพันเตสัมภาหุลาสังฆาทิเสสาอาปัตติโยอาปัตชิงอาปัตติปริยันตังเอกัจจังชานามิเอกัจจังนาชานามิรัตติปริยันตังเอกัจจังชานามิเอกัจจังนาชานามิอาปัตติปริยันตังเอกัจจังสรามิเอกัจจังนาสรามิรัตติปริยันตังเอกัจจังสรามิเอกัจจังนาสรามิอาปัตติปริยันเตเอกัจเจเวมติโกเอกัจเจนิเพมติโกรัตติปริยันเตเอกัจเจเวมติโกเอกัจเจนิเพมติโกโสหังสังฆังตาสังอาปัตตินังสุทธันตปริวาสังยาจิงตัสสเมสังโฆตาสังอาปัตตินังสุทธันตปริวาสังอาทาสิโสหังปริวุฒะปริวาโสสังฆังตาสังอาปัตตินังฉารัตตังมานัตตังยาจิงตัสสเมสังโฆ
ตาสังอาปัตตินังชารัตตังมานัตตังอัฏฐาสิโสหังมานัตตังจารามิเวทยามะหังพันเตเวทยะติติมังอายัสสมันตาทาเรนตุมังอายัสสมาทาเรตุโทษมังอายัสสมันตาทาเรนตุมังสังโฆทาเรตุท่านทุกรูปนะครับพร้อมแล้วกราบพร้อมแล้วกราบโยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวะหะโตเยนะภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆธัมมะภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆังอิเมหิสการเรหิยะตารังอโรปิเตหิอภิปุชยามะสาธุโนพันเตภะคะวะตุติระปารินิพพุโตเปปัจฉิมาจันตานุกะปะมานาสาอิเมสาการเรทุกตะปันนาการะปุเตปฏิคันหาตุอัมหะปังติคาระอิตายาสุขายาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธะภะคะวันตาอภิวาเทมิสวะหะโตภะคะวะตาธัมโมธัมมานัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคะนะมะการังกะโรมะเสยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะอันตมยังพุทธาภิทุติงกะโรมาเสยโยโสอะตาอะโตอะระหะสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัพปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมะอาลาทิสัทธาเอวมนุษย์อานาพุทโธภะคะวะโยอิมังโลกังสาเทวะกะอมาระกังสาพรหมกังอาสามณปัมมณิปัสสะอาเทวะมนุสังสายังอภิญญาสาธิกาตวะภเวเทเสโยธัมมะเอเสติอาทิกัลยาณังมัจเจกัลยาณังปริโยสานกัลยาณังอาตังสัพยัญชนะเอวระปริปุณังปริสุทธากัมมจาริยาปะคาเสเสตมหังภะคะวันตาอภิปูชยามิตมะภะคะวันตาสิรสานะมามิอันธรรมยังธรรมาภิทุติงกะโรมาเสยโยโสสาวกขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอะกะลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยเหอะมหังธัมมะอภิปูชยามิธัมมังศิรสานะมามิธรรมยังสังฆาภิทุติงกะโรมาเสยโยโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตอะวะสังโฆโอสุปฏิปันโนภะคะวะโตอะวะสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตอะวะสังโฆอามิอิปฏิปันโนภะคะวะโตอะวะสังโฆยะติตาตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสัพมุขาราเอสะภะคะวะโตอะวะสังโฆอาหุนายโยปะหุนายโยอะอินายโยอัญชริการณิโยอนุตตรปุญญเขตังโลกัสสะอะมหังสังฆาอภิโมชยามิตมะสังฆังศิรสานะมามิธรรมยังรัตนตยปนมะคาทายโยเทวาสังเวกาปาริกิตนาปาตันตปนามาเสยพุทโธสุสุโตกรุณามหันนะโมโยจะอตุระปารยานโรจโนโลกาปะปุปะกิเรสขาตะโกวันทามิพุทธังอะหะมาทะเรนตังธัมโมปฏิโปวิยตัสสะสะตุโนโยมะปะปะปะมะตะเปตะปินนะโกโลกุตโรโยจะปะทัปปฏิปันโนวันทามิธัมมังอะหะมาทะเรนตังตังโคสุเขตาปยติเขตาสัญญิโตโยติสันโตตุขตานุโพตโกโล
ระปะหิโนอริโยสุเมตโสวันทามิสักังอะหะมาทะเรนตังอิเจวะเมปันตาปิโมชนัยยกังวัตุตายังวันทายตาปิสังขตังปุญญามายายามะมะสาภุปาตวามโหนตุเวตาสัพพะปาวะสิทธิยาอิทาตาตาคาโตโลอุปันโนอะระหะสัมมาสัมพุทโธธัมโมตเตสิโตนิยานิโกอุปมาสามิโกปะรินิพพานิโกสัมโพธกาธัมมังสุตวะเอวังชานามะชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปริเทวะปัตโตมานัสสุปายาสาปิทุกขาอภิเยหิสัมปโยโคตุโคปิเยหิวิปโยโคตุโคยัมปิชังนารปฏิตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัจจุปาทานาคันธาทุกขาไสยติทังรูปุปาทานาคันโทเวทนาปาทานาคันโทสัญญูปาทานาคันโทสังขารุปาทานาคันโทวิญญาณุปาทานาคันโทเยสังปริญญายะธารมะโนโสภะคะวะเอวังปะหุรังสาวะเกวิเนติเอวะปะคาจาปนัสสะภะคะวะวะเกสุอนุสาสะเนปะหุราปวัตตเตรูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสังขาราอนัตตาวิญญาณังอนัตตาอัปเมสังขาราอนิจจาอัปเมธัมมาอนัตตาเตมยะโอตินามหาชาติโสเกหิปริเทเวหิตุเกหิโตมนาเสหิอุปายาเสหิตุโกตินาตุกะปะเรตาอะเมวนาวิมัสสะเกวระอะตุกะอันตัสสะอันตะกิริยปัญญาเยธาเตอิรัปมารินิพมุตัมปิตังภะคะวันอุทิสารันตังสัมมาสัมพุทธังอัตตาอาคารัสสัมมาอนาคาริยังปาปจิตาอาสัมมิงภะคะวะอิพรหมจาริจารามหะอิคูนาสิกขาสาจิวาสมาปันนาอังโนพรหมจาริยังอิมาสะเทวรัสสะโตขะตะอันตะกิริยายาสังวัตโตเตหน้า30นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวัมเมสุตังเอกะอะมะยังภะคะวะสาวะติยังวิหารติเชตวันเนอนาถปินติกาสาระเมตราระโคภะคะวะภิกขุอะมันเตติภิกขวติปัตตะเตติเตภิกขุภะคะวะปัจจโตสุงภะคะวะเอตตะโหจะเมตตายาภิกขเว
เจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะปะวิตายะปะหุริกตายะญาณิกตายะวัตตุกายะอนุติตายะสุตายะสุสมาลาตายะเอกาอาสานิสาปาติกังคากตเมอาทัสสะสุขังมุปติสุขังปฏิพุนตตินัปปะสานังปิโยโหติเทวะอานังปิโยโหตุเทวตาลังคันตินาสะอาคิวาวิสังวาตาทาวะอมติตุวัตังจิตตังอมาติยติมุขวันโนวิปัสสิอาติอาสัมมุนโอการะปารโรติโอตเริงอาปฏิวิชันโตพระมะโลโอปะโกโอติเมตายาภิกขเวเอโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะภาอุเรกตายะยากตายะวัตตุกตายะอนุติตายะปริจิตายะสุสมาลาอายะอิเมอาทัสสะนิสังติกังขาติอิธรรมโวจะภะคะวะอาตมนาเตเปภะคะวะวินันโทนเต31ภาสิตมิทังเตนะภะคะวะตาอานัตตาปัสสะตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะสัมปันนะสีลาภิกขเววิหารตสัมปันนะปาติโมกขปาติโมกขสังวรสังวุตตาวิหารตาจาระโคจารสัมปันอนุมาเตสุวะเชสุปยตาสาวิสัมมาตายสิกขาสิกขาปะเตสุติตาสัมมาอิหะเอหิสิกิตาปังสะปันนาสีลาวิอริสามาสะปันนาปะติโมคาปะติโมคาสะวรสะวุตตาวิหาริสามาจาระโกจารสัมมานาอนุมาเตสุวะเชสุปยตาสาวิสัมมาตายสิกิสัมมาสิกขาปะเตสุติเอวันหิโนสิกิตาทังชินตโสตังปะระกัมมะกะเมปะนุตปัมมนันนะปะหายมุนิกาเนกาตปุปัตติการิยาเทนะตันหาเมนังปะระกะเมสิติโรปริปัสโชพิโยอากิรเตระชังอากตังทุกตะไสโยปัญจตาปฏิตุกตะกตันจะสุกตังไสยังกัตตวานานุตตปฏิกุโสยถาทุกขาหิอัตตเมวานุกัตตติสามันยังทุปรามาทังนิระยะโยปกาสติยังกินติสิสิปัมมาสังคิริทันจะยังวัตตังกาตระปัมมาจาริตังโหติมหาปารันเต39อาติอุณนหิสาวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตหิตตายตังตวังคันทัทันเทอมนุเสหิปาวะปยาเคนาเควิเศปุเตอาการะมารันเนนะวะตาปัสสมะมรณามุโตกะตวะกะละมาริตาเสวะ
นุปเวนะโหนตุเตโวสุขิตัตตาสุทธาสีลาธรรมอายะธรรมังสุจริตังจเรตเสวะนุปเวนะโหนตุเตโวสุขิตัตตาริกิตังจินติตังปูการณังวาจานังคารุงปะเรเตสนะสุตวะตาสะยุปวัตตติเตยะถาปิเสลาวิปุรานะมะอาจะปะปะตาสมันตาอนุปริยยุงเนชาราจามัจจุตาอติวัตตันติปานิอาติเยอัมมะเนเวเสสุเตจันทาราปุกิเสนาคิจิปริวะเขติสัพพะเมวะปิมาตตินาตาตาอาทินาภูมินาราตานังนาปาติยานาจาปิมันตายุเตนะสาลุงตาสมาหิปะหิโตโพโสสัมปัสสังอัตตมัตตโนปุเออเมสะสังเคจติโลอาทังนิเวอาเยโยธรรมจาริกาเยนะวะจายะอุตเจตสาอิเทวนาปัสสังสันติเปจะสังปะโมทเตยาสะสัทธาตถาคตอาจาราสุปฏิติศีลาจายาสักการยานังอริยกันตังปัสสังสีตังสังเทปัสสะยาสาติอุจุปุตันตตะอานาอัทาริโตติตาอาอุอโมคันตาสจิวิตาสัมมาสัตตัญจศีลาจะปัสสะตาอัมมตาอานาอนุโยเจธรรมอาวิอาระพุทธานาสาสนาเตเอวเมสุตังเอกังสัมมยังภะคะวัตติยังวิหารติเจตวันอนาถปินติกาสาราเมตราตระโคปักภูอามันเตสิปิขาวติปัตเตติเตปิขุปะคะวะปัจจาโสโสอะคะวะเอตตะโวยาอุปาทาวะภิกขเวอะตะอะตานังอนุปาทาวันตถาคตานังติตาวะอาตุธัมมาทิตาอัมมานิยามตาสะเปสังฆาลาอานิจาติตังตถาคตอภิสัมพุทธติอภิสัมเมติอภิสัมโพธิตาวะอภิสัมเมตาวะอาจิคติเตเสติปัญญาเปติปัตตเปติวิวารติวิปัสสติอุตตาปโรติสะเปสะปะระอานิจาติอุปาทาวะภิกขทาวะอะทาคตานังติตาวะอาตุธัมมาทิตตาอัมมานิยามตาสะเปสังฆาลาตุปาติตังตถาคตอภิสัมพุทธติอภิสัมเมติอภิสัมพุทธิตาอภิสัมเมตาวะอาจิคติเตเสติปัญญาเปติปัตตเวติวิวารติวิปัสสติอุตตาปโรติสะเปสังฆาลาตุขาติอุปาทาวะภิกขอะตถาคตานังอนุปาทาวะตถาคตานังติตาธัมมานิยามตาอาเปธัมมาอานาตาติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสัมเมติอภิสัมพุทธิตาอภิสัมเมตาวะ
อาติคติเตเสติปัญอเมติวิวารติวิปัสสติโอตานิกโรติสาเทธามาอนัตตาติอิธรรมโอจัปปะคะวะอาตัมมนาเตปิภะคะวะโตอาสิตาอาภินาทุนเตสัพเพสังขารานิจาติยถาปัญญายปัสสติอัตถเนเป็นทัตติทุเขสัมมาโอวิสุทธิยาอาเปสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัตถเนเป็นทัตติทุเขสัมมาโควิสุทธิสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัตถเนเป็นทัตติทุเขสัมมาโควิสุทธิอัปปะกาเตมนุเสสุเยชนะปาราคามิโนอัฏฐายะอิตราปัจจตินะเมวานุทาวติเยจะโคสัมมตากาเตอเมอัมมานุวัติโนเตชนะปารเมสันติมาตุทายังสุตุตารังกันังตัมมาวิปะหายาสุกังภะเวตาปันติโตโอนากัมมะขะเยเกยันตตุรามะตาตราปิรติเมชัยยะอิตาวะปะเมอากินจโนปริโยตปัยยะอัตตาจิตตากะเรเสอิปัติโตเยสังสัมโมทิยะเอตุสัมมาจิตังสุภาวิอาทานปฏินิสาเออนุมาอายะเยรัตาอินาตาวะยุติมัตโตเตโลเอปรินิพพุตาเตอวิชายะอวิชาปัจจยสังขาราสังขารปัจจยวิญญาณังวิญญาณปัจจยนามรูปังนามรูปปัจจยสรายตาสรายตนะปัจจยปัสโสปัสสะปัจจเวทนาเวทนาปัจจยตัณหาตัณหาปัจจยอุปาทานะอุปาทานะปัจจยภวภวปัจจยชาติปัจจยชรามรณะโอกัปปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสัมภวะดิเอวะเมอัสสะเกวรัสสะทุกขขันธ์สมุทัยโหติอวิชชายตะเววะอเสสานิราคานิโรทาสังอารานิโรโอสังอารานิโรอาวินญาณนิโรโอวินญาณนิโรทานนามโรปานิโรโอนามโรปานิโรอาสารายตนะนิโรโอสารายตนะนิโรอาปัสสะนิโอปัสสะนิโรอาเวทนานิโรตัณหานิโรโอตัณหานิโรอาอุปาทานนิโรโออุปาทานนิโรอาภวนิโอภวนิโรอาชาตินิโรโอชาตินิโรอาชารามรณังโสกัปปริเทวะทุกขโทมนะสุปยาสานิโรอัตติเอวะเมอัสสะเกวรัสสะทุกขขันธ์สานิโรโทโหติยะถาหาเวปาตุปวันติธัมมาอาภิยายะโตปัมมนัสสะตัสสะกังวัปปะยันติสะปายะโตปัจจานาติสะเหตุธัมมังยะถาปาตุปะติธัมมาอาตาปิโนยายะโตปัมมนัสสะตัสสะกังวัปปะยันติสะปายะ
นัตถจายานะอเวริยทาอเวปาตุปวันติธัมมาอาตายิโนทายะโตปัมมนาสะปายังเตตติมาลาเสนะตุโรวะโอปัสสยมะจาริคานเตอติตังนานวาคะมายนาปฏิคังเกอานาปะตังยะถาติอัมปะหินันตังอาปะตันจะอนาคตปัจจุบันนังตะโยธัมมังตัสสะตัสสะวิตัสสติอสังหิรังอสังโฆอังวิอามนุปุอาเยอาเจวะเกยะมะตะปังโกอัญญามรณังสุเวนะอิโนสังการะนะมะเตเนนะมะยุนาเอวังวิหาริมะตาปิงอะโหลันตมะตันติตังตังเวปะการะโตติสันโตอาติกะเตมุนิเตอเนกาชาติสังสารังสันตาวิสาอนิปิสาอาคาลังกเวชันทุกขาตาติปุนาปุภาการกติโสสิปุนาเกนะกาหสิสาปาเตปัสสุอากูตังวิสังขตังวิสังฆะกตังทิตังตานะนะกายมะอาคาเต47อาติอิมัสสมิงกาเยเกสาโลมานะอาตันตาตาโจมะตังนะหารุอาติมิจังหัตตังหัตไตยะกานะกิโรมะกะอิหะกะปะปะสะอันตะคุณังอุตริกะเรสังเปตังเสบุโพโลหิตาเตโตเมโทอาสุวาสาเคโตสิงกานิการาสิกามุตมาตาเกมาตารุปันเตอุเตตายันจักขุมาเอการะอาริสาวะโนปัตเวปะปะโสตังตังนามาสามิหาริอวันนาปัตเวปะปะสังตายันจักขุตาวิหะมุติวาสะปัมมนะเวสักขุสัพพะธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปะระยันตุนะมัตตุโพนะมัตตุโพธิยานะโมวิมุตตานะโมวิมุตติยาอิมังโสปะเรตาปัตตะโมโรจารติเอตนะอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปะมะนะวัตตานิสิริงสัพพานิอหิเวสิกาสัตตปฏิอุนสารพุโมสิกากาตาเมราคากาตาเมปริตาปฏิกามันตุปุหังนะโมอะคะวะโตนะโมสัตตานะสัมมาสัมพุทธานังอิติปิโสภะคะวะอะระสัมมาสัมพุทโธเวอาจารณะสัพปันโนสุขโลกวิโตอนุตารโรปุริสธรรมะอาหารติสัทธาวามโนอานะพุทโธภะคะวะติสวะคะโตภะคะวะธัมโมสันติติอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิปัจจานตังเวทิตาโอวิญโยอิติสุปฏิปันโนภะคะวะสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีอิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตาตาริปุริสายุนิอาถาปุริสปุคาระเอสะภะคะวะสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยตา
ตินาโยอัญชาริการณิอนุตตระอุญญเกอังโลอาสาติภาวุงสหัสสัมมปิเนเมตาสาวุตากิเมอรังอุติตาโคลานามาลังอานาอิตัมมวิตินาจิตาวามุนินโทอันเตอาสาภวตุเมยมังอารานิมาลาอิเรกัมมปิโยติตาสาปาราติงโคลาอานาลาวะกัมมะอมตะทายาขังขันติอุตตะอวิตินาจิตาวามุนิโอตาเตสะสะภวตุเตยมังอารานินันลาอิริงกาจวรังอธิมาตาปุตตาวะอิจาอมัสสนิวสุตารุณาอังเมตัมโปเสอวิตินาจิตาวามุนินโอตาเอสะสะอวตุเตยมังอารานิโอเกตากะอมติหาสาสุตารุนังอาวะติโยอนาปตังโกนิมาลาวะอังเอเตปิสะอาตมโนจิตาวามุนินโทอันเตอาสะอวตุเตยมังอารานิกาตวันนากาตมุตรังเอวะอินิยาอินจายะตุอวจานังทายกายมะเอสะเตนะโสมวิตินาจิตาวามุรินโทอันเตอาสะอวตุเตยมังอารานิสัจจังเวยมติสัจจกวาทะเกตุวะอาภิปิตมนังอาติอันตปูปัญญาปฏิปัจจาริโตจิตวามุนินโทอันเตอาสาภวตุเตยมังอารานินาโอปานันตพุทธคังเวปุมาเอติงโกเตนะเทระพุทธเคนะตัมมาปยันโตเอตุปะอวิตินาจิตาวามุนิโออันเตอาสาภวตุเตยมังอารานิปะหะเตติพุทธเคนะสุตาอาตาอัมมาวิโสติตุติเมติปะคาติทานังญาณาอันเตอาสะอวตุเตยมังอารานิเออาปิปุนทัจยมะอาราอัตตะกะอาโยวาจโนทินาทิเนอาราเตมะตาเอหิตานะเนภาวิวิตาเนตุปัตตาวานิโมคะโอคะอติคัมมายะนะโรสัพพัญโยมหากาลุนิโกนาโออิตายะสัพพมะนินะปุเรอวะปาลมิสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตะมังเอนะสัจวะเอนะโหตุเตยมังอารังชยันโตโพธิยะอุเรตากายานังนันติวัตตโนเอวะอาวะอิจโยโอหิจยันสุจยมะอะเรอะบาลาชิตาปัลลังอิเสปัตวิปโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธาอาปะโตปัมมนตติสุนัขตาอุมังคะระอุปปะอังโสอุติตาโยคโนโยโมโหโตจัสุยิอังพรหมตาอิสุปตะกินังกายกรรมังวะอามังปะทะกินังปะทะกินังมโนกะมังปณิติกินาปะทะยินานิกาตาวะนรปันตาเตปะทะกิเนสัพพพุทธานุปะเวนัสสะปะทะอนุปะเวนัสสะปะสังฆานุปะเวนะปุอรัตนะอัมมรัตนังสังฆรัตนะ
ตินังรัตนานังอนุภาเวนนะจตุราสีติสหัสตังอันตานุภาเวนนะปิตากาตายานุภาเวนนะทินาสาวกานุภาเวนนะสะเอเตโลกาตาเอเตปยาตาเปเตอันตรายาสัพเพอุปัฏฐวะสัพเพเตตุนิมิตาสัพเพเตอมมะอาราวินาสันตุอายุวะอะโคอนวะอะโคสิริวัฒะโคยัสสะอะโคภารวะอะโควันนวะอะโคสุขวะอะโคโหตุสัพพะทุกขโรปัปยะเวลาโลกาอัตตุตุปัตตวะอเนกาอัตตรายาปิวินาอันตุตเตสัสสะอายสิทิตานังลาโอติปะไคตุกะปะรังสิริอายุตะวันโนจะโพนิจยสวัสสะตวัสสะจะอายุยาติอาสิทิปวันตุเตกาเลตตันติสัพพัญญาวัฏโยวิธัมมัจจาระปาเลนะตินังอริยตุจุปุตุตันติสุวิปัสสนามะตัสสะวิปุราโหติตายินะเยตาตาอนุโมอันติวายะวัจังกโรติวานะนาตากินะโอนะเตปิปุญญาสัพพะกิโนอาสัมมาตาอาปฏิวานะติโตยะอาทินังมหาปาระปุญญานิปารโลกาสมิอาติทาโหติมานินาเตอะทาสิเมอากาติเมยาติมิตาสะขาตาเมเอตานะอากินะอาตาปุเบกตมนุสรังนะอิรุณนะวาโสโกวัญญาปริเทวนานาตาเปตานามะอายะเอวังติทันติยาตโยอายะตะโคตาอินาอินาอัมหิสุปฏิทิตาอิคาระอังหิตายาตตานาโสอุปกาปติโสยาติธรรมโมกายอาสิโตเอตานะโปอาจักตาอุระอาปรันตมิคูนามะปฏินาโอเมหิปุยะปัสสุอานาปะคะเตอะคะโตเวปัสสนานะอะคะอัมมะวิชานาตาอะเคปุเตปัสสนานังอินาเยอนุตเรอะเคตัมเมปัสสนาวิราโอปัสสเมสุเขอะเอสะเอปัสสนานะปุญญาเกเตอนุตเรอาคาสมิงทานังทัตตะอะหังปุญญังปวะตติอะหังอายุตวันโนจายะอิติสุขังปาระอาคาสัตตะอาเมอาเวอาคาตัมมะสัมมาหิเทวะปุโอมนุโอวะอาคาวะโอปะโมอะติเตอายุโทภาระโทติโลวะนะโตปฏิปันนะสุขัสสะตาอาเมอาเวสุขะโตอาจิอติอายุงตาตาปะละวันนะสุขันตปฏิปันนะโตติปิยะอายะอุปปะอะติเตยะสมิงปะเทเสกะเปติวะอังบะทิตาชาติโยสิระวะเอตาโปเอตาวะตัญญเตพรหมจาริโนยะตาตาเทวตาอาสุตาสะ
ตากินามาติเสตาโอทิตาโอชยันติมานิตามานะยันตินังตโตนะอนุกาปันติมาตาปุตังวะราสะเอวตานุกัมปิโนโปโตสัตตาอาสาระนิปัสสติยานิทัพพุตานิสัมมาคัตตานิมุมมานิวะยานิวะอันตริเอสะเปวะภูอาสุมาณะภวันตุอะโตปิสักกาจสุนันตุปัสสิอะตังพระเนมุบุญเยตักกาลังอัตมาปังหัมโมปะเตอังอนุกาลกะนังตาสมาหิปุตานิสเมนตุสะเพเมตตาอโรธรรมานุสิยาปัจจายติเตสุปานังปัตตปัจจิกายติวาจาระโอจาระนิเยปริงบาโจปะกะอภิกังขมานาเตโคมนุสาตานุกานุภาวะภูตาเสนามหิติกาจาติสามะนามยุติจาตาตาสะอิเนราคาตาอัปปมาตาหน้าแปดอันธรรมยังปฏิทานาคาทายโยปานามาเสยยาเทวตาอันติวิหารวาสินีตุเปอะเรโปติคาเรตาหิงตาหิงตาธามตาเนนาภวันตุปุจิตาโอติปารเตทวิหารมันตะเรเทระธรรมตานาวกะอภิกขโวตัลลามิกาทานปฏิอุปัสสกาอามาเตสานิกามะยะอิสราตาปานาปุตาสุขิตาภวันตุเตอะระพุทธาเยปิตาอันตสัมภวาอังเสอะตาตาอัตโวปปาติกานิยานิกาธัมมวรังปฏิจจเตอาเปปิทุคัสสะการนตุสังขยังอาตุติรังสัตตังตัมอมัตตราจับบุคาราสังโฆโอตุสัมมาโอวะอัตตายะจาอิตายะจาอเมระอะตุสัตธัมโมอาเปปิธัมมจาริโนโอติอัมปะปุณายามะตาอริยปเวทิเตปัสสนาโอนตุสะเปปิปานิโนมุตตาสาสเนอัมมาอาระปเวชันปาเรเทโวมวัสสโตอุติปาวายสัตตานาอามิตังเนตุเมตริงมาตาปิตาตาอารัตานิจาลาคันติปุตตะกังเอวะอัมเมนราสาโนปัจจาราคันตุสัพพทา
ระมนัตตาจะเรียกทุกรูปกราบท่านอาจารย์กันนั่งเขากราบน้องกันนะกราบหนึ่งกราบสองกราบสามนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอความสวัสดีจงมีแก่เราผู้เพียรเพ่งในการประพฤติปฏิบัติธรรม ในรุ่งอรุณของวันนี้ผมก็ทำมาถวายข้อคิดสะกิดเตือนใจนะครับ เมื่อคืนฟังอาจารย์ในวัดว่าไอรัตนาพูดเรื่องการยืนและการเดินนะส่วนมากพระกรรมฐานเนี่ยไม่ค่อยชอบยืนนะครับชอบนั่งกับนอนครับสังเกตดูได้นะครับแล้วเวลาเดินนี่ก็เหมือนกันเท่าที่ผมสังเกตสมัยก่อนตั้งสติไว้ผิดเอาตั้งสติไว้ที่ฝ่าเท้าเนี่ยมันผิดแล้วเราก็ได้รับคำสอนเนี่ยผมก็รับหลวงพ่อว่ามีตั้งสติไว้ที่ฝ่าเท้าในขณะที่เดินนะยกขึ้นก็รู้ชัดเสือกไปก็รู้ชัดเหยียบลงก็รู้ชัดตอนหัวลุ่งจะได้ฟังมันจะว่ายกขึ้นก็รู้ชัดเสือกไปก็รู้ชัดเหยียบก็รู้ชัดนะเรียกว่ายกเสือกเหยียบ ยกเสือกไปแล้วก็เหยียบให้รู้ชัดตอนเช้าแล้วผมก็ทำอย่างนั้นมาแล้วก็พอมาเข้ายุบสองมันก็ตั้งสติไว้ที่ฝ่าเท้าอีกสายยังนอฝ่ายังนอพอไปอยู่กับหลวงพ่อประเดิมก็ต้องให้ตั้งสติไว้ที่ฝ่าเท้าอีกเหมือนกันยกเป็นรูปรู้เป็นนามพอไปพุทโธก็เอาพุทโธไปไว้ที่ฝ่าเท้าอีกซ้ายพุทยกพุทเหยียบโธก็ได้หรือซ้ายพุทขวาโธก็โธพุทเมื่อเราเอาสติไปไว้ที่ฝ่าเท้านะสติมันไม่เต็มตัวแต่เวลาเราสวดแปลในอาการพิจารณาการ32เขาบอกว่าถ้าพิจารณาเบื้องต่ำตั้งแต่ศีรษะลงไปพิจารณาเบื้องต่ำก็แปลว่าต้องตั้งสติตั้งแต่ศีรษะลงไปพิจารณาเบื้องสูงตั้งแต่ฝ่าเท้าขึ้นมาอย่างนี้แปลว่าสติมันเต็มทีนี้เราพอเอาตั้งสติไปไว้ที่ฝ่าเท้าข้างบนเราไม่ได้กำหนดสติมันเลยมันไปเหลือแค่อยู่ที่ฝ่าเท้าแล้วพอเดินไปสังเกตหัวเราเนี่ยจะลดลงไปเรื่อยพอเดินไปหัวมันหนักเรื่อยเพราะสติมันลดไปอยู่ที่ต่ำแล้วก็หนักแต่พอผมกลับมา
มาทบทวนใหม่พี่ตั้งสติตั้งแต่หัวลงไปหาเท้าเนี่ยเขาเรียกว่าพิจารณาเบื้องต่ำ ดังนั้นในเช้าวันนี้ถ้าเราพูดเรื่องยืนกับเดินท่านนั่งเนี่ยมันไม่เข้าสภาวะอย่างนั้นขอให้ทุกองค์ยืนขึ้นนะครับขอให้ทุกองค์ยืนขึ้นเราพูดเรื่องนั่งพูดเราพูดเรื่องยืนกับพูดเรื่องเดินแต่ว่าท่านนั่งมันไม่เข้ากันมันคนละเรื่องกันเลยครับมันคนละอารมณ์เวลายืนนะครับจะให้ได้เป็นวิปัสสนาหรือเป็นสติปัฏฐานเป็นวิปัสสนาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาได้อย่างรวดเร็วนั่นดีหลวงพ่อจำเนียนนะท่านสอนบอกว่าให้ยืนหัวแม่เท้ากับซ่อนถึงกันนะครับดึงลูกชายขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับนะมันไม่ค่อยเข้ากัน ให้หัวแม่เท้ากับซ่อนถึงกันนะครับแล้วให้จมูกกองกับสะดือหูกองกับไหล่ทั้งสองหูกองกับไหล่ทั้งสองแล้วสังเกตดูนะครับว่าเราเป็นคนคดในข้องอในกระดูกหรือไม่หัวตรงคอตรงหลังตรงเอวตรงแล้วยืนให้นิ่งสัก1 นาทีแล้วกันนะไม่ต้องมากจะเอามือไว้ที่ข้างหน้านี่ก็ได้ไว้ข้างก็ได้ไว้หลังก็ได้หรือจะกอดออกก็ได้นะหรือจะประสานกันได้ทั้งนั้นแหละแต่ว่ายืนให้นิ่ง1 นาทีดูที่ว่ามันจะนิ่งได้ไหมและสังเกตดูนะครับเป็นปัจจุบันมากที่สุดเพราะกิริยาบถยืนเป็นปัจจุบันมากที่สุดกิริยาบถเดินเป็นอนาคตมากที่สุดส่วนกิริยาบถนั่งเป็นอดีตมากที่สุดแต่พวกเราไม่ชอบยืนนะครับแต่บอกว่าต้องกำหนดปัจจุบันกำหนดปัจจุบันชอบเดินกับนั่งลองอยู่ให้นิ่งได้ไหมลองดูดินิ่ง1 นาทีนะคนไหนนิ่ง1 นาทีผมกราบได้เลยครับดูที่เดี๋ยวมันไปหนักส้นซ้ายทีหนึ่งเดี๋ยวไปหนักส้นขวาทีหนึ่งเดี๋ยวไปหนักนิ้วก้อยซ้ายเดี๋ยวไปหนักหัวแม่เท้าดูดินิ่งไหมเนี่ยจะเห็นถึงอนิจจังทุกขังอนัตตาว่าเราบังคับบัญชาไม่ได้มันจะไม่นิ่งเลยนะครับสังเกตดูไหมแล้วก็ตั้งสติตั้งแต่หัวลงไปนะครับนึกตั้งแต่หัวลงไปเพราะว่ากำหนดเบื้องต่ำตั้งแต่ศีรษะลงไปไม่ใช่ไปนึกอยู่ที่ขวาเท้ายิ่งนึกขวาเท้าแล้วทักเดี๋ยวเวียนหัวครับอันเนี้ยเป็นวิปัสสนามากที่สุดแล้วไม่คิดอย่างอื่นแล้วไม่คิดถึงผัวไม่คิดถึงเมียไม่คิดถึงลูกไม่คิดถึงหลานไม่คิดถึงวัดไม่คิดถึงอนาคตไม่คิดถึงจะนอนจะง่วงอะไรไม่คิดแล้วนะครับเพราะอะไรครับเพราะมันตื่นอยู่เพราะอะไรมันกลัวล้มครับมันจึงไม่คิดถึงอย่างอื่นทีนี้ถ้าองค์ไหนต้องการที่จะหยุดนิ่งนะสูดลมหายใจเข้าแล้วก็เก็บลมหายใจอั้นลมหายใจไว้มันจะนิ่งในอึดใจหนึ่งครับเนี่ยเป็นวิปัสสนาอนิจจังทุกขังอนัตตาที่เห็นได้ชัดด้วยตัวเองนะเดี๋ยวมันเอ็นไปข้างหน้าเดี๋ยวมันเอ็นไปข้างหลังเดี๋ยวมันเอ็นไปซ้ายเดี๋ยวมันเอ็นไปขวาเดี๋ยวมันหมุนไปหมุนมาถ้ายืนนานไปกว่านี้ต้องเวียนหัวเป็นลมแน่อย่างนั้นก็ถ้าจะให้ได้สมถะสมาธิคือให้แยกออกมาแยกฝ่าเท้าออกมาให้เสมอหัวไหล่แง่รู้สึกเป็นยังไงครับดีขึ้นแยกมาพอให้รู้สึกว่าลมมันเย็นๆนะครับให้รู้สึกว่าลมมันเย็นๆให้ลมมันเข้าระบายเย็นๆตั้งสติตั้งแต่ศีรษะลงไปก็เรียกว่าเติมสติให้เต็มตัว
เมื่อเติมสติตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงฝ่าเท้าเรียกว่าสติมันจะเต็มนะแต่ว่ายังไม่รอบสติต้องเต็มตัวเต็มทั่วเต็มพร้อมทีนี้ก็ให้สังเกตอยู่6 จุดนะครับส้นเท้าซ้ายส้นเท้าฝานิ้วก้อยเท้าซ้ายนิ้วก้อยเท้าฝาหัวแม่เท้าซ้ายหัวแม่เท้าอย่าให้ไปหนักอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่งถ้าหนักอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งแปลว่ามันไม่บาลานซ์ไม่มัชฌิมามันไม่เข้ากลางแล้วก็ให้จมูกกงกับสะดือหูกงกันเลยทั้งสองแล้วสังเกตแล้วเราก็จะรู้เลยว่าหนึ่งบางทีขาเราไม่เท่ากันข้างหนึ่งหย่อนข้างหนึ่งตึงเอวของเราเจ็บอยู่ข้างหนึ่งหลังของเราปวดอยู่ข้างหนึ่งหัวไหล่หัวบ่าแล้วก็ปรับสมดุลไม่ใช่ยืนเฉยๆลองดูที่เนี่ยเนี่ยแหละดูที่ว่ามันตึงอยู่ตรงไหนเนี่ยมันตึงอยู่ตรงไหนครับแล้วก็มายืนแบบโง่อยู่ตั้งนานยืนแล้วเจ็บเอวเจ็บหลังมันโง่จริงๆนะไม่ใช่ผมว่าโง่นะคือตัวเราเองเนี่ยโง่ไม่ใช่ผมไปว่าท่านนะครับแต่ว่าตัวของเราเองยืนโง่ยืนแล้วเจ็บเอวยืนแล้วเจ็บหัวเข่ายืนแล้วเจ็บหลังยืนแล้วอย่างนั้นเราจะต้องมาปรับสมดุลให้ได้มัชฌิมาปฏิปทาเราสังเกตดูได้ว่าส้นซ้ายส้นฝานิ้วก้อยเท้าซ้ายนิ้วก้อยเท้าฝาไปทางต้องให้มันสมดุลไม่ให้หนักจุดใดจุดหนึ่งแล้วเราจะรู้เลยว่าไอ้ความเป็นกลางมันเป็นยังไงจมูกกองกับสะดือหูกองกับอะไรตั้งสติสัมปชัญญะตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงฝ่าเท้ากำหนดเบื้องสูงจากฝ่าเท้าขึ้นมาข้างบนนะนี่เรียกว่ากำหนดตั้งแต่ข้างบนกับข้างล่างให้เป็นอันเดียวกันเหมือนกับเรารีนน้ำลงไปใส่ขวดเอาสติใส่เข้าไปใส่ลงไปบนหัวจากหัวลงไปนะเอาสติสัมปชัญญะใส่ลงบนหัวลงไปแล้วมันก็ไปสุดอยู่ที่ฝ่าเท้าแล้วเดี๋ยวสติสัมปชัญญะมันก็ขึ้นมาเต็มเหมือนกับเราใส่น้ำลงไปในขวดเลยนี่ก็เรียกว่าเติมสติให้เต็มตั้งแต่ข้างบนลงไปถึงข้างล่างตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมาเต็มข้างบนนี่เรียกว่าสติเต็มพอมันสติมันเต็มแล้วไอ้ข้างบนข้างล่างมันหายไปใช่ไหมเราใส่น้ำลงไปในขวดอ่ะมันไม่เต็มอ่ะแล้วเดี๋ยวค่อยๆเต็มขึ้นพอเต็มตัวแล้วเป็นยังไงไอ้ข้างบนข้างล่างก็หายไปข้างบนนี่อยู่ข้างบนแล้วไอ้ข้างล่างก็อยู่ข้างล่างแล้วแต่ว่าตัวของเราเนี่ยไม่มีข้างบนไม่มีข้างล่างที่ข้างบนคืออยู่เหนือศีรษะขึ้นไปไอ้ข้างล่างอยู่ใต้ฝ่าเท้าตัวเรานี่อยู่ตรงกลางแล้วอยู่ตรงกลางแล้วหวังบนกับล่างพอเสร็จแล้วก็มาดูจากข้างหน้าไปข้างหลังจากข้างหลังมาข้างหน้าก็ให้เต็มกันจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายให้เต็มกันพอเต็มแล้วในตัวของเราเนี่ยไม่มีหน้าไม่มีหลังมีตัวเดียวอันเดียวไอ้ข้างหน้าก็อยู่นอกตัวไอ้ข้างหลังก็อยู่หลังตัวและพอมาดูข้างซ้ายกับข้างขวาในตัวของเรานี้จะไม่มีซีกซ้ายไม่มีซีกขวาแล้วไอ้ข้างซ้ายก็อยู่นอกตัวไอ้ข้างขวาก็อยู่นอกตัวตัวของเรานี้ไม่มีซ้ายไม่มีขวาเรียกว่าสติของเรามันเต็มรู้สึกตัวทั่วพร้อมเรียกว่าเต็มทั้ง10 ทิศทิศหน้าไม่ใช่ตัวเรา
ทิศหลังก็ไม่ใช่ตัวเราทิศซ้ายก็ไม่ใช่ตัวเราทิศขวาก็ไม่ใช่ตัวเราทิศล่างก็ไม่ใช่ตัวเราทิศบนก็ไม่ใช่ตัวเราทิศฝางทั้งสี่ก็ไม่ใช่ตัวเรามันเต็มเนี่ยสติมันก็จะเต็มแล้วทีนี้มาดูนอกตัวในตัวข้างนอกไม่ใช่ข้างในข้างในไม่ใช่ข้างนอกทั้งข้างนอกข้างในอยู่ที่เดียวกันลองนั่งลองอยู่ที่เขาบอกว่ารู้สึกตัวทั่วพร้อมรู้สึกตัวทั่วพร้อมนะและที่เรามาอยู่ปริวาสเนี่ยก็คือมาอยู่กรรมปริวาสกรรมไอ้กรรมนั้นหมายถึงเจตนาหมายถึงตัวกระทำเรามาทำจิตทำใจทำกายของเราให้มีความรู้สึกรอบพอรอบแล้วมีความรู้สึกว่าเรามีความรู้10 ทิศมีแสงสว่าง10 ทิศเหมือนกับแสงพระอาทิตย์มีแสงรอบทิศนะครับแต่ว่าในตัวของเรายังมืดอยู่เพราะอะไรเพราะเรายังไม่มีจิตที่เป็นพุทธะเราสามารถเห็นข้างหน้าเห็นข้างหลังเห็นข้างซ้ายเห็นข้างขวาเห็นข้างบนเห็นข้างเราสามารถเห็นได้เห็นฝางทั้งทีเห็นทั้ง10 ทิศนะแต่พอมาดูในตัวเองมืดตื้อเลยเป็นอย่างนั้นไหมนี่ขณะที่ยืนนะครับทีนี้ต่อไปก็เดินเพราะเดินยืนกับเดินเนี่ยมันใกล้กันนั่งกับนอนมันคู่กันแล้วยืนดูนะถ้าคนไหนยืนถ้าเอ็นไปข้างหลังท่านจะต้องหนักไปซ่อนซ้ายกับซ่อนขวาถ้าท่านเอ็นไปข้างหน้าท่านจะต้องตึงอยู่ที่หัวแม่เท้าซ้ายหัวแม่เท้าขวาถ้าท่านแข็งอยู่ในท่านก็จะต้องหนักอยู่นิ้วก้อยซ้ายหรือนิ้วก้อยขวายังไงล่ะเนี่ยแต่ต้องให้เต็มนะต้องให้สติสัมปชัญญะเต็มนะจมูกกองกับสะดือหูกองกับไหล่ทั้งสองหัวตรงคอตรงหลังตรงเอวตรงแล้วเราจะรู้ตัวเองเลยว่ากูเกิดมาตั้งหลายปีแล้วกูไม่ได้เช็คไม่ได้สังเกตกระดูกของเราเลยแล้วก็ไม่ได้รู้เลยว่าจิตของเราเต็มเป็นยังไงแล้วจะรู้เลยว่ามันตึงอยู่ตรงไหนมันจุกอยู่ตรงไหนมันแสบอยู่ตรงไหนมันแข็งอยู่ตรงไหนมันอ่อนอยู่ข้างไหนมันหนักอยู่ตรงไหนมันร้อนอยู่ตรงไหนนี่เรียกว่ามีสติระลึกรู้สึกตัวทั่วพร้อมแต่เมื่อก่อนนี่เราไปอยู่ยืนเนาะยืนเนาะแต่เขาก็บอกไว้นะเวลายืนก็ต้องเวลายืนก็นึกถึงฝ่าเท้าแล้วก็ให้ขึ้นมาข้างบนหรือจากข้างบนลงไปข้างล่างเขาก็บอกอยู่แต่ว่ามันไม่เต็มตัวสติของเราจึงไม่เต็มตลอดมาแต่นี่เราลองทำให้สัมปชัญญะสติมันเต็มตัวดิให้มันเต็มอยู่แล้วนี่เวลาพอเราจะเดินนะครับการเดินนี่คือการโยกย้ายลมปราณพอเราจะย่างเท้าซ้ายนะครับเราต้องเอาน้ำหนักไปไว้ที่เท้าขวาแล้วก็ย่างเท้าซ้ายไปพอเราจะย่างเท้าขวาย้ายลมปราณส่วนที่หนักไปอยู่ที่เท้าซ้ายแล้วก็ยกเท้าขวาไปลองไปทำดูนะครับแต่ในขณะที่ยังเป็นต้องตั้งแต่หัวถึงฝ่าเท้านะครับไม่ใช่เอาสติไปไว้แค่ฝ่าเท้าถ้าเอาสติไปแล้วหัวท่านจะต้องงอแน่นะเวลาเดินนะ
ท่านจะต้องเอาหัวไปก่อนส่วนมากสังเกตไหมเวลาเราเดินเอาหัวไปก่อนนะครับถ้าเดินเอาหัวไปก่อนเนี่ยมันไม่ใช่คนนะครับมันประเภทพวกเลื้อยพวกอะไรเนี่ยพวกแมวพวกอูฐเหมือนไก่กันไหมเนี่ยไก่มันเอาหัวไปก่อนใช่ไหมไก่เวลาเดินเห็นไหมพอเห็นส่วนมากเดินมือไพ่หลังอย่างนี้ก็แล้วไปเวลาบิณฑบาตกันนะเดินสำรวมเห็นไหมเวลาไปเดินสำรวมไปเหมือนกล้วยคอหักเลยก็คือเขาเดินหรือว่ามันเดินจงกรมอะไรก็เหมือนกันส่วนมากสังเกตดูเวลาเดินหัวไปก่อนถ้าหัวไปก่อนไม่ใช่คนนะครับอย่างนั้นถ้าเราไม่ใช่คนต้องพยายามปรับตัวให้เป็นคนให้ได้ดูพระพุทธรูปเวลาเดินมันสง่าการสำรวมไม่ใช่ก้มหัวเขาให้ตาทอดสายตาห่างไป4 ศอกไปบิณฑบาตเดินแล้วต้องหัวตรงคอตรงหลังตรงเดินแล้วมันจึงสง่าละมีละดีนะแล้วลองสังเกตดูนะครับเราทิ้งพลังที่หนักเอาไว้ที่เท้าฝาแล้วก็ยกเท้าซ้ายแล้วมันจะเดินได้แต่บางคนพอเดินจงกรมถ้าเดินช้าๆมันจะล้มเพราะอะไรเพราะความไม่สมดุลของพลังลมปราณเหมือนกับการเดินจงกรมเนี่ยคล้ายๆนักย่องเบาเคยไปย่องเบาบ้างไหมผมเนี่ยไปเลยสมัยก่อนเนี่ยย่องเบาเข้าไปหาลูกสาวเขาตอนสมัยที่เป็นฆราวาสโอ้มันมีสติทั่วพร้อมมันทั้งตัวนะแตะพื้นเนี่ยร้ายเหยียบหิมะร้ายร่องรอยนะครับเดินบนพื้นกระดาษเนี่ยไม่ลั่นเลยนะเหมือนกับแมวนักย่องเบาทำไมเขาเรียกย่องเบาบ่นะถ้าเดินไปตึมเนี่ยเจ้าของลูกสาวเขารู้สึกตัวใครขึ้นบ้านก็มาแล้วการฝึกสติในขณะที่เราเดินก็เหมือนกันเราจะต้องและสังเกตดูนะเวลาพอเราจะย่างเท้าซ้ายเนี่ยน้ำหนักต้องมาอยู่ที่เท้าฝาพอเราจะย่างเท้าฝาน้ำหนักจะต้องมาอยู่ที่เท้าซ้ายแล้วท่านลองดูเนี่ยการเคลื่อนพลังแล้วทีหลังเวลาพอเรารู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ยพอเราจะหมุนยังไงมันก็จะรู้ทั่วสารพางกายแต่ส่วนมากที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้มันไม่เต็มสติมันไม่เต็มสัมปชัญญะมันไม่เต็มแล้วพอเรายกเท้าจะคู่จะเหยียดจะเคลื่อนจะไหวเนี่ยมันจะมีความรู้สึกชัดหมดทุกกับกิริยาเลยแล้วมันจะไปรู้สึกถึงกระดูกเส้นเอ็นกล้ามเนื้อเลือดลมการทำงานของอวัยวะน้อยใหญ่ภายในตัวหมดต้องสัมพันธ์กันหมดนะครับไม่ใช่ไปรู้อยู่ที่จุดใดจุดเดียวในขณะที่ยืนรู้สึกตัวทั่วพร้อมแล้วลมหายใจเข้าลมหายใจเข้าลมหายใจก็รู้ว่ายืนหายใจอยู่ในขณะที่เราเดินรู้สึกตัวตอนแล้วก็รู้ว่าเดินแล้วหายใจอยู่แล้วมันก็จะไม่หนักเดินแล้วมันจะเบาถ้าเรารู้สึกตัวแล้วเราเดินแต่ถ้าเราไม่มีสติสัมปชัญญะเต็มตัวรู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ยเราเดินนานๆไปเราจะเจ็บซ่อนบ้างเจ็บที่หัวแม่เท้าบ้างปลายเท้าบ้างพอเจ็บไปที่ซ่อนมากเข้าน่องมันคือจะตึงเพราะเราไม่ได้ควบคุมพลังลมปราณหรือลมหายใจเราไม่ได้ควบคุม
กระดูกเส้นเอ็นกล้ามเนื้อเลือดลมสมองประสาทความรู้สึกความคิดความนึกในตัวของเราเนี่ยเราไม่ได้ควบคุมแต่ถ้าพอเรารู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ยพอเรากระดุกกระดิกมันรู้สึกตัวหมดเลยครับแต่บางทีเราเดินไปนะเราไม่ได้มีความรู้สึกตัวเราเดินคิดไปเรื่อยเราเดินคิดไปเรื่อยเดินไม่ได้อยู่กับเนื้ออยู่กับตัวเลยนะหรือบางคนก็ไปเดินแล้วไปเพ่งอยู่ที่ความสงบไปเพ่งอยู่ที่ความสงบนะครับอันนี้ผมบอกให้นะเพราะเดินข้อท่านเดินไม่ได้อยู่แล้วอยู่ที่นั่นปังแต่ถ้าท่านจับความรู้สึกที่ผมบอกว่าเวลายืนเนี่ยตั้งแต่หัวลงไปฝ่าเท้าตั้งแต่ฝ่าเท้าขึ้นมาแล้วเวลาเราตั้งสติในขณะที่เดินเนี่ยต้องเต็มหมดต้องเต็มหมดเพราะว่าเราได้ยินได้สายกรรมฐานเขาว่าตั้งสติไว้ที่ฝ่าเท้าแต่ในที่เราแปลที่เราเขาสวดเนี่ยถ้ากำหนดเบื้องต่ำตั้งแต่ศีรษะลงไปทีนี้เราจะให้ตัวของเรากรงทำยังไงครับเหมือนบุรุษประคองถ้วยศีรษะไว้ที่บนกลางกระหม่อมแล้วเดี๋ยวมันจะจัดหัวให้ตรงจัดคอให้ตรงจัดหลังให้ตรงแล้วมันจะส่งแล้วพอผมไปฝึกอยู่ที่อินเดียพอเอาขวดน้ำเนี่ยตั้งไว้บนศีรษะยืนเดินนั่งต้องให้ขวดมันตั้งอยู่ไว้บนศีรษะแต่ผมก็ไม่อายเขาด้วยนะแต่พวกพระไทยโยมคนไทยพระองค์นั้นเพี้ยนแล้วองค์นั้นเพี้ยนแล้วแต่เราไม่รู้ว่าเรากำลังประดิษฐ์ปานตามคำที่พระพุทธบอกว่าเหมือนบุรุษประคองถ้วยน้ำมันไว้กลางศีรษะถ้าทำถ้วยนั้นตกลงเมื่อไหร่พยามารกิเลสจะฟันคอเราตายทันทีเลยผมก็เดินรอบอยู่นะยืนก็แต่พวกฝรั่งเขารู้นะพวกองค์นี้ฝึกสตินะแต่คนไทยบอกเพี้ยนแล้วมาอยู่นี่ไม่ทันเพี้ยนแล้วถ้ายืนนานไปกว่านี้ถ้ายืนไม่สมดุลยืนด้วยความเคยชินนี่ท่านจะร้อนส้นพอร้อนส้นแล้วมันจะขึ้นมาที่น่องขาพับจากน่องขึ้นพับเดี๋ยวท่านก็จะไปเจ็บอยู่ที่กระเบนเหน็บพอเจ็บยิ่งไปเดี๋ยวก็มันจะร้อนจุกขึ้นมาที่หน้าอกมันจะร้อนขึ้นมาถึงหน้าอกพอหน้าอกแล้วมันจะขึ้นสมองเปรี้ยตายแล้วเมื่อไหร่จะให้ผมนั่งลงสักทีเมื่อไหร่จะให้ผมนั่งเนี่ยเพราะท่านยืนไม่ได้ยืนด้วยศีลไม่ได้ยืนด้วยสมาธิไม่ได้ยืนด้วยปัญญายืนอยู่ด้วยโมหะความทุกข์มันจึงเกิดขึ้นแต่ถ้าเรายืนปรับสมดุลน่ะไม่ให้ร้อนส้นซ้ายไม่ร้อนส้นซ้ายไม่ร้อนส้นขวาไม่ให้หนักก็ไม่เท่าไม่อย่างนี้ก็ไม่เจ็บกระเบนเหน็บข้างซ้ายกระเบนเหน็บข้างขวาไม่ให้เจ็บหัวเข่าซ้ายไม่ให้เจ็บหัวขวาแล้วเนี่ยลองเนี่ยเราเดินอย่างนี้ก็ได้เนี่ยเดินอยู่กับที่เนี่ยลองดูที่คนไหนที่เป็นกล้ามเนื้อตะโพกหรือประสาทที่เจ็บอยู่ที่ตรงเนี้ยแล้วลองให้น่องข้างซ้ายตึงให้เข่าขวาหย่อนแต่ไม่ใช่ว่าไปยืนขนมากไปยืนอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเขาหาว่าพระนี่เพี้ยนอีกแล้วแต่เขาไม่รู้ว่าเรากำลังฝึกกรรมฐานอยู่แล้วมันก็จะไปคลายพังผืดที่ไปเกาะทำให้กล้ามเนื้อแข็งมันก็ไปดึงเส้นเอ็นให้ตึงเส้นเอ็นตึงมันก็ไปดึงกระดูกเลยทำให้กระดูกมันคดทำให้เอวมันนั่งไปหลังมั่งก้มมั่งเลยนะเดี๋ยวก็มีหลวงพ่อ2-3 องค์นะ
ก็บอกคนนั่งมาตั้งนานปวดหัวเก่าอีกองค์นึงติดอยู่ที่ตรงเนี้ยพอไปเคลื่อนย้ายนะรึบไอ้พังผืดมันหลุดกับเลือดลมมันเดินสะดวกโอ้อาจารย์โล่งไปหมดเลย4-5 องค์เนี่ยมารายงานผมแล้วมีหลวงพ่ออีกองค์อาจารย์ที่วัดสอนผมจะไปอยู่ด้วยได้ไหมผมว่าที่วัดผมไม่ได้สอนอย่างนี้นะที่อยู่นู่นผมบ้าๆมองๆอยู่ที่วัดอะแต่ฉันมาพูดกรรมฐานให้ท่านเฉพาะพวกที่สนใจปฏิบัติส่วนโยมเนี่ยก็มาขอหวยขอเบอร์มาดูดวงมาเจิมรถมาเสกให้รวยอย่างเดียวขอให้รวยอย่างเดียวผมไปอยู่โน่น21 ปีมีคน2 คนเนี่ยที่มาขอให้พูดธรรมะว่าเขาติดอย่างนั้นติดอย่างนั้นเท่านั้นนอกนั้นมาอาจารย์งวดนี้ฝันอะไรบ้างไหมช่วยเสกให้หน่อยทำให้รวยด้วยค้าขายขึ้นช่วงนี้จนเหลือเกินเป็นหนี้มากก็มาขอเนี่ยผมจึงไม่ค่อยชอบพูดให้โยมฟังขอโทษด้วยนะโยมที่ฟังเนี่ยเพราะว่าโยมเนี่ยฟังธรรมมาเข้าวัดมาฟังธรรมส่วนมากต้องการจะให้รวยหรือบางคนมีโรคภัยไข้เจ็บมาต้องการให้บุญกุศลเข้ามารักษาโรคภัยไข้เจ็บนะพอถูกหวยรวยเบอร์ไปหายไปเลยนะครับไม่มาอีกเลยพอรวยแล้วเนี่ยแต่พอเป็นหนี้เป็นสินมาอาจารย์แย่เหลือเกินช่วยหน่อยนะไงอะขอยืมก่อนสัก5,000แล้วค่อยมาเป็นอย่างนี้หรือบางทีไปหาหมอทั่วหมดแล้วไปหาหมอทั่วมาแล้วไม่หายให้เรามาเสกให้มาเป่าให้เราใช้พลังจิตมาเราเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นแหละผมก็ไม่ค่อยอยากจะพูดแต่บางองค์ที่เขาพูดนะต้องพูดแล้วให้มีความรู้สึกว่าโยมเนี่ยได้บุญได้กุศลได้รักษาได้ที่ทำบุญให้ทานแล้วจะไปขึ้นสวรรค์ได้วิมานทำบุญแล้วจะได้จะเขาพูดอย่างนั้นแต่เรามาพูดเพื่อให้ละตัวตนให้ละสมบัติเงินทองเก้าของเครื่องใช้ให้ละทุกสิ่งทุกอย่างให้ละแม้กระทั่งตัวตนให้เกิดเห็นความเบื่อหน่ายในตัวในตนไม่เห็นว่าตั้งแต่เกิดมาจนถึงปัจจุบันวันนี้เรายังไม่มีอะไรติดตัวเลยเนี่ยตอนนี้มีแค่จีวรผืนหนึ่งสังฆาผืนหนึ่งผ้าห่มผืนหนึ่งสบงผืนหนึ่งอังสะตัวหนึ่งกับพระสมเด็จและหลวงปู่ทวดอะไรเก๋ๆอยู่หลายองค์ที่อยู่ใน ไม่มีของแท้สักอย่างมีเงินอยู่ในกระเป๋ามีโทรศัพท์แต่ถามว่าพระก็ดีโทรศัพท์ก็ดีจีวรก็ดีสบงก็ดีสังฆาติก็ดีอังสาก็ดีไม่ได้ติดตัวเรานี่ยังเปลือยเปล่าเหมือนกับที่เราเกิดมาถ้ามันติดตัวมันเอาไม่ออกนะสบงมันเอาออกจากตัวไม่ได้จีวรมันเอาออกจากตัวไม่ได้อังสามันออกจากเปลือยโทรศัพท์ก็ออกจากตัวไม่ได้ตัวเรายังเปลือยเปล่าอยู่ตลอดมาเลยเนี่ยเรายืนให้เห็นอย่างเงี้ยแล้วมองดูตั้งแต่เกิดมาจนถึงปัจจุบันเนี้ยเรายังเปลือยเปล่าอยู่ตลอดนะเปลี่ยนจากทารกแล้วก็จนถึงปัจจุบันนี้คือแก่ก็ยังแก่แบบเปลือยเปล่าแต่เราคิดเอาเองว่าเนี่ยเป็นวัดเรากุฏิเราบ้านเราวันทองเราเงินอยู่ในธนาคารคิดเอาเองอะแต่โดยความเป็นจริงแล้วไม่มีอะไรจากพ่อแม่พี่น้องวงศาคณาญาติลูกหลานผัวเมียครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหาไม่ได้ติดกับตัวเราสักอย่างเลยแม้กระทั่งเรายืนอยู่บนพื้นดินเนี่ยเราก็ไม่ได้ยืนติดพื้นนะตัวเรานี่เหมือนกับล่องลอยอยู่ในอากาศตุ๊บป่องตุ๊บป่องตุ๊บป่องท่านว่าท่านยืนติดพื้นไหมฮะที่ยืนอยู่ทั้งหมดเนี่ยติดพื้นไหมถ้าติดพื้นเนี่ยท่านไปไหนไม่ได้เราต้องติดแก๊กอยู่ตรงนี้แต่นี่ไม่ติดพื้นเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยยกขึ้นเลยลองดูเราไม่ติดพื้นนะใต้ฝ่าเท้าของเรามีอาสนะใต้อาสนะมีเสื่อใต้เสื่อมีฟางใต้ฟางมีดินมันจะมีช่องว่างระหว่างช่องว่างระหว่างช่องว่างระหว่างพอตัวของเราไม่ติดพื้นแล้วทีนี้มาที่ตัวแล้วเนี่ยนอกตัวของเรามีอะไรบ้างอะมีสบงบางองค์มีมากกว่านั้นอาจจะมีกางเกงในเพราะว่าเป็นไอ้เขยตีนโตเลยต้องใส่ชั้นหนึ่งแล้วก็เป็นสบงก็มีช่องว่างระหว่างผิวหนังกับสบงจากสบงมาจีวรก็มีช่องว่างระหว่างสบงกับจีวรพอมาจีวรก็มีช่องว่างระหว่างสังคติถ้าสวมหมวกก็มีช่องว่างระหว่างผมกับหมวกถ้าสวมแมสก็มีช่วงว่างมันจะมีช่องว่างอยู่ตัวเราเนี่ยยังอยู่ล่องลอยเนี่ยลองดูข้างหน้าข้างหลังข้างซ้ายข้างขวาฝางทั้งสี่บนล่างมีช่องว่างนะช่องว่างข้างหน้ากับตัวเราซ้ายหลังข้างหน้าไม่ใช่เอาแล้วลองดูดิว่าข้างหน้าเราเนี่ยมันเปลี่ยนได้นะตอนนี้ท่านผมอยู่ข้างหน้าท่านใช่ไหมพอท่านหันไปทางโน้นเนี่ยผมไม่ได้อยู่ข้างหน้าท่านแล้วเนี่ยพอเราหันไปเนี่ยข้างหน้ามันเปลี่ยนไปแล้วมาอยู่แบบนี้แล้วแต่พอเราหันหน้ากลับเอาไปอยู่ข้างนี้ข้างหน้ามาอยู่ข้างนี้อีกแล้วอ้าวกลับมาที่ยืนให้เต็มให้สติเต็มตัวให้สติมันเต็มทั้ง10ทิศนั่นเรียกว่ารู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสติที่พระองค์บอกว่าปริมุขขังตั้งสติไว้ให้รอบเฉพาะหน้าให้รอบหรือจะให้รอบอย่างนี้ก็ได้เอาให้รอบไม่ได้อย่างนี้ให้รอบ80องศาให้รอบ80องศาเฉพาะหน้าก่อนถ้าพอรอบ80องศาแล้วให้รอบ360องศาให้เรารู้ทิศหน้าทิศหลังทิศซ้ายทิศขวาทิศขวางทั้ง4ทิศบนทิศล่างที่หลวงพ่อชาบอกว่าไม่ให้สติระลึกไปข้างหน้าไม่ส่งสติระลึกไปข้างหน้าไม่ส่งสติระลึกไปข้างหลังไม่ส่งสติไปข้างซ้ายไม่ให้ส่งสติไปข้างขวาไม่ให้ส่งสติไปทางฝางทั้ง4ไม่ให้ส่งสติขึ้นข้างบนไม่ให้ส่งสติไปข้างล่างแล้วก็ไม่ติดอยู่กับสติที่อยู่ตรงกลางไม่จิตไปข้างหน้าจิตไปหลังจิตไปซ้ายจิตไปขวาจิตไปขวางทั้ง4จิตไปข้างบนจิตกันแล้วก็ไม่ติดจิตอยู่ที่ตรงกลางเอานั่งลงยังเหลือเวลาอีก30 นาทีนี่ถ้าเรานั่งแบบนั่งกรรมฐานไม่ได้ก็นั่งแบบที่พระองค์นั่งอย่างนี้ก็มีครับนั่งแบบนั่งเก้าอี้อะไรเนี่ยนะครับแต่นั่งเก้าอี้เราก็ต้องทรงตัวอีกต้องให้ฝ่าเท้ามันรับผิดชอบด้วยให้หัวเข่าให้น่องข้างบนด้วยเราไม่ปล่อยให้น้ำหนักตัวหัวรับผิดชอบส่วนหัวคอรับผิดชอบส่วนคอตัวรับผิดชอบซ้ายขวาต้องรับผิดชอบหมดนั่งเหมือนที่มีพระพุทธรูปปางนั่งแบบนี้ใช่ไหมก็ต้องนั่งต้องคือถ้าเราให้ก้นส่วนฝ่าเท้าไม่กดไว้หัวเข่าไม่เก่งไว้ข้างบนไม่ทรงน้ำหนักไว้มันก็จะนั่งก้นรับน้ำหนักอย่างเดียวเดี๋ยวนั่งไปได้ไม่นานทีนี้การนั่งต้องให้ฝ่าเท้ารับน้ำหนักด้วยให้หัวเข่าช่วยรับน้ำหนักด้วยให้เอวช่วยรับน้ำหนักด้วยให้ตัวเราก็ทรงน้ำหนักเอาไว้แล้วก็ไม่ให้เอียงถ้าพอเอียงฝามันไปหนักอยู่ที่ก้นฝาก้นซ้ายมัน
มันไม่รับผิดชอบถ้าไปเอียงข้างซ้ายหนักข้างฝามันไม่รับผิดชอบอย่างนั้นต้องให้สมดุลกันแต่ถ้าเอ็นไปข้างหลังไอ้หัวไอ้ฝ่าเท้ามันไม่รับผิดชอบหัวเขาไม่จะไอ้ข้างหลังมันรับน้ำหนักมากเพราะนั่งไปเดี๋ยวมันร้อนก้นก็เนี่ยอุชุงกายยังตั้งกายคือทรงตัวเนี่ยนั่งแล้วจะไม่ร้อนก้นจะไม่ปวดหัวเข่าจะไม่เจ็บเอวแล้วที่เรานั่งไม่เป็นก็ปวดหลังนั่งไม่เป็นก็เจ็บเอวนั่งไม่เป็นก็เจ็บหัวเข่านั่งไม่เป็นก็เจ็บก้นนั่งไม่เป็นก็เมื่อยคอเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้นั่งด้วยศีลเราไม่ได้ทรงศีลเรารับมาแล้วเราไม่รักษาแล้วเราไม่ได้ทรงแล้วเราจึงเป็นผู้ไม่มีศีลแต่ถ้าพอเรานั่งด้วยทำกายใจให้ปกติไม่นั่งให้ตัวเองเจ็บปวดรวดร้าวการที่นั่งให้ตัวเองเจ็บปวดรวดร้าวนั้นเราฆ่าตัวเองผลส่งเรียกว่าเรานั่งเบียดเบียนตัวเองนั่งทำให้ตัวเองเป็นทุกข์เจ็บปวดรวดร้าวทุกข์ทำไมเราไม่นั่งให้มันไม่นั่งด้วยศีลล่ะที่ใดกายใจเป็นปกติจะนำความสุขมาให้ที่ใดกายใจปกติจะนำความเบากายเบาใจมาให้ที่ใดกายใจปฏิทุกข์ในกายในใจงับลงไปเนี่ยเราก็สวดอยู่เป็นประจำเราก็ให้ญาติโยมมันแล้วก็เทศบอกเขาอยู่เป็นประจำแต่ทำไมเรานั่งแล้วไม่มีความสุขเรานั่งแล้วกายเราไม่เบานั่งแล้วทุกข์ในกายในใจของเราไม่ระงับไปเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้นั่งเราบอกให้เขารักษาศีลบอกให้โยมแต่ตัวเองไม่ได้รักษาศีลไม่ได้ทรงศีลรับศีลมาแล้วไม่ได้รักษาศีลรักษาศีลแล้วไม่ได้ทรงศีลทรงศีลแล้วยังไม่ได้มีศีลยังไม่เป็นปกติกันเนี่ยแต่พอเรานั่งอย่างนี้ฝ่าเท้ามันรับผิดชอบด้วยหัวเข่ามันควบคุมพลังของมันเองในอัตโนมัติแล้วนั่งแล้วมันไม่เอียงมันไม่คดในข้อมันไม่งอในดูมันไม่หนักหัวมันไม่หนักคอมันไม่หนักอกมันไม่หนักใจนั่งแล้วมันเหมือนกับว่าตัวเราเนี่ยจะลอยขึ้นสู่สวรรค์เลยนั่งตัวมันเบาเหมือนกับพระพุทธเจ้าพระธรรมคำสอนของพระเจ้าพระอริยหลวงปู่หลวงพ่อครูบาเหมือนกับว่ามันจะดึงเราให้ขึ้นไปสู่สุคตินั่งแบบนี้แต่พวกเราปฏิบัติมานานกรรมฐานยุบหนอพองหนอสัมมาอรหังอนาปาฟังเทศฟังธรรมทำบุญให้ทานรักษาศีลทำมาสารพัดแล้วแต่พอนั่งแล้วเป็นยังไงอ่ะมันไม่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่มีเทพเทวดากูมาจะมาชวนมือมันดึงตัวเราขึ้นสวรรค์แต่มันมีนู่นมีไอ้พวกที่อยู่ข้างล่างอ่ะมาดึงเรานะคิดดูเดี๋ยวตอนนั่งใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวมันดึงเรางอลงไปเรื่อยงอลงไปนี่ถ้าเป็นไส้เดือนเนี่ยมันดำลงไปในดินแล้วเห็นไหมทำกรรมฐานยังไงตัวไม่มีความสุขใจไม่มีความสุขทำยังไงทำกรรมฐานเจริญวิปัสสนากรรมฐานเจริญสมถะฝึกสมาธิรักษาศีลมาทำบุญยังไงมันหนักหัวหนักหัวหนักหน้าหนักตาหนักอกหนักจิตหนักใจเราก็ไม่ได้พิจารณาอีกเห็นไหมมีฟังสักกี่องค์อะเนี่ย นี่ก็นู่นดูดิเห็นนะแต่ละองค์เห็นไหมไม่เหมือนกันหรอกแต่ว่าที่ท่านนั่งอยู่อย่างนี้เนี่ยผมก็ไม่กล้าว่าท่านนะครับเพราะบางทีอาจจะเป็นพระโสดาบันก็ได้เหมือนพระโมคคัลลานะครับตอนนั้นแกได้ดวงตาเห็นธรรมฟังธรรมจากพระสารีบุตรแล้วจะเป็นพระโมคคัลลาไปนั่งหลับง่วงอยู่ไปนั่งงอกแงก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 อาจจะเป็นพระโสดาบันก็ได้นะครับพระพุทธเจ้าเห็นแล้วก็มาแวบมาถึงข้างหน้าโมคคัลลา
เธอง่วงหรือเป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้าเนี่ยเพราะว่าโสดาบันนี่มันยังละกามไม่ได้อย่างง่วงเหงาหาวนอนนี่หลายองค์นะอาจจะเป็นพระโสดาบันนี่ผมดูแล้วงอกแงกงอกแงกแต่ว่าไม่มีพระพุทธองค์แวบมาอยู่ข้างหน้าแล้วก็บอกอุบายให้8 อย่างแล้วตัวนั้นเนี่ยเอาไปฝึกเอาไปใช้เอาไปหัดเอาไปทำหายผมตื่นเช้าขึ้นมาผมตื่นขึ้นมาเที่ยง29 นาทีแล้วก็นั่งไปอยู่สักพักพอสักพักก็ขึ้นไปอาบน้ำแล้วอาบน้ำรู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยไม่ง่วงไม่เหงาไม่อะไรเลยกระปี้กระเป๋าแล้วก็นั่งโยกให้หายปวดหายเข็ดหายเมื่อยมันเจ็บอยู่ตรงไหนนี่ยังติดอยู่นิดยังติดอยู่ไม่มากแล้วติดเพราะผมเมื่อก่อนนี่เรานั่งทน4 ชั่วโมง5 ชั่วโมง6 ชั่วโมง8 ชั่วโมงนั่งอยู่นั่นแหละเราไม่ได้นั่งด้วยศีลเรานั่งด้วยฝืนด้วยอดทนนั่งทนอย่างเดียวพอนานเข้ามันกลายเป็นพังผืดแข็งคลายไม่ออกนี่ผมมานั่งเปลี่ยนใหม่เลยดูที่มันยังติดเนี่ยติดอยู่ที่ตรงนี้นิดเดียวยังติดอยู่อีกนิดเดียวนั่นนะเนี่ยแล้วที่หลังที่หัวบ่าต้นคอเลยผมโล่งไปหมดแล้วตอนนี้พลังซีกฝาของเราเนี่ยมันจะตกค้างมากเราถ้าคลำหัวนะคลำหัวซีกขวาเนี่ยมันจะหนาคลำหูดูหูก็จะหนาข้างซ้ายนี่จะบางพังผืดไม่ค่อยมีเพราะเราจะฝึกเราจะใช้ซีกขวามากและใช้เป็นประจำมันจึงเหลือพลังตกค้างมันจะก็จะหูจะหนาตึงแก้มจะขางคอนี่จะตึงข้างนี้จะตึงข้างนี้จะตึงอยู่หมดเลยทีนี้เราจะทำยังไงต้องปรับให้มันสมดุลกันให้ได้หมดมันจึงจะเป็นมัชฌิมามันจึงจะทำให้กายใจปกติได้เวลานั่งนะครับแต่ก็มันตึงมันก็ทีนี้มาการนั่งแล้วทีนี้นะมาการนั่งแล้วนะอันนั้นผมมาบอกวิธีให้ไปทำเท่านั้นเองคนไหนจะทำไม่ทำก็ทำก็นั่งก็เหมือนกันต้องกระดูกเชิงกรานนี่สำคัญมากนะครับมันจะทำให้ไปคลายที่กล้ามเนื้อหนีบที่สลักเพชรเบ้าระหว่างโคนขากับโคนแล้วมันก็จะไปทำให้ที่คนปวดหัวเข่าเยอะเพราะหัวเข่ามันมันมีพังผืดก็ไปเกาะโดยเฉพาะถ้าใต้น่องนี่มันตึงใต้ขาพับเนี่ยมันตึงเนี่ยแล้วคนนั้นจะปวดหัวเข่าไปกินยารักษาหมอแต่มันก็ไม่หายครับเจ็บอยู่นั่นแหละเพราะอะไรเพราะความไม่สมดุลถ้าน่องตึงนะครับถ้าน่องตึงใต้ขาพับนี่ก็จะตึงเหนือหัวเข่าที่หน้าขาก็จะตึงเพราะหน้าขาตึงพับที่หัวเน่าหรือที่เส้นกระไสก็จะตึงถ้าพอเส้นกระไสตึงท้องก็จะผูกพอท้องจะผูกท่านก็ต้องเจ็บกับที่กระเบนเหน็บถ้าเจ็บที่กระเบนเหน็บใต้ชายโครงนี่ก็ต้องตึงข้างชายโครงซ้ายขวานี่ก็ตึงพอใต้ขวาตึงพับลิ้นปี่ของท่านก็จะต้องตึงแน่นพอตึงแน่นท่านก็ต้องเจ็บหลังพอเจ็บหลังพับข้างหลังตึงนี่ครับเส้นหัวไหล่ที่คอนี่ก็จะตึงคอท่านก็จะแข็งหัวไหล่ตรงนี้ก็จะแข็งผมไปจับเด็กนะมันนิ่มไปหมดเลยครับมันนิ่มไม่หมดเลยเราเนี่ยชอบทำให้แข็งแต่ไม่ชอบทำให้อ่อนชอบไปออกกำลังกายไปออกกำลังไปทำให้ร่างกายให้กล้ามเนื้อมันแข็งแต่ไม่ได้มาทำ
ให้กล้ามเนื้อมันอ่อนที่จริงแล้วมันต้องทำให้ได้ทั้งสองอย่างต้องทำให้แข็งด้วยแล้วก็ต้องทำให้อ่อนด้วยถ้าแข็งอย่างเดียวก็ไม่ได้ถ้าอ่อนอย่างเดียวก็ไม่ได้ที่ใดเราจะใช้ความอ่อนให้เกิดคุณเกิดประโยชน์เราก็ต้องอ่อนเหมือนถ้าเราเดินไปในที่ประตูมันต่ำเราต้องใช้ความอ่อนให้เป็นประโยชน์ต้องก้มลงทำให้ตัวอ่อนลงถ้าเราเดินแข็งหัวเราก็ชนนี่ถ้าเราใช้ความแข็งให้เป็นประโยชน์ถ้าเรานอนอยู่นะเราไม่ทำให้ตัวแข็งขึ้นมามันก็ลุกขึ้นไม่ได้อย่างนั้นมันจะต้องยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทซึ่งเกิดจากความอ่อนและความแข็งอ่อนอย่างเดียวก็ไม่ได้แข็งอย่างเดียวไม่ได้ทีนี้ถ้าเรามาพิจารณาพูดถึงแข็งเนี่ยธาตุใดที่เข้มแข็งธาตุนั้นชื่อว่าดินธาตุใดที่หนักชื่อว่าน้ำธาตุใดที่ร้อนชื่อว่าไฟธาตุใดที่ตึงก็เรียกว่าลมแข็งคู่กับอ่อนหนักคู่กับเบาร้อนคู่กับเย็นตึงคู่กับหย่อนแล้วต้องอาศัยประโยชน์ยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมในระหว่างแข็งกับอ่อนยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมในระหว่างหนักกับเบายังประโยชน์ให้ถึงพร้อมในระหว่างร้อนกับเย็นยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมในระหว่างหย่อนกับตึงต้องปรับให้เกิดสมดุลก็เรียกว่าอินทรีย์สังวรแต่เราไม่เรามานั่งไปสังเกตดูถ้ามันแข็งตรงไหนไปตรงนั้นดินมากไปนะเราต้องปรับปล่อยให้ดินอ่อนลงมันจะไม่เกร็งถ้าองค์ไหนนั่งแบบหน้านิ้วคิ้วขมวดพวกนี้ดินมากโอเคไหมก็จะทำให้กายแข็งจิตแข็งทำให้หน้านิ้วคิ้วขมวดแข็งแต่ถ้าองค์ไหนนะทำให้อ่อนมากเพราะต้องเอาแข็งเนี่ยต้องเอาน้ำเข้าไปเติมเลยให้อ่อนลงแต่พอน้ำมากไปครับมันหนักเริ่มหนักหัวก่อนเพราะธรรมชาติของน้ำมันจะจมลงไปในดินนะครับมันก็จะต้องหัวมันเริ่มหนักนั่งไปแล้วมันจะงอน้ำหนักหัวหนักหน้าหนักตาหนักอกหนักจิตหนักใจแล้วมันก็จมไปในหลับเราก็มาพิจารณาดูนะครับทีนี้ธรรมชาติของไฟมันลอยขึ้นธรรมชาติของไฟนี้มันลอยขึ้นพอนั่งไปมันร้อนก้อนร้อนหัวเข่าร้อนเอวร้อนหลังร้อนอกร้อนใจเลิกดีกว่าลอยออกจากกรรมที่ทำกรรมฐานไปแล้วลอยออกไปก่อนเนี่ยเห็นไหมมันจะลอยออกไปแล้วทีนี้ถ้าพอธาตุลมมากไปคิดนู่นคิดนี่กระดุกกระดิกเดี๋ยวคันตรงนั้นเดี๋ยวเกิดตรงนี้เดี๋ยวปนนั้นเดี๋ยวหันดูนู่นเดี๋ยวหันนี่เนี่ยมันพัดไปมาเคลื่อนไหวเราจะปรับยังไงให้มันสมดุลกันให้หมดในวันดินน้ำไฟลมเนี่ยไม่ให้แข็งเกินไปไม่ให้หนักเกินไปไม่ให้ร้อนเกินไปไม่ให้ตึงเกินไปปรับให้พอดีพอปรับพอดีนะมันจะเกิดทุกข์น้อยก็คือความสุขขึ้นเกิดปิติเกิดเบากายเบาใจเกิดยังเหลืออีก13 นาทีนะครับลองดูนะอย่าหมายถึงอย่าส่วนมากไปนึกจะให้สงบจะให้เกิดนิมิตจะให้จิตเป็นหนึ่งไปที่ตรงโน้นตรงนั้นนะแต่บางองค์ก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องไอ้นั้นเลยคิดแต่ว่าจะหลับอย่างเดียวแล้วสังเกตดูพระองค์บอกไว้แล้วว่าเมื่อใดที่เราง่วงเหงาหาวนอนเนี่ยเราจะไม่นึกถึงแสงสว่าง
สังเกตเนี่ยคนไหนที่ง่วงอยู่เนี่ยสังเกตมันไม่นึกถึงแสงสว่างมันนึกแต่มืดตะลึดตื้อนึกกับเนี่ยแล้วการนึกถึงแสงสว่างเป็นอุบายที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ให้กับพระโมคคัลลาที่ก็แปลเป็นว่าอโลกสัญญาทำจิตให้สว่างนึกถึงแสงสว่างลองทำจิตนึกถึงว่าเนี่ยตอนนี้เช้าแล้วนะดวงอาทิตย์กำลังขึ้นมันกำลังลองนึกถึงแสงสว่างอะไรแล้วท่านจะไม่หลับแต่ถ้าท่านนึกว่ามันยังมืดอยู่ยังไม่สว่างก็มันจะมืดเลยครับแล้วมันก็ไม่มีแสงในจิตไม่มีแสงในจิตเลยอันนี้หนึ่งคือนึกถึงแสงสว่างสองนึกถึงแสงสว่างทำใจให้เปิดเผยถ้าคนไหนง่วงเนี่ยสังเกตได้มันไม่ทำใจให้เปิดเผยหรอกคนไหนที่นั่งง่วงเนี่ยมันไม่ทำใจให้เปิดเผยมันจะทำใจปกปิดใจเนี่ยมันไม่ออกมาอยู่ข้างนอกแล้วมันจะหดเข้าไปอยู่ข้างในมันไม่ใสมันไม่ออกไปข้างนอกแล้วมันจะเข้าไปข้างในมันจะใจไม่เปิดถ้าเราจะทำให้ใจเปิดเผยยังไงอ่ะเราต้องเอาใจเอาตัวรู้ของเราเนี่ยตัวใจเนี่ยออกมาอยู่ข้างนอกแล้วก็ให้เห็นว่ากายนั่งอยู่นี่เรียกว่าใจเปิดเผยจะเห็นว่าร่างกายของเราเนี่ยนั่งอยู่ในใจนี่เรียกว่าใจเปิดเผยใจเปิดเผยเห็นว่าร่างกายของเราเนี่ยนั่งอยู่ในใจเห็นว่าร่างกายของเรานี่นั่งอยู่ในใจแต่ในกายยังมืดอยู่นี่ข้อที่สองส่วนข้อที่สามเมื่อทำใจของเราให้เปิดเผยเห็นกายของเรานั่งอยู่ในใจแล้วเนี่ยแต่จะเห็นกายนี้ยังมืดอยู่พระองค์บอกว่าทำจิตให้ผ่องใสไอ้ตัวมืดไม่ใช่จิตไอ้ตัวมืดไม่ใช่ตัวเห็นนะครับตัวมืดมันมืดอยู่อย่างนั้นแหละไอ้ตัวเห็นไม่ใช่มืดไอ้ที่มืดไม่ได้เห็นไอ้ที่มืดไม่ได้เห็นไอ้ที่เห็นไม่ได้มืดนั่นแหละแล้วไอ้ที่เห็นไม่ได้รู้ไม่ใช่จิตไอ้จิตไม่ได้เห็นมันจะจิตมันจะเห็นว่าตัวมืดอยู่ตัวหนึ่งตัวเห็นอยู่ตัวหนึ่งตัวจิตที่รู้จิตที่รู้อยู่นั่นแหละพระองค์จึงบอกว่าทำจิตให้ผ่องให้ใสขึ้นใสขึ้นพอจิตสงสัยไอ้ความมืดมันจะออกจากจิตมันก็จะใสก็สังเกตดูนะในขณะที่เราหลับตามันมืดอยู่เนี่ยไอ้ความใสมันยังอยู่ข้างในเหมือนกับแก้วตาก็เรายังใสเพราะว่าทำจิตให้ผ่องใสเนี่ยสามตัวนึกถึงแสงสว่างทำใจให้เปิดเผยแล้วก็ทำจิตให้ผ่องใสพอจิตผ่องใสเนี่ยความมืดมันไม่มาครอบงำหายง่วงมันปิดทิ้งเลยขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำหรือไม่ทำเท่านั้นเองเพราะเราปรารถนาอย่างไรเราก็ได้เนื้อนะปรารถนาง่วงก็ได้ง่วงปรารถนาทำอะไรทำให้ปวดทำให้เข็ดเราก็ได้ปวดได้เข็ดเราทำให้เบื่อมันก็เบื่อเราทำให้เซ็งมันก็เซ็งทำให้ขี้เกียจขี้ค้านมันก็ขี้เกียจขี้ค้านทำให้ฟุ้งซ่านมันก็ฟุ้งซ่านทำให้สงบมันก็สงบทำให้มืดมันก็มืดทำให้สว่างมันก็สว่างทำให้รู้มันก็รู้ทำให้ตื่นมันก็ตื่นทำให้ละถ้าเราทำเองแล้วก็นั้นเราทำเองเราจะทำยังไงก็แล้วแต่เราเลือกทำเอาเองนะครับเลือกทำเอาเองนะครับขึ้นอยู่กับว่าเรามีความศรัทธาแค่ไหนมีความเพียรแค่ไหนมีสติแค่ไหนมีความตั้งใจมีสมาธิแบบไหนมีปัญญาแค่ไหนเราเลือกเราทำเองทั้งนั้นเลยจะทำให้
จิตใจก็เราสงบจะทำให้ร่มเย็นทำให้เราไม่ทุกข์ทำให้เรามืดตะลึดตื้อหรือจะทำให้สว่างทำให้ไม่เกิดปัญญาหรือจะทำให้เกิดปัญญาทำให้มีศีลหรือทำให้มีศีลทำให้มีสมาธิหรือทำให้เกิดราคะทำให้เกิดโทสะทำให้เกิดโมหะทำให้ขี้เกียจขี้ค้านทำให้ฟุ้งซ่านรำคาญทำให้เป็นสมาธิทำให้เป็นมหคตาจิตทำให้จิตตั้งมั่นไม่ตั้งมั่นทำให้จิตอิสระจิตเราทำเองทั้งนั้นเลือกเอาเนี่ยทำให้ขี้เกียจขี้ค้านทำให้ขยันมันอยู่ที่ไม่มีใครที่จะมาบังคับเราได้ไม่มีใครบังคับเราได้นะครับจะไปนรกจะไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นยมเป็นยักษ์เป็นพระอริยเจ้าอยู่ที่เราทำให้เป็นบุญทำให้เป็นบาปทำให้เป็นโทษทำให้เกิดประโยชน์เราทำเองนะเราก็เลือกเอานะครับเราเลือกเอาเราปรารถนาอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้นแล้วก็ได้รับผลอย่างที่เราปรารถนาแต่บางทีเราปรารถนาอยากจะได้เป็นผู้มีศีลมีสมาธิมีปัญญาปรารถนามรรคผลวันแต่เราไม่ได้ทำตามที่เราปรารถนาเราจึงไม่ได้รับผลยังเหลืออีก7 นาทีแล้วนะครับยังไม่ถึงเวลาตื่นก็ให้พักผ่อนไปก่อนก็แล้วกันแต่ประมวลแล้วผมถ้าให้คะแนนนะเนี่ยที่มานั่งกันทั้งหมดเนี่ยมันเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากที่จะไม่ใส่ใจไม่สนใจหลักแต่บางทีใส่ใจนั่นแหละนะครับอยากรู้อยากเป็นแต่มันสู้ไม่ไหวเพราะอินทรีย์เรามันอ่อนความศรัทธาก็เรามันยังน้อยความเพียรเรายังน้อยสติเรายังน้อยแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้ตัวเราเนี่ยเป็นไม่ได้ตั้งใจว่าให้เราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไม่ได้ตั้งใจที่จะเว้นความชั่วไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำให้มันดีไม่ได้ตั้งใจให้มันสงบสะอาดบริสุทธิ์ไม่ได้ตั้งใจว่าปฏิบัติให้มันดีให้มันตรงให้มันรู้ออกจากทุกข์ให้มันสงบเราไม่ได้ตั้งใจดังนั้นมากเราปล่อยให้มันเป็นไปเสียมากกว่าเนี่ยยังไม่ถึงเวลาก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันเช้าแล้วค่อยทำความเปลี่ยนเห็นไหมฉันเช้าแล้วก็ค่อยทำความเปลี่ยนพอฉันเช้ารีบเลยนะสังเกตไหมเนี่ยพอปิ้งกระปี้กระเป๋ากระชุ่มกระชวยเนี่ยเกรียมพอมาขวาบาดเช็ดเรียบร้อยแล้วเตรียมแล้วรวดเร็วคล่องแคล่วควรแก่การงานมีสติมีสติเป็นมองไปนี่ปุ๊บพิจารณาไว้ก่อนมาเลยจะเอาถาดไหนดีวะเอาอะไรอุ้ยรวดเร็วมากแต่พอมาทำกรรมฐานสมถะวิปัสสนาอย่างมันเอื่อยเฉยเลื่อยเปื่อยรีบมากเลยนะครับปุ๊บไปแล้วแค่ไปนอนเอาแรงไว้ก่อนแล้วตั้งเดี๋ยวก็ตีละครั้งก็มานั่งใหม่เอาอีกแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าใครผมก็เป็นอย่างนั้นครับเหมือนกันทุกองค์เวลาเนี่ยพอนั่งกรรมฐานแล้วมันไม่รู้เป็นยังไงมันเสื่องมันซึมมันไม่คิดอะไรไม่เคยออกมันมืดไปทั้งหมดนะเหมือนหลวงปู่แหวนว่าถ้าพูดเรื่องทำเมียทำโมทำเมืองทำมั่วอะไรเนี่ยมันสนใจเนี่ยพอพูดธรรมะโอ้อะไรก็ไม่รู้มืดแปดด้านทำเมาทำมั่วทำเมียทำโมทำอะไรพูดกันทั้งวันทั้งคืนจกอยู่กันไม่คุยไม่ขอให้ไปพักก็ไม่พักครับโมคุยกันจนเพื่อนรำคาญข้างบอกเนี่ยเอ้ยนอนได้แล้วก็ให้ไปพักให้ไปนอนไม่นอนไม่หลับไม่นอนแต่เวลาพอมานั่งกรรมฐานไหว้พระสวดมนต์จะนอนจะพักขึ้นมาเนี่ย
เขาให้ไปพักให้ไปกำหนดให้ไปพักไปนอนกลับไม่นอนไม่พักเวลามาเพียรจะพักก็ให้พักกลับไปเพียรขนาดตีหนึ่งตีสองแล้วยังวูบอยู่ตามปกเหมือนกับไปนั่นน่ะไอ้ผีอะไรที่มันเป็นแสงสว่างที่มันมีแต่หัวแล้วก็มีไส้มีพุงผีกระปล่อยวูบอยู่ผมเดินไปดูนะบางซุ้มเงียบนะแต่ว่าแสงยังวูบอยู่ในซุ้มไม่รู้ผี ยังวูบอยู่นะแล้วบางองค์ก็นะง่วงเต็มทีแล้วแต่ยังเพียรยังอดทนที่จะดูให้มันจบเนี่ยใครมันจะชนะวะ ยังอีก3 นาทีแล้วนะครับถ้าไม่พูดอย่างนี้มันก็ไม่หลับมันไม่ตื่นให้มันเข้ากับกิเลสได้มันก็จะตื่นแล้วถามว่าพอเราพูดอย่างนี้ท่านก็บางองค์ก็คิดว่าไม่รู้พูดอะไรรำคาญชิบหายไม่มีธรรมะเลยมีแต่ทำมั่วทำเลยบอกไอ้นี่แหละครับไอ้มันมั่วอย่างนี้ครับท่านไม่หลับอย่างน้อยก็หงุดหงิดอย่างน้อยก็รำคาญแล้วก็ทำให้ท่านตื่นแล้วท่านก็ต้องอดทนขันติเป็นเครื่องขูดขัดเกากิเลสอย่างยิ่งทนฝึกบ่อยๆที่หลังใครมาทำให้เราโมโหโทโสอะไรมันทนได้มากขึ้นในที่สุดท่านก็จะพูดไปนะจะพูดน้ำลายแตกเปลือกก็พูดไปนะก็พูดไปเดี๋ยวมันเหนื่อยมันหยุดเองแล้วมันก็จะทำให้จิตของเราเนี่ยตื่นอย่าลืมนะครับที่พระองค์ใช้โมกขลานี่เป็นข้อ 1เท่านั้นนะนึกถึงแสงสว่าง 2ทำใจให้เปิดเผย 3ทำจิตให้ผ่องใสแล้วท่านจะไม่ง่วงแต่ถ้าคนง่วงแล้วมันไม่นึกถึงแสงสว่างใจมันไม่เปิดเผยจิตมันไม่ผ่องใสจิตมันมัวมันหมองมันมืดมันมิดนี่ผมจำผมพออ่านพับพอเจอพับผมก็เอามาฝึกนี่ถ้าคนไหนถ้าเราง่วงเรามานั่งแช่มันจะติดสมัยก่อนเนี่ยพอง่วงผมนั่งเมาง่วงอยู่นะจนมันเฮ้ยได้หมดเวลาทักที ตอนหลังนี่ผมไม่เอาแล้วผมนั่งถ้ามันเกิดกุ๊บยิบเนี่ยผมจะต้องเปลี่ยนทันทีเลยต้องเปลี่ยนทันทีเลยจับคือถ้าพอเปิดพับต้องกระปี้กระเป๋าไม่ให้ไม่มานั่งแบบนั่งอย่างนี้ไม่เอาแล้วอินทรีย์มันอ่อนแล้วจิตมันหดมันพอจิตหดเราไม่เติมพลังจิตมันก็ห่อพอจิตห่อแล้วยังไม่เติมพลังจิตมันก็เหี่ยวแล้วยังไม่เติมพลังจิตมันก็ง่วงแล้วเรายังไม่เติมพลังจิตมันก็หาวแล้วยังไม่เติมพลังมันก็นอนแล้วยังไม่ทำให้ตื่นมันก็หลับมันเป็นอินทรีย์ที่มันอ่อนลงอย่างนั้นพอตื่นขึ้นมาปั๊บเนี่ยไม่ว่าผมพอตื่นขึ้นมาหน่อยส่วนมากผมนอนก็เกือบ4 ทุ่มเกือบ5 ทุ่มนอนหลับไปแค่อีกเดียวนั่นนะมันอิ่มแล้วตื่นมาตอนเที่ยง29 นาทีพอตื่นพับผมจะดูนาฬิกาพอตื่นพับเราก็กินน้ำร้อนพับก็นั่งทันทีเลยจะไม่แถมจะไม่แถมพอนั่งพับเรามานั่งว่ามันยังเจ็บตรงไหนมันยังติดอยู่ตรงไหนมันปวดยังไงเราก็นั่งแก้ไขตัวเองอยู่แล้วมันการเราทำอยู่อย่างนี้บ่อยๆนี่ก็โทษไม่ได้สาเหตุกับแต่ที่ผมได้เข้าใจแล้วว่าคนเราเนี้ยไม่ต้องนอนหรอกขอให้ได้สมาธิให้มีศีลได้ในสมาธิมันไม่เพลีย
ผมไปเข้ากรรมฐานอยู่45 วัน45 วันตอนนั้นเขาบังคับเจ้าอาวาสต้องไปเข้ากรรมฐานผมไม่ฉันข้าวอยู่30 วันไม่ฉันข้าว30 วันไม่นอน10 วันสุดท้ายก็ไม่เห็นยืนเดินนั่งยืนนั่งอยู่ตลอดก็มาถามไม่เห็นว่ามันจะเป็นอะไรนี่สาเหตุมาจากการที่ผมเคยอธิษฐานไม่นอนอยู่7 เดือนแล้วทีหลังรู้ความจริงแล้วไม่จำเป็นต้องนอนไม่จำเป็นต้องนอนเพียงเราได้สมาธิพอสงบเกิดปิติซะมันอิ่มไม่งกไม่บางครั้งผม2-3 วันผมไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยมันไม่หลับไม่หลับเลยมันไม่หลับเดี๋ยวนี้แบบว่ามันไม่หลับก็ดีนะไม่หลับก็ดีนะหลับก็ดีถ้ามันจะหลับก็ขอให้มันหลับไปแต่ว่ามันหลับแค่นิดเดียวนะตอนนี้ก็ขออาราธนานิมนต์นะครับอาราธนานิมนต์ก็ขออนุโมทนาบุญกุศลที่ท่านได้ลุกขึ้นมาทำความเพียรในรุ่งอรุณของวันนี้ขอพระอานิสงส์ผลแห่งทานอันใดที่ท่านได้เสียสละจาคะทำบุญมาดีแล้วจงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายจงสมบูรณ์พูนผลเรื่องของอุปโภคบริโภคมีพลานามัยแข็งแรงปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัยไกลจากอุปสรรคเครื่องเศร้าหมองจิตใจอันใดที่บังเกิดมีขึ้นมาแล้วก็พลันมาลายหายไปด้วยพลานิสงส์ผลแห่งทานที่ท่านได้เสียสละจาคะทำบุญมาดีแล้วศีลอันใดที่ท่านสำรวมระวังจนกายใจเป็นปกติขอพลานิสงส์ผลแห่งศีลจงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายจงประสบพบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในโภคทรัพย์ปัญหานานับประการที่บังเกิดมีขึ้นมาแล้วก็พลันมาลายหายไปด้วยพลานิสงส์ผลแห่งศีลแถมยังเป็นผู้ที่งามสมวัยสมฐานะสมหน้าที่สมาธิอันใดที่ท่านตั้งใจบริกรรมภาวนาฟังธรรมด้วยดีจนจิตใจสงบแน่วแน่นิ่งดิ่งลงไปในขณะจิตนั้นขออำนาจจิตอันตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอันเกิดจากพลังแห่งสมาธิในขณะหนึ่งจิตนั้นจงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายไม่ว่าจะคิดทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็สำเร็จความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยอำนาจใจอันตั้งมั่นนั้นเกิดจากพลังแห่งสมาธิในขณะหนึ่งจิตนั้นธรรมะอันใดที่ท่านได้ยินแล้วในรุ่งอรุณของวันนี้ก็ขอให้เป็นข้อคิดสะกิดเตือนใจขอให้เกิดดวงปัญญาสว่างไสวขึ้นมาในดวงจิตสามารถพิจารณาตัวเองเห็นตัวเองรู้จักตัวเองเข้าใจตัวเองรู้จักฝึกหัดตัวเองรู้จักปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้พ้นภาวะแห่งความเป็นทุกข์อันเกิดจากธรรมะอันเกิดจากปัญญาที่ได้ยินได้ฟังแล้วในรุ่งอรุณของวันนี้ถ้าพวกเราทั้งหลายยังเวียนว่ายตายเกิดในวัฏทุกข์ก็ขอให้สมบูรณ์ผลผลด้วยสมบัติทั้ง3ประการถ้าพวกเราทั้งหลายเบื่อหน่ายคิดที่จะคลายจากความทุกข์ทั้งปวงทั้งมวลนั้นจงเพิ่มพูนสร้างสรรค์ศรัทธาศึกษาในพุทธธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าและพระอริยสาวกอริยครูทั้งหลายด้วยการน้อมนำมาขอบคิดใคร่ครวญทำความเข้าใจให้รู้จักให้รู้จริงให้รู้แจ้งให้รู้จบให้หมดความกังขาให้หมดความสงสัยแล้วน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติให้เป็นผู้ที่เจริญด้วยศรัทธาให้เป็นผู้ที่เจริญด้วยความภาคเพียรให้เป็นผู้ที่เจริญด้วยสติให้เป็นผู้ที่เจริญด้วยสมาธิให้เป็นผู้ที่เจริญด้วยปัญญาจนบังเกิดญาณกำจัดอาสวะกิเลสเหตุที่เป็นทุกข์ให้หมดไปสิ้นไปเป็นปัจจัยให้ถึงพระนิพพานโดยที่สุดทุกรูปทุกนามทุกท่านเทินหลังจากบอกวันแล้วก็จะไม่พร้อมกันตอนนี้เราพร้อมกัน1 เดียวนะครับ200 กว่ารูปกัน1 เดียววันนี้หลวงพี่สันติเขมาพี่รัตโตพร้อมคณะศิษย์มีคุณภูมิปัญญาคุณสิภาลักษณ์จารัตพรท่านอาจารย์ท่านเป็นลูกกรรมที่นี่นะครับพาญาติโยมมารับภัตตาหาร2 วันวันนี้พรุ่งนี้เราให้พรกันเองกับหลวงพี่หลวงพ่อหลายรูปนะครับได้ถวายปัจจัยให้ผมมาก็ตั้งเจตนาว่าถวายมาแล้วท่านว่าไม่ต้องออกชื่อก็ได้ถวายไปแล้วเป็นบุญตั้งเจตนาว่าเป็นบุญก็ใ
ให้พรกันเองในหมู่พวกเราเนี่ยนะวันนี้หลวงพี่สันติเขมาพิรัตโตนะครับคุณภูมิปัญญาสิภาลักษณ์จารัตพรกับท่านอาจารย์วายโยด้วยนะท่านอาจารย์วายโยท้องลูกศิษย์ถวายตลอดงานตลอดการเมื่อวานโยมโกดังใกล้ๆเนี่ยเอาขนมปังมาถวายตั้งบนโต๊ะไว้เรียบร้อยแล้วรับพรกันเองเนาะอนุโมทนาบุญกับหลวงพี่สันติเขมาพิรัตโตนะครับสัพพโรกาเวเนโมนโอสัมปสันตัมปวัจจิตโอสัพพเวรมเอติโยเววันภาวะอภิวาอะลาหลวงพี่รูปไหนนะที่ขอท่านอาจารย์สอนวิธียืนวิธีเดินยกหนอนนสมใจแล้วนะหลวงพี่เนาะสาธุครับเดี๋ยวรอพระปกตะอาจารย์อีกรูปท่านอาพาธนะครับ เดี๋ยวกำลังไปพามา วันนี้แถวไหนไม่รู้เนาะแถว5เนาะแถว5เมื่อคืนเหยียบไปเลยนะอย่าไปกระจายข่าวอะไรนะยอดพระพี่เดี๋ยวเขาจะตื่นเต้นลูกกรรม207 รูปนะรู้กันแค่นี้พออย่าไปพูดดังมายังอาจารย์กรรมก็60 รูปรวมแล้ว267 รูปนะครับอยู่ไกลไหมครับอาจารย์กรรมเราอ๋ออยู่ป่าเฮลแบบท่านเตรียมพร้อมไง ครับของผมนี่ผมอวยพรให้พระลูกวัดประจำแหละบางทีจะเดินทางไปไหนหรือว่าจะทำอะไรอย่าลืมเรียก1669นะพระเราก็มีศาลาเราก็พร้อมอวยพรลูกวัดนะ ลงมีเป็น100 ใบ นะครับผมพุทธที่วัดผมนะไม่ได้ว่าท่านนะเดี๋ยวท่านจะคิดมากแล้วก็อาจารย์เติมวันก่อนแกก็จองตั๋วเครื่องบินกลับบ้านไปสายการบินอะไรไปวิบัติแอร์เวย์ครับ หยอกกันแรงบางทีเล่นที่วัดเนอะเมื่อก่อนที่จะมาเนี่ยมีเรื่องเล่าสัก1 นาทีนะเอาแคบลงมาลูกศิษย์ผมอะมาตัดหญ้าในวัดนะใส่ชุดแบบบ้านๆอะคุมผ้าคุมอะไรมาเรียบร้อยหน้ากากไอ้โม่งอะนะแล้ววันนั้นนะขอกำลังนักโทษมาพอดีก็ทำงานทั้งวันอะทำเสร็จแล้วไอ้ผู้คุมอะเขาเรียกนักโทษขึ้นรถไปขึ้นรถกลับลูกศิษย์ผมมันก็ไม่รู้นะเห็นเขาเรียกนึกว่าจะพาไปช่วยงานที่อื่นต่อมันก็ขึ้น
รถนักโทษกลับไปกับเขาด้วย งงไอ้นักโทษก็งงแต่ยอดทำไมมันเพิ่มวะคือมันก็ปิดหน้าปิดตานะงงโอ้อย่างนี้ก็มีเนาะ ขึ้นรถนักโทษกลับไปกับเขาลูกอาต้อยอาจารย์ หน้าปักทางเข้าวัดมายังนี่ใครไปตามมาอ๋อเอา3 ล้ออ๋อเอา3 ล้อไปรับที่ประตูเครื่องเลยเมื่อวานใครได้ชิมอะไรห่อหมกบางงาเนอะโอ้เขาทำที่ตำบลกระไหลนะครับเดี๋ยววันที่18เรียงอีกวันหนึ่งครับห่อหมกปลาหลวงพ่อทำให้ผมอายหลวงพ่อบอกนี่ห่อหมกปลาทะเลน้ำลึกเลยนะลึกเท่าไหร่ลึก2 เมตร ผมก็อายไม่รู้จะพูดยังไงโยมอาจารย์นี่หลวงพ่อบอกไว้นะปลาทะเลน้ำลึกเนี่ยหายากมาก2 เมตรก็คือเท่าศีรษะเรานะครับแต่รสชาติอร่อยนะครับ เป็นอาหารขึ้นชื่อทางพังงาแล้วก็ภูเก็ตนะครับห่อหมกปลาไม่คาวแล้วก็หมดนะครับวันที่เท่าไหร่ไปวันนี้วันที่16นะวันที่18เดี๋ยวจะไปย้ายสัญจรนะครับสัญจรจากโน่นไปที่องค์หน้าพระใหญ่นะครับตอนค่ำฮะไปเจริญอิติปิโส108นะครับพาท่านไปดูวิวหลักล้านนะครับพอตอนเย็นจะเห็นตอนเช้าตอนเย็นเห็นวิวหันไปทางด้านนู้นครับเมื่อหลายปีแล้วเนาะเราลงเสาเอกนะครับเสาเอกแล้วก็มาหล่อพระนะครับที่องค์พระใหญ่ที่ด้านหน้าวัดนะครับมีหลายรูปนะที่ได้มากันนะครับแล้วก็มากันทุกปีเนี่ยอาจารย์มหากิจจาเนี่ยเห็นอยู่ทุกปีนะครับท่านเป็นพระมหาเถระที่น่ารักนะครับ50 พรรษาแล้วครับมาเข้าปริวาสทุกปีนิมนต์ครับนิมนต์
อัลโหล วันนี้แถวที่เท่าไหร่แถวที่ห้าแถวที่ห้าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอให้พระอาจารย์กรรมไปก่อนนะท่านพระอาจารย์กรรมอาคันตุกะก็นิมนต์ไปฉันนู่นนะไปฉันที่ศาลาหลังนู่นหลังไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพวกเราค่อยไปทีหลัง วันนี้ได้ทราบข่าวว่ามีผัดไทยมีผัดไทยแล้วก็มีอุตกังนะข้าวต้มอ๋อเนี่ยคันตุกะจะกลับเลยเหรอไม่ฉันก่อนล่ะอากาศเย็นโภชเนมตัญยุตุงอภุงเป็นประมาณปฏิสังขายโยนิโสคนจนข้าวมันน้อยเอากอยมาปนกินแก้จนปฏิเสวามิ แถวที่ห้าเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์กรรมไปแป๊บหนึ่งอย่าไปรัดนะอย่าไปรัดคิวตรงนี้ไม่เอาเดินออกไปทางนู้นทางหลวงพ่อทันใจวิหารน้อยนะทางที่เราไปบิณฑบาตนั่นแหละแล้วก็ค่อยๆไปช้าๆไม่ต้องรีบฮะบางรูปอาจจะพิจารณานานหน่อยอาจจะพิจารณานานหน่อยว่าจะตักก๋วยเตี๋ยวดีหรือจะตักถั่วงอกดี อิมัสมิงริมฝั่งอิมังปาลาอีกทั้งกุ้งแห้งนาลีสุขารูไม่มีเลยวันก่อนนั้นผมได้มากระบอกนึงผมกินคนเดียวหมดเลยผมไม่ให้แบ่งเขาเลย นาลีสุขารู วาลีกระด้างเปื่อยมีอยู่ นาลีสุขารูไม่มียังไม่มีเดี๋ยวจะมาเป็นระยะนิมนต์นะครับนิมนต์แถวที่ห้าตามไปเลยนิมนต์ตามไปเลยแถวที่ห้าแถวที่หกแถวที่เจ็ดแถวพิเศษเอาไว้ทีหลัง แล้วก็แถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สามแถวที่สี่ตามไปนะใครฉันเยอะก็ตักเยอะใครฉันน้อยก็ตักน้อยนะบอกว่าโภชเนมตัญยุตุงเอาพุงเป็นประมาณเขาบอกว่าอาหารที่เราพิจารณาเนี่ยถ้าเราพิจารณาปฏิสังขายโยไม่ได้ก็พิจารณาอย่างหนึ่งมีกินปันกันกินมีกินอยากกันกินแล้วอยากกัดกันการกินกันอยู่ใครไม่สู้พ่อการพายการถ่อพ่อไม่สู้ใครค่ายแตงโมพุงโลตีนเย็นงานกันเบื่อเหม็นข้าวปลากินได้อย่าตรงเตงตรงว้าวกินแต่ของเขาของเราเก็บไว้ขี้เกียจเป็นเสน่ห์สังคมไม่นิยมคนขี้เกียจเหมือนแมลงวันขยันเหมือนแมลงพึ่งมีสลึงพึ่งมันจบไปครบบาทอย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจงอย่าจ่ายลงให้มากจะยากนานแม่กินข้าวคลุกเกลือเมื่อยามสายส่วนลูกชายสั่งเป็ดตุ๋นหนุนราศีแม่นุ่งผ้าปากก้นจนสิ้นดีลูกอัปรีสวมแอลโลโก้เหลือทน หมดนะครับเนี่ยมนค่อยๆไปไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบยังไงเราก็ได้ฉันอยู่แล้วถ้าใครจะฉันมื้อเดียวไม่ฉันก็ตามใจนะครับไม่ว่ากันไม่ว่ากันว่าใครจะฉันมากฉันน้อยใครจะฉันไม่ฉันมื้อเดียวหรือฉันสองมื้ออะไรก็ตามนะฉันด้วยอาการสำรวมนะไม่ต้องห่วงใส่ภาชนะไหนก็ได้ท
ถ้าเรามีสติในการฉัน ต่อไปก็จะมอบเอ็นประเคนไม้ให้กับทั้งส่วนกลาง ไม่รู้มีใครอยู่เปล่าส่วนกลางจะได้ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์กับญาติโยม แจ้งข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องการทำบุญต่างๆท1 2ำอ้าวขอเชิญเลยขอเชิญครับครับขอบพระคุณครูบาอาจารย์กับขอบพระคุณพระอาจารย์สอยหลวงพ่อสอยจันทโชโตขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระสงฆ์มหาเถระพระเถรานุเถระทุกรูปเจริญพรศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายทุกท่านธรรมสวัสดียามเจ้าวันนี้เป็นเจ้าของวันศุกร์ที่16เดือนธันวาคมพุทธศักราช2565วันนี้เป็นวันพระเป็นวันสำคัญแถมวันหนึ่งวันพระวันธรรมสวนะเป็นวันที่ญาติโยมทั้งหลายจะได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรพระปริวัติกรรมไม่ต้องปุ้นนิมนต์เลยเนอะถ้าท่านชัยวัดมาถึงแล้วก็ไม่ที่กล่องอำนวยการก็ทดสอบทดลองเมื่อดังแล้วก็นิมนต์เลยข้างในนี่ยังไม่ดังนะครับท่านอาจารย์สิริชัยในศาลาเช็คไมค์ลอยนิดหนึ่งวันนี้ก็เป็นแถมวันหนึ่งที่ญาติโยมจะได้ทำบุญตักบาตรพระปริวัติกรรมเมื่อตะกี้นี้ก็ได้รับฟังพระอาจารย์กรรมท่านพระอาจารย์สอยท่านได้ปล่อยแถวพระปริวาสก็แบ่งหน้าที่กันไปแต่ละรูปแต่ละองค์มีหน้าที่ทำบางองค์บางตนนี่ตื่นตั้งแต่เจ้าแม่ครัวทำกับข้าวแล้วทำอาหารแล้วก็มีพระคุณเจ้าฝ่ายอาหารตนแต่ละองค์แต่ละตนนี่โอ้หุ่นบึกบึนเลยยกหม้อใหญ่ๆมาตั้งไว้คอยบริการเตรียมที่จะให้พระคุณเจ้าเปิดมาฉันอย่างสะดวกสบายบางรูปบางองค์ก็มีหน้าที่เกี่ยวกับแสงสีไฟเนี่ยทำความสะอาดบ้องยังพ่องโอ้ช่วยกันวันนี้เป็นวันศีลเนอะศรัทธาญาติโยมที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่อยู่ทางบ้านแต่เจ้านี่ท่านพระอาจารย์วิระท่านได้แจ้งยอดตะวานี่ก็มีแต่วันนี้เจ้านี้นี่แน่นอนยอดพระสงฆ์ที่มาร่วมปฏิบัติธรรมลูกกรรมนี่มีอยู่207รูปแล้วก็พระอาจารย์กรรมนี่มี60รวมแล้วเป็น267รูปเนี่ย267เจริญพรเนอะศรัทธาญาติโยมมาร่วมบุญร่วมกุศลตั้งปุณทำไมพร้อมแล้วก็นิมนต์นะครับไม่ที่โต๊ะแม่บ้านที่โต๊ะที่อันใบสีรักษาไว้ให้เพิ่นมีนี่ตัวเดียวไผ่เอาใส่ย่ามไปไหนระบุไผ่เอาไม้ลอยไปหน่อยในตู้กันนี่อู้แล้วเอาใส่ในตู้ฮะเนาะ เอาใส่ในตู้บริจาคกันคือหมู่ที่ปูจาใบสีรักษาไว้ถึงไม้ถึงทานใจแล้วก็เอาลงไปกล่องประชาสัมพันธ์ทั้งลุ่มพุ่นเดี๋ยวรอสักกรรมเนอะทางบนนี่ก็มีไม้สายตัวเดียวแล้วก็ไม้ลอยแถมตัวไม้ลอยแถมตัวนั่นเริ่มไปเซาะช่วยเพิ่น
ฮับตุลุงมาก็ต้องเป็นธุระแปลงไม้ให้ตุลุง วันที่20เนอะญาติโยมไปร่วมกันเททองหล่อพระประธานที่เหล่ามณฑาทิพย์บ้านเหล่าเป้าวัดใหม่วันที่20เนอะบ่าย2 โมงพระสงฆ์ที่มาปริวาสในเปิกก็อย่าไปหมดเลยไปเททองหล่อพระที่เหล่ามณฑาทิพย์ก็ขอเจริญพรเชิญญาติโยมทุกท่านแล้วก็วันที่18กลางคืนเวลา18 นาฬิกาเป็นต้นไปเชิญญาติโยมมาร่วมกันสวดอิติปิโส108ธรรมจักรกับปวัตนสูตรที่องค์พระใหญ่ตีนาวัดเฮานี่เนอะวันที่18เมื่อคืน18วันที่18ก็18 นาฬิกา6 โมงแรงสวดอิติปิโส108แล้วก็ธรรมจักรกับปวัตนสูตรที่องค์พระใหญ่พระสงฆ์ทั้งนั้นก็จะไปรวมกันที่นั่นก็ขอเจริญพรเชิญญาติโยมโดยนะบางท่านก็มาใส่บาตรตลอดทุกวันทุกเจ้าบักขาดก็เป็นที่น่าอนุโมทนามาเกิงตางแล้วเนอะญาติโยมถ้าเป็นนักวิ่งก็มาเกิงตางวันนี้วันที่16ครึ่งทางแล้วนะไปถึงเจ้าวันที่22มาเจ้าสุดท้ายทางโน้นพร้อมหรือยังนิมนต์เลยครับเช็ค1 2 3 4เลขไม้เด็มน้อยนึกจ่ามันยำตึงด้วยศิริชัยก็ต้องขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่ปึงขอแนบไตรไว้สาถวายความเคารพในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวีอาจารย์นิวัฒน์ประธานในการจัดงานท่านเจ้าวาดวัดม่อนฤาษีปักทางสามัคคีแล้วก็ไว้สาบารมีธรรมครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์ด้วยความเคารพก็ความเจริญในธรรมเจริญปรมายังบรรดาพ่อออกไม่ออกศรัทธาท่านสาธุชนญาติโยมทั้งหลายที่กำลังมาก็ดีเนาะ ขณะนี้ครูบาอาจารย์ก็กำลังรับจังหันข้าวต้มนะแล้วก็ทางบริเวณในศาลาหรือว่าวิหารหลวงพ่อทันใจศรัทธาก็กำลังใส่ขันสินขันสุมมาใส่ขันแก้วทั้ง3ญาติโยมที่มาแล้วก็ดีเนาะวันนี้18 องศาก็เหมยตกเฮ้ย ก็เปิ้นก็กำลังมากันก็ประกาศเอาฤกษ์เอาชัยก่อนนะฮะอันนี้ก็เปิ้นถวาย 1,000 บาทพระอาจารย์ณรงค์นะกตะเวทีท่านพระอาจารย์ณรงค์กตะเวทีจากนครราชสีมาโคราชทำบุญวันคล้ายวันเกิดแฮปปี้เบิร์ธเดย์วันนี้16 ธันวานะฮะท่านอาจารย์ก็ร่วมทำบุญถวายอุทิศบุญกุศลแด่ดวงวิญญาณของคุณพ่อพิสิทธิ์นะและก็คุณแม่สมานกลิ่นเทียนกลิ่นทองนะฮะปุ่นเทียนกลิ่นทองนะฮะจำนวน 1,000 บาทสาธุสาธุอนุโมทนาขอบคุณในเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระอาจารย์ณรงค์กตะเวทีขอให้ท่านพระอาจารย์มีสุขภาพพรรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรงได้ปฏิบัติธรรมนะให้เหตุให้ทำเจ๊ก1,000 บาทนะครับเนาะท่านอาจารย์ณรงค์กตะเวทีนะคณะกรรมการแล้วอันนี้พี่ไอ้วันลบพระนาทองเนอะพี่ไอ้วันลบใจพระนาทองพี่ไอ้ไตหัวไอ้วันลบนางศรีนวลใจพระนาทองโฆษกประจำงานเฮาเพิ่นอยู่ทางนอกพุ่นเนอะเพิ่นประจำการอยู่ทางนอกบ้านปากตางสามัคคีโดยหล่อของเขานี่เองลูกบุญวันนี้นะฮะให้เพิ่นทำบุญไปจิตตะดวงวิญญาณของพ่อเฮือนนะฮะแล้วก็แม่ฟองใจพระนาทอง100 บาท
ทำบุญไปหาดวงวิญญาณของพ่อยวงแม่เตี้ยงยาจำนวน100 บาทด้านเป็น1 บาทรวมเป็น300 บาทนะสาธุสาธุอนุโมทนาเด้อนอกจากนั้นก็มีนะฮะที่เป็นร่วมบุญกับท่านพระมหาสมชาตปัญโยโอ้ขอบคุณท่านอาจารย์ฮะมันไกลไหมดิขึ้นใหม่เนาะครับเดี๋ยวก็ดีไปเองครับอาจารย์ยังชัดมาละมันก็มีเป็นบางครั้ง เป็นบางครั้งแต่ใช้ได้ แต่ดังอยู่นะเอาอย่าเจริญพรโยมนะอันนี้เราจดเนี่ยกรรมการก็พอเลยประกาศมีก็ขอบคุณท่านอาจารย์สิริชัยนะฮะมีความเป็นห่วงว่าไมค์ดังหรือเปล่าตอนนี้ดีมาแล้วนะแผนกเสียงไฟแสงสีเสียงก็มอบหมายไว้ให้ท่านอาจารย์สิริชัยทุกปีแต่ปีนี้นี่มันคือว่าปีนี้มันหางมามันหางว่าคือเดียวแต่มันล้างมานะได้3 ปีแล้วนะเครื่องเสียงไม่ได้ใช้มาใช้ปีนี้มันก็ขี้เมี่ยงมันกินบ้างสนิมกันเนาะกับสุมาด้วยยิ่งว่าก็ยิ่งผิด มีเพิ่มเติมนะหมายมีพ่อคำตันแม่น้อยสุขใสพ่อคำตันมาหรือยังเนี่ยมาถึงวันถ้าไปมาถึงวันจนจบออกกรรมบุญนะจะได้โล่ท่านพระครูสุเมธจะให้โล่ อันนี้พ่อคำตันแม่น้อยสุขใสร่วมทำบุญตานขันเข้าไปหาพ่ออุ้ยปันแม่อุ้ยแม่อุ้ยขาเนาะปันที่วงเนอะสมาเด้อละร่วมทำบุญ100 บาทเนอะแล้วก็พ่อคำตันไปก่อยันตานไปหาพ่ออุ้ยจุ่มแม่อุ้ยทาสุขใสแล้วก็ตันไปหาน้องน้ำเนี่ยนะสุขใสปักตังสามัคคี100 บาทแล้วก็มีนายปิยะนางณวพรสุขใสตันไปหน้านะปักตังสามัคคี50 บาทเนอะเอามาเลยอีแม่เขาวันนี้พ่อคำตันแม่น้อยสุขใสก็ยังพอเดิดตานไว้ไปปักหน้าจำนวน100 บาทสาธุอนุโมทนาเด้อขอบคุณมาณโอกาสที่นี้ตัวจะปูจาใบสีนะโยมเด้อใบสีปูจาหลวงพ่อทันใจวันนี้เป็นวันอย่างเขาก็หัวอยู่อีแม่ว่าวันนี้วันอย่างก็ถูกแล้ววันที่16มันเป็นวันอย่างแต่กับวันศีลแต่วันนี้วันศีล มันมีวันนั้นไงแม่ ยกไผ่มันดูวันนี้ก็มีแม่สมบูรณ์กันทัดใจพี่น้องเหล่าปวงเสือมาแล้วดูอันนี้พี่น้องเหล่าปวงเสือร่วมทำบุญตันไปหาพ่อทุนกันทัดใจจำนวน100 บาทปดเหล่าปวงเสือนี่โปรโมเตอร์ค่ายมวยดังสอทองใบปีนี้ได้ออกงานแล้วเด้อ ปีนี้ได้ออกงานแล้วเพราะว่าเปิ้นจะมีงานแล้วนะต่อเนื่องที่แต่ละวัดเปิ้นมีปล่อยหลวงดงหลวงนี่จะมีนะ2 คืนกับเนื้องานปล่อยหลวง31 กับ 1นะฮะเอาเปิ้นเอา2 ปีควบ เรียกว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับขวัญวันปีใหม่เอามาอีแม่เอาอย่างมาจะห่มกินห่มทานนะฮะพี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลายไปที่คณะกรรมการก่อนแล้วก็จะส่งซองเป่ามาดูลงอ่านมีเพิ่มเติมตะกี้ฝากมาทางไลน์ของอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยพี่น้องอยู่ทางบ้านฟังเด้ออันนี้เปิ้นตานออนไลน์นะฝากท่านมหาสมชาติมาก็มีคุณโยมแม่กาญจนาชัยนรินทร์ศพตุ๋ยจังหวัดลำปางนี่ร่วมทำบุญมาอีก100 บาท2โยมกัญญาศรีลาพงศ์คุณโยมกัญญาศรีลาพงศ์ศพตุ๋ยลำปางร่วมทำบุญมา100 บาทงานนี้นะแล้วก็คุณแม่ศรีธรจมฟองนะแม่ศรีธรจมฟองจากป่าไผ่สันทรายร่วมทำบุญมา200 บาทนะงานกับบริวารเขาเนี่ยนะคุณแม่ศรีนวลแม่นวลเทพเสด็จจากดอยสะเก็ดร่วมทำบุญ200 บาททานท่านมหามาเนอะทานท่านมหามานะขอบคุณเนอะแล้วก็ท่านมหาจะเอาสตางค์เพิ่นโอนมาทางบัญชีของท่านมหาพุ่นนะ
แล้วก็กระเดียวฝากทุลุมามี1 ซองเนอะมีแม่จันหอมมีมากระเดียวก่อนอยู่ในถุงย่ามแต่ว่าไปงานข่าวดำแม่เขียวอินทวงศ์นะฮะบ้านห้วยทรายนะอันนี้เจ้าภาพใหญ่ ก็คือเจ้าภาพเก่าเนี่ยเปิ้นศรัทธาเดียวกันรวมทำบุญแบบ59 บาทเด้อถ้าแต่ทำบุญเจ้าอายุนะโอ้กราบขอบคุณในเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระอาจารย์สุรเชษฐ์นิสสโพโอ้มาทุกวันเมื่อวานนี้ก็มาวันนี้จากจังหวัด101นะฮะท่านอาจารย์สุรเชษฐ์ร่วมทำบุญปัจจัยอีก300 บาทนะฮะเมื่อวานก็มาวันนี้ก็มาทุกวันก็ยิ่งดีนะอาจารย์นะ แต่มาทุกวันยิ่งดีนะฮะแล้วก็พี่อ้ายก็ตานไปแล้วตุลุงยังไม่ได้ตานด้วยนะวันนี้ท่านมหาไม่ได้มานะท่านมหาเขาว่าเป็นวันพระแล้วก็จะได้ตกลงกับพี่น้องชาวบ้านว่าพรุ่งนี้จะเอาปัจจัยมาถวายทาน พวกนี้เพื่อจะมาตานเนอะนะเพราะว่าเพื่อจะตกลงกับพี่น้องชาวบ้านเหล่ามนทาทิพย์เนี่ยเหล่ามนทาทิพย์พรุ่งนี้จะเอาโหวัดมาแม่จันหอมมีมาเด้อได้ฟังก่อพี่น้องต้าก่อลุงสันก่อลุง แม่จันหอมมีมาพระเจ้าหูยานนะร่วมทำบุญการงานเข้ากำม่อนฤาษีจำนวนแบบ100 บาทเด้อฝากลูกมาเอาประกาศแล้วนะแม่เด้อเอาให้กรรมการครับนี่เป็นฝากลูกมานี่แกะเลยอ่านเรียบร้อยเนอะเชิญเจ้าโยมเจ้า ร่วมทำบุญทำกุศลจะร่วมทำบุญตันไปหน้าตันไปหาไปก็ดีมาที่ทางพ่อหลวงอุทิศจากใจเขาผู้ช่วยอบตรอน้ำจิตน้ำใจกับพี่กับน้องกับญาติกับโยมณโอกาสนี้โอ้พี่น้องใจเนี่ยไม่สุงค่าไม่สุงค่าต่างท่าว่าต่างเหล่ายาวะนะพ่อเลี้ยงต้าแม่เลี้ยงของสู้จริง อันนั้นเขาห้องว่าแม่เลี้ยงเงินล้านเพราะว่าเปิ้นถ้าว่าใครจะห้ามสั่งเนี่ยนะเปิ้นจะยกมือก่อนเปิ้นต้องยกมือก่อนเปิ้นนะแม่เลี้ยงของเขาเนี่ย เอาเรียนเชิญได้โยมนะได้ร่วมทำบุญจัดทานไปหาไผ่ไปหายังญาติกาวงศาตังผีไก่ไต่เก่าเน่าเมินก็มาแจ้งความจำนงหมายใส่ขันศิลขันสุมาไข่ใส่ขันแก้วทั้ง3เอามาถึงวันก็ได้ถึงวัน ก็คำตันแม่น้อยสุกใส่ก่อนนี่เป็นมาถึงว่าเราหลายท่านด้วยนะโยมจันทราธรตันไม่เลี้ยงจันทราแต่ว่าก็เป็นเจ้าภาพวันนี้ก็เป็นเจ้าภาพการเต้โดย บึดนันเหลิมพี่นันเหลิมบึดเอารายชื่อมาให้ตุลุงแม่ครูเขาก็มานี่ดูพ่อเทาวังใหม่คนนี้ปโตเปิ้ลล่ามลืมปุตโตอันนี้เศรษฐีเงินล้านเปิ้ลเป่งเมนวันที่18เนี่ยก็จัดการเมนแล้ว18ตอนเมนตอนเช้าแล้ว18ตอน18 นาฬิกาสวดอิติปิโส108จบนะที่ลานพระหลวงพ่อใหญ่นะที่ชมทิวทัศน์เงินล้าน ที่อาจารย์ท่านพระบดีกาวีระฐานิสโรได้ประกาศไปทิวทัศน์เงินล้านนะลุงก้านางอ่องนี่อันนี้พี่น้องไต่เนอะร่วมทำบุญทานไปหาแม่เท่านางแม่คำที่ล่วงลับไป100 บาทสาธุอนุโมทนาเด้อพี่น้องไต่เอาพระจะร่วมทำบุญกินจัดทานอย่างไรก็ดีก็เชื้อเจิญได้เนอะทำบุญทานไปหน้าทานไปหาตังญาติกาวงศาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องปู่ป้าลุงเอาอาก็ดีตังฝุงพุทธิพุทธานะตังสามีกาภริยาญาติโกโหติกายาสนิทมิตรแก้วสหายคำเนาะที่เขาเจ้าทั้งหลายได้มรณากากาศมรณะตายไปมัดแม้นว่าจิตดวงวิญญาณเขาเจ้าทั้งหลายไปสลัมคำกานะอยู่หน้าที่แห่งหนตำบลใดก็ตามฮ้อนบ่ได้อาบอยากบ่ได้กินอย่างใดก็ดีขอได้มาปัตตามาโมทนาใหม่ฮับเอาส่วนบุญกุศลที่ปอดที่แม่ที่พี่ที่น้องที่ญาติที่โยมได้ร่วมทำบุญทำกุศลในวันนี้แล้วก็นำเอาข่าวสารบุญกุศลอันนี้ไปฮอดไปถึงเติงตันปูจาใบสีใส่ขันแก้วทั้ง3เจิญนะโยมเด้อวันนี้มีเพิ่มเติมแถมนะฮะพี่น้องสดาญาติโยมทั้งหลายมีบริจาคเพิ่มเติมโอ้ท่านพระคุณเจ้านะฮะ
พระศรีหราชนะพระอาจารย์ศรีหราชธรรมวัฒโนวัดไผ่วัดไผ่เหลืองวัดไผ่เหลืองก็อยู่จังหวัดนนทบุรีเนี่ยร่วมบริจาคงานปริวาสทุกอย่างในงานวัดทุกบุญฮะร่วมทุกบุญ 1,000 บาทสาธุสาธุอนุโมทนามาณโอกาสที่นี้เป็นอย่างสูงนะฮะเนี่ยทุกเจ้าเพิ่นก็หอมนะอีแม่เขาส่วนมากนี้ไปในนี้มือนักนะ อย่ามือเบาไว้ดูลุงนะครับมันตันแล้วโดดเดี๋ยวเย็นๆไว้ก่อนลาตีนี้ยังยาวไกลต้องขอบคุณท่านพระอาจารย์ศรีหราชนะฮะธรรมวัฒโนจากวัดไผ่เหลืองจังหวัดนนทบุรีนะครับบริจาคในงานปริวัติกรรมทุกบุญนะจำนวน 1,000 บาทสาธุสาธุอนุโมทนาก็ขอบุญกุศลได้ปกปักรักษาเด้อให้ท่านทั้งหลายได้อยู่เย็นเป็นสุขขอให้โชคดีมีใจปีเก่าจะผ่านไปสิ่งเลวร้ายทั้งหลายทั้งปวงให้มันหอมมันหายไปตั้งชีวิตใหม่นะวันนี้วันที่16ละเหลือแต่15 วันปีเก่าเปลี่ยนเวียนครบมันจบแล้วนะเมตตาบารมีธรรมอาจารย์หลวงพ่อท่านพระครูผาสุกิจวิจารณ์เนาะท่านพระครูผาสุกิจวิจารณ์นะด็อกเตอร์โอ้ไว้สาบารมีธรรมอาจารย์หลวงพ่อครับนะวัดกำแพงมณีจากจังหวัดพิษณุโลกนะอุทิศบุญกุศลให้โยมพ่อลำไยคุณแม่โปร่งดิสโตจำนวน300 บาทแล้วก็วันนี้ทำบุญทำไว้วันแรกวันแรกครั้งที่แล้วนี่ก็500 บาทวันนี้มาเพิ่มเติมอีก300 บาทดูรวมเป็นอยู่5 6 7 8 800 บาทพรุ่งนี้จะมาอีก มาหมูเปิ้ลเนาะขอบคุณท่านพระอาจารย์ด็อกเตอร์ท่านพระครูผาสุกิจวิจารณ์นะฮะวงเล็บด็อกเตอร์เนี่ยโอ้แจ่มหามดีนะสดายโยมเนี่ยเพิ่นมาลดยศมาลดยศลดเกียรติดูเพิ่นมีศักดินาเป็นด็อกเตอร์กันนะสดาจบปริญญาเอกกันเนอะนี่นะเพิ่นเป็นด็อกเตอร์นะสดาญาติโยมทั้งหลายมาหอมวันแรก500วันนี้มาแต่500มุ่งให้มันจะได้มุ่งจนถึงวันออกกรรมว่านะเนี่ยบางตนบางองค์นี่เป็นนักเทศบางตนบางองค์เป็นพระครูเป็นด็อกเตอร์ดูเป็นเจ้าคณะพระสังฆาธิการนะแล้วเปิ้นก็มาเข้าปริวัติกรรมเพราะว่าเปิ้นโหมแล้วก็ชำระศีลศีลโสธนศีลเรียกว่าประพฤติวุฒิฐานวิธีอันนี้เปิ้นละความสะดวกสบายนะมาเข้ากรรมมาเข้ากรรมมาที่นี่เท่าเทียมกันหมดนะไม่มียศถาบรรดาศักดิ์นะมาลดมานะมาละทิฏฐินะยศถาบรรดาศักดิ์ก็เอาไว้ที่วัดโน่นนะต้องขอกราบขอบคุณในเมตตาธรรมหลวงพ่อด็อกเตอร์ด้วยนะครับนะญาติโยมใส่คันซินคันซูมาใส่คันแก้วทั้ง3แล้วก็กราบพระนพธรรมกันไปเป็นที่เรียบร้อยวันนี้เป็นเจ้าที่5ที่6แล้วกันเนาะโวยนะวันที่4วันนี้ต่อมานัดแล้วจากนี้ไปแต่บักกี่วันญาติโยมทั้งหลายปีในมีเตื้อเดียวนะงานบุญใหญ่งานวัดม่อนฤาษีงานบุญบริวาสกรรมพระสงฆ์มาทั่วประเทศนะมากันทั่วประเทศได้มาร่วมใจมาเข้าวัดปฏิบัติธรรมประพฤติวุฒิฐานวิธีนะจากวัดจากวาที่เคยอุดมสมบูรณ์จะมีอะไรก็ดิดนิ้วปั๊บนะเนนเขาจะบริการแต่มาที่นี่ต้องช่วยเหลือตัวเองนะต้องมาช่วยเหลือตัวเองไม่มีใครอุปถากเราต้องช่วยตัวเองนะโดยเฉพาะก็ครูบาอาจารย์ได้เสียสละจากวัดจากวาเนาะถ้าหากว่าสดาญาโยมเราคิดบอกเข้าการปริวาสนะเขากรรมก็ตามเด้อนะเปิ้นถึงว่าดูถ้าเนื้อนาบุญเปิ้นมานี่นะสดาญาโยมตุเจ้าเปิ้นบ่พร้อมเขาจะไปใส่บาตรกับไผเนาะ อันนี้มันพร้อมด้วยทุกสิ่งทุกอย่างพระก็พร้อมตะกี้ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้นบอกว่า
สาธุเจ้าที่มาเข้ากรรม207 รูปเนาะพระอาจารย์กรรมแดมเนี่ยเปิ้นมานักมาหลายนายนครนางทองภูลนายนัทพงศ์วงศาอินนะฮะอันนี้ตานขันเข้าอุทิศบุญกุศลแด่ดวงวิญญาณอันนี้ตานหากะเนาะเขียนอุทิศด้วยกะให้มันดีตุลุมก็อ่านนะคนเป็นตานคือคนตายอันนี้ป้อเรือนได้แม่นก่อนป้อเรือนแม่จันเปิ้นตานคือกะเนาะเขียนอุทิศด้วยกะเพราะว่าเป็นตัวกันกะนั่นก็เขียนอุทิศด้วยกะเนาะเดี๋ยวโอ้ดีละโอ้ขอบคุณพี่หนานเนอะข้อมูลมาแล้วนะเดี๋ยวจะประกาศขอบคุณพี่หนานเริ่มด้วยในนครนางทองภูในนัทพงศ์วงศาอินอุทิศบุญกุศลตันขันเข้าไปหาพ่อเรือนแม่จันและก็นายบุญเกิดแก้วใจโดยจำนวน200 บาทเด้อสาธุอนุโมทนาเด้อในส่วนบุญกุศลที่พี่น้องสดาญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมทำบุญทำกุศลกันในวันนี้นะวันนี้วันที่16การเทศในวันนี้เจ้าภาพแม่เลี้ยงจันทาดรตันประนอมเสาคำนะเป็นเจ้าภาพนะฮะก็ตะวาก็เป็นเจ้าภาพวันนี้ก็เป็นเจ้าภาพรวมกันเลยแล้วก็พาจะร่วมด้วยช่วยกันกระเดียวเจ๊หมวยหาดใหญ่จะเอาขันห้อน เดินขันเป็นสะพานบุญนะฮะและถือขันสลุงเดินพาจะร่วมบริจาคก็กำเดียวกันนะรอสักกรรมรอการเมืองนิ่งก่อน เปิ้นเตียวไปเตียวมาอยู่เนาะ จากนั้นก็ขอบคุณให้แม่เลี้ยงจันทาตรตันมาทุกวันและเป็นเจ้าภาพทุกวันเชิญกันได้เนอะญาติโยมทั้งหลายทำบุญไปหน้าทำบุญไปหาทางญาติกาวงศาคนก่อนนักมาถึงวันเข้มข้นมาถึงวันเนาะโดยเหตุนี้สดาญาติโยมทั้งหลายไปจะบูชากันเทศไปจะบูชาขันใบสีร่วมสร้างคุณงามความดีนี้บัดนี้หายไปไหนจะติดตามเราไปตลอดเวลานะอันยังกู้สิ่งกู้อย่างเมื่อเขาล่วงลับดับกันไปเอาไปตัวบัตรได้สักอย่างมีเข้าของเงินทองสมบัติพระสถานนะแก้วแหวนแสนสิ่งต่างๆเอาไปตัวมันได้นะมีทรัพย์สินสลิงคานก็เอาไปตัวมันได้สิ่งที่ตัวเขาไปก็มีบาปกับบุญข่าวกับดำแน่เนาะญาติโยมได้มาถึงวันก็ได้ถึงวันเนาะถ้าเพิ่นมาก็เป็นยังเนาะเพิ่นฟังทางบ้านทางจองพระจะปูจาขันเข้าปูจาเข้าสารก็ทางนอกพุทธโยมนะนะปูจาเข้าสารอาหารแห้งต่างๆวันนี้นะเพิ่นมาเป็นเนื้อนาบุญแอมบึ้ดก็เกียมไว้นะบาทแรกบาทเงินบาททองโดยท่านพระอาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีท่านจะได้นำบัตรนำหน้าบัตรเงินบัตรทองได้เป็นถ้าว่าภายจะมาแลกสตังค์เหรียญแลกสตังค์ย่อยใส่บาทก็ได้เนาะสำหรับในวันที่18ตอนเช้าเขาก็จะตานเมนนี่อายุยืนนะโยมนะตานที่ของที่เปิ้นให้เปิ้นหุยนั่นนะตานล่องตานกล่อมตานอะไรนี่นะเปิ้นว่าอายุยืนนะตานเมนเมลุหรือว่าตานเมนที่คณะศรัทธาวัดปักตางสามัคคีบ้านปักตางสามัคคีม่อนฤาษีเปิ้นได้ไปได้แปลงเป็นปริพุนนางและเรียบร้อยเนาะวันที่18จัดการช่วงเช้าแล้วก็ช่วงตอนบ่าย18 นาฬิกานี้เพิ่นจะสวดอิติปิโส108จบพี่น้องอยู่ทางบ้านทางจองก็สวดด้วยกันเด้อสวดบทอิติปิโส108จบนะที่อย่างเราสวดกันวันนั้นนะเนาะแต่ที่วัดเหล่ามนทาทิพย์พี่น้องก็จะไปลืมเนอะหลังจากที่ครูบาอาจารย์ได้ภิกขาหารเดินภิกขาจารย์เป็นขโยมเนอะเป็นขโยมท่านพระครูสุเมธเพิ่นมีความเป็นห่วงเป็นขโยมเลยนะฮะได้รับประทานอาหารกันอาหารการกินนี่การฉันครบฉันนี่เหลือเฟือนะโยมเนี่ยเพิ่นมีทีมงานสาธุเจ้านี่เพิ่นทำอาหารถูกปากนะจะต้มข้าวกำอย่างกันหลายอย่างต้มงุ้นกา มีหลายอย่างก็มีความเป็นห่วงญาติโยมเด้อลองต้องก่อนนะไม่ยังจะเมินอยู่นะเฮาฟังติดฟังธรรมกันอยู่
ด้วยความเป็นห่วงนะญาติโยมก็ไปที่โรงอาหารที่ศาลาไปห้องท้องก่อนกองทัพนั้นเดินด้วยท้องเอาญาติโยมที่กำลังมาก็ดีเจิญเนอะเขาอยู่ตรงในบางคนว่ากดตู้ในมีเป็น200-300ตู้เจ้าไม่ไหนหมดพยายามรวมตัวเตื้อเปิ้นไปเขากดเปิ้นอยู่ตัวเก่ามาปะเปิ้นดู เมื่อเจ้านี่บุตรดำผืนเนี่ยไปมาสวดมนต์เนี่ยสวดทยายมนต์กันอาจารย์ท่านพระครูโพธิรัตนโชติหลวงพ่อเป็นประธานในการสวดมนต์ม่วนสวดสังโยกสวดธรรมวัดนะแล้วก็ภาวนาอาจารย์หลวงพ่อพระครูสุเมธธรรมเสวีเพิ่งก็อธิษฐานเนี่ยภาวนาแล้วก็อธิษฐานเนี่ยต่างๆเข้าอกเข้าใจก็จะมีอย่างนี้ไปจนถึงวันที่22นะญาติโยมทั้งหลายวันที่22นั้นก็เป็นวันออกกรรมมันจะมีการตันไส้ตันแตนพี่นานเหลิมก็จะเอาเหือสำเปามาตั้งไว้ที่ศาลานี่ที่วิหารหลวงพ่อทันใจจะเอามาตั้งงานไว้นี่นะไปมีฟักแปงแต่งเต้าก็ดีพริกหนุ่มบะเขือกระลำมีอย่างเปิ้นตานของนักของเบาด้วยขลุพันและหูพันตามคนเท่าบะเก่าว่าตานของน้อยเต้าแหนบของแลบเต้าเข็มเพื่อจะตานหมดบางครั้งบางทีเขาอาจจะได้ประมาทพังเผลอหลงลืมเกี่ยวกับของวัดของวาอาจจะได้ไปประมาทนะเข้าวัดเหือวัดห่างไปเก็บผักไปหักหน่อนะเพื่อนว่านะไปประมาทไปประมาทรัตนใจไปประมาทครูบาอาจารย์จำเตื้อก็ไปยิบไปกินของที่เพิ่นอนุญาตป่งปันเป็นต้นว่าไปเข้าวัดเข้าวาหันบะม่วงมันสุกงามบะลำไยเด็ดกินนี่นะกลัวเป็นบาปลูกพระสงฆ์องค์เนนเพิ่นได้อนุญาตป่งปันเพิ่นก็จะได้เราก็จะได้มาตันไส้ตันแตนเนาะตันไส้ตันแตนเรียกว่าชำระหนี้สงฆ์มีเพิ่มเติมนางสาวยานิกาเนาะยานิกาคำมูลนายวิเชียนปังทิกันเนาะก็ร่วมทำบุญตานไปหาเจ้ากรรมในเวรเทวบุตรเทวดาพอเกิดไม่เกิดตานไว้ภายภาคหน้าชำระหนี้สงฆ์อีก100 บาทสาธุอนุโมทนาขอให้อยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนขอให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยอยู่ดีมีสุขตลอดปีและตลอดไปแล้วก็มีนางสาวโชติกาและแสนสัจจะนายอาคมดวงใสทำบุญด้วยปัจจัยอุทิศบุญกุศลไปหาเทวบุตรเทวดาเพราะเกิดไม่เกิดเจ้ากรรมในเวรตันไว้ภายภาคหน้าชำระหนี้สงฆ์ตัวแถม200 บาทเนอะสาธุขอให้ท่านนั้นมีความสุขกายสบายใจมีความสุขกายสบายใจได้พ้นจากภัยได้ไกลจากเวรมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอสมดังความมุ่งมา่ปรารถนามีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงกินตันไปเรื่อยๆนะมีความอนาคตมีความรุ่งโรจน์แจ่มใสอยู่ก็ขอให้มีใจไปก็ขอให้มีโชคมีลาภนี้เปิ้นเอามาถึงปุตโตกระดาษ A4 เต็มนี่เลยป้อนไลแม่บัวผินใจวงแก้วป้อนไลนี้เปิ้นเป็นนั้นนี่นะเปิ้นเป็นแก่วัดเนอะ เป็นนั้นวิยาวัจกรวัดมาถึงวันมามได้เพราะว่าแผนกการเงินขอบคุณเนี่ยป้อนไลแม่บัวผินใจวงแก้วพร้อมด้วยครอบครัวลูกหลานบนตาลไหลยังเอาเงินไปปันป่ายกันเนี่ยกดตานไปหน้าจำนวนแถม100 บาทอุทิศบุญกุศลตานไปหาจิตตดวงวิญญาณของพ่อกองขันแถม100 บาทอุทิศบุญกุศลตานไปหาพ่อติ๊บแม่ยงใจวงแก้วแถม100 บาทตานไปหายังพ่อคำขันพ่อคำปันนะฮะพ่อคำปันทองทิพย์แถม50 บาทไปบ่ปอตานไปหาพ่อเป่งประภัยวันโดยแถม50 บาทนี่ก็ตานหาคนหนึ่งก็ยังคนหนึ่งก็เขาลู่กัน เลยแบ่งสรรปันส่วนกันไว้ตั้งแต่มนุษย์โลกเมืองคนปันกันกินเนาะ ลุงหนานช่วยแม่ทำในเชิดชาย
ใจวงแก้วแถม100 บาทนะชำระหนี้ส่งแถม100 บาทตานหาเจ้ากรรมในเวรเทวบุตรเทวดาพวกเกิดไม่เกิดแถม100 บาทนี่นายธวัชชัยนางพิกุลใจวงแก้วพร้อมด้วยครอบครัวตานไปหน้าแถม100 บาทรวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จตระกูลใจวงแก้ว800 บาทดูโอ้ผมพูดมาทำเด้อเปิ้นถึงมาถึงวันป้อนไหลแม่บัวผินเนี่ยเปิ้นมาถึงวันเหมือนกับพ่อคำตันก็เนี่ยนะพ่อเทาก็เนี่ยอันมาถึงวันความจริงมาเป็น100 ป่ายพวกนั้นเลยเนี่ยเพราะว่าศาลาวิหารมันใหญ่อะเนาะมันอ้ำกันลูกถ้าเต็มนี่มันบรรจุคนได้เป็น3-4 พันพุ่นนะสดาดิมเป็นหมื่นเมื่อถ้านั่งติดกันนะมันศาลานี่แต่ว่าไปในดอยหล่อนี่วิหารหลวงพ่อทันใจใหญ่ๆเลยเพิ่นหมดเด้อสดาเด้อตามที่มาหูมาหันนี่นะวิหารวัดพระธาตุด้วยน้อยที่ตุลุงอยู่นี่ซ่องเดียวเดียกับ จะเต้าของเพิ่นของเพิ่นไม่รู้ศาลาเก่าห้องโยมเด้อแต่ก่อนนี้เฮาย่ำได้สร้างนะย่ำได้สร้างศาลานะเฮาแปลงช่วยกันหล่อหลวงพ่อทันใจใหญ่เตะใหญ่ว่าไอ้ดมก่อนนะมาแปลงวิหารอ้ำมาเนี่ยอันพระเจ้าน้อยไป มันอ้ำกันนะมันอ้ำกันเด้อเอาญาติโยมด้านหลายเดินไปผ่านมาเนาะคือใจได้ไฟใจเตืองจัดการไปหาไผ่ขอให้มาแจ้งความจำนงประสงค์หมายเนาะที่กองอำนวยการมีพระหลวงอุทิศจาใจท่านผู้ช่วยท่านอบต.รอนับจิตนับใจโอ้หลวงพ่อมาอีกแล้ว หลวงพ่อจะได้ร่วมทำบุญครับผมขอโอกาสพระอาจารย์แดงช่างถ่ายรูปขอนิมนต์ที่บกอาจารย์กรรมด้วยอาจารย์แดงช่างถ่ายรูปบันทึกภาพขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูสุเมธธรรมเสวีขอกราบนิมนต์หลวงพ่อสอยพระครูโพธิรัตนโชติหลวงพ่อวินัยพุทธสาโลหลวงพ่อดาวเรืองหลวงพ่อเชื้อหลวงพ่อสิริชัยหลวงพี่วีระนิมนต์ที่ลานธรรมตอนนี้เลยครับองค์อื่นเป็นหลวงพ่อนะองค์สุดท้ายเป็นหลวงพี่นะ นิมนต์เลยนะครับนะฮะตอนนี้ช่างภาพนะคุณช่างภาพอาจารย์แดงนะครับนะช่างภาพมือชั้นเทพฮะหลวงพี่แดงนิมนต์เลยนะครับนะช่างภาพใหญ่บัวแดงแสลงใจมีเพิ่มเติมแถมนโยมเนอะแล้วก็รายนามนะฮะรายนามที่ท่านพระอาจารย์บดิกาวีระฐานนิสโรตั้งแต่ท่านพระครูสุมเมธหลวงท่านพระอาจารย์สอยนะได้รวมนามกันนะจะได้ถ่ายรูปเป็นอนุสรณ์ที่ปกอาจารย์กรรมนะครับนะนิมนต์เลยนะครับถ้ามีอะไรก็ประกาศแทรกมาได้นะครับอาจารย์ครับพ่อน้อยตันแม่ไลกุยแก้วแล้วพ่อน้อยตันก็มาเด้อร่วมทำบุญจำนวนแถม200 บาทเด้อสาธุแล้วก็มีเพิ่มเติมในนางนัทพัชรีนะพิพุทธิชัยกันเนี่ยถ้าว่าตุลุงอ่านผิดพลาดประการใดสู่มาอภัยโดยแล้วเปิดอุทิศบุญกุศลตันขันเข้าไปหานายปิยาภพเนี่ยพิพุทธิชัยแล้วก็มีป้ออุ้ยอุบขาวอ่อนนายเบิ้มใจเอื้อยก็เนี่ยผู้ล่วงลับไป100 บาทเด้อสาธุอนุโมทนาแล้วเปิ้นก็ยังตานไปแหมไปหาป้ออุ้ยพันก็เนี่ยเนาะดาเป่งก็แล้วก็ป้อสุนันนะตาปินก็น้องนายสุตาปินฮะล่วงรับไปแต่100 บาทเด้อนี่เปิ้นเขียนมาใช่กรรมการเขียนนะ
แล้วก็มีนางน้อยตาปินพร้อมด้วยครอบครัวเนี่ยอุทิศบุญกุศลไปหาอุ้ยพันเนี่ยนะป้าอุ้ยพันเนี่ยกันเนาะตาปินและสุนันสุรเดชตัวเนอะแล้วก็นายเบิ้มตัวใจเอื้อยแต่กันเนี่ยรวม100 บาทนี่แล้วก็มีเพิ่มเติมแล้วเปิ้ลนางน้อยตาปินนี่พร้อมครอบครัวก่อการไปหาป้าอุ้ยตาใจเอื้อยแม่อุ้ยมูลใจเอื้อยป้อเฟืองป้อเฟืองคำกันเนี่ยป้อเมืองคำยะตาปินแล้วก็แม่อุ้ยพันด้วยเนอะปัญญาเนี่ยร่วมทำบุญ100 บาทนะฮะแล้วก็มีเดี๋ยวหมดนะตอนนี้เลยครับหลวงพ่อครับตอนนี้เลยครับแล้วก็มีนัทพันธ์เนี่ยนางนัทพันธ์นี่นะเพิ่งเขียนมาเองเด้อนี่นะถ้าตุงอ่านผิดพลาดสุมาเด้อนะตันหลายอย่างแต่100 บาทเดี๋ยวถ้าอ่านบัตรได้ตุลุงก็จะผ่านถ้าอ่านผิดดีอายเพิ่น เอาตอนนี้แต่ทางปกอาจารย์กรรมนี่เพิ่นก็จะถ่ายรูปฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเดินไปผ่านมาตอนนี้ก็ใกล้เวลาเด้อไปจะร่วมรำบุญมาทางนี้นะพระบุญชัยจิระโชติโกนะจากแล้ววงเล็บชัยสุขานี่ก็เป็นพระคุณเจ้าจากธุดงคสถานอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีว่าดูนะอุทิศบุญกุศลให้โยมพ่อโยมแม่ปู่ย่าตายายน้องลูกหลานเจ้ากรรมในเวรสรรพสัตว์ทุกดวงวิญญาณจำนวนอีก100 บาทจ้ะสาธุอนุโมทนานะฮะแล้วอันนี้มีบทรูปบนตาลถึงมดถึงเสียงนะ14 คนนะสถาสาวป่ายก็เนี่ยดูเขาเงินไปอยู่1,350 บาทนี่ตาหาคนหนึ่งก็ยังคนหนึ่งโหพอประสิทธิ์ก็มาแต่ละพี่น้องไว้ทางมาเอามือ มาเอามือแล้วพี่น้องไว้ทางสันขยอมมาถึงวันผู้มาดำเนินเอาละเนอะเจ๊หมวยห้อนแล้วขันเดินแล้วจ้า วันนี้เจ๊จันทาธรตันเป็นเจ้าภาพการเทศในวันนี้นะแล้วก็ตอนนี้เจ๊หมวยจากหาดใหญ่กำลังจะเดินขันถ้าใครมีตังหรือว่าจะเลขชัดตังย้อยชัดตังย่อยเนาะก็มาแลกที่กองบริการได้นะที่ท่านผู้ช่วยวันนี้ก็ขอบคุณทางโยมแม่เลี้ยงจันทราธรตันและก็ประนอมเสาคำนะตอนนี้เจ๊หมวยหาดใหญ่เป็นสะพานบุญฮะถือขันเดินแล้ว แล้วแต่เจตนานะโยมนะทุกท่านเช้าทุกเช้าช่วงงานปริวาสท่านใดอยากจะรับเป็นเจ้าภาพการเทศทุกเช้าติดต่อที่พ่ออาจารย์หนานเหลิมโดยตรงนี่พี่หนานเหลิมเขียนมานี่นะแต่กับญาติโยมวันนี้ของเจ๊ของงานเจ๊จันทาผู้นี้จะเป็นของผู้ใดนะก็รวมกันเนอะติดต่อได้ที่พี่หนานเหลิมมคณายกวัดม่อนฤาษีนางสาวมันจาบาลีนะเนาะมณีโตถ้าอ่านผิดพลาดผมสุมาเนอะพร้อมด้วยครอบครัวนะฮะครอบครัวสุริยมดามคาบาดาลีก็ฮะ ปักต่างสามัคคีเนอะอันนี้เป็นการไปหานายประสิทธิ์นะฮะจำนวน100 บาทเนอะสาธุแล้วก็มีพ่อแก้วแม่สุรีมณีโตนี่ร่วมทำบุญไปหาแม่ลดแสนปัญญานายบุญช่วยแม่จันเขียวหน่อเมืองแต่100 บาทเนอะถ้ามันอ่านง่ายก็โวยสุทธิมนนะฮะมาตาปินตันไปหาสุรเดชตาปินจำนวน40 บาทเนาะสาธุอนุโมทนากรรมเดียวนี้ญาติโยมทั้งหลายมีเพิ่มเติมแถมนะฮะมีเพิ่มอันนี้อ่านละนะพระคุณเจ้านะโอ้วันนี้เพิ่นมาร่วมทำบุญพระสุรกำแหงเนาะท่านพระอาจารย์สุรกำแหงถาวโรนะชมนาวังเนาะอันนี้นามสกุลชมนาวัง
หลวงพี่ได้ร่วมทำบุญอีก100 กับ 7 บาทเท่าอายุ200 กับ 7 บาทจากจังหวัดขอนแก่นดูมาไกลจากจังหวัดขอนแก่นนะท่านพระอาจารย์สุรกำแหงถาวโรชัยนาวังชมนาวังนะฮะชมนาวังแล้วก็ยังมีเพิ่มเติมครอบครัวของแม่รัฐกันทัดใจตันเป็นแน่ปักตังสามัคคีแต่100 บาทเด้อโอ้เอาอันนี้ภาพประวัติศาสตร์เพิ่นส่งมาแล้วเดี๋ยวส่งมาให้ตุลุงเลยนะเดี๋ยวได้ตุลุงได้เข้ากล้องกับเพื่อนเพิ่งเข้ามันสะท้อนแสงมีเพิ่มเติมนะมีเพิ่มเติมพระอาจารย์ไพรนัทท่านพระอาจารย์ชัยนัทนะฐานวโรไม่ใช่กะชานวโรนะจากจังหวัดขอนแก่นอีกเช่นกันนะฮะมาด้วยกันร่วมทำบุญอีก500 บาทสาธุอนุโมทนานะครับเด้ออันนี้อะไรน้องแอร์ชัยเดชเจ้ากรรมในเวรอีก100 บาทเนอะสาธุอนุโมทนาเด้อรายชื่อที่มีรายชื่อหลายๆเนี่ยนักๆอีกแล้วตอนอ่านตอนบิณฑบาตเนาะเข้าเงินไปอยู่1,350 บาท ผู้ร่วมบุญปริวาสทุกอย่างนะฮะตั้งแต่พระแล้วก็โยมด้วยเดี๋ยวค่อยอ่านมีเพิ่มเติมรัตดาวันกันทาดงร่วมทำบุญทานไปหน้าแถม100 บาทเด้อสาธุอนุโมทนาเขียนชื่อบ้านไว้หูพิกัดบ้านด้วยนะ มีเพิ่มเติมเยาวลักษณ์คำแสนพี่น้องอุดร่วมทำบุญจำนวน100 บาททานไปหน้าเนอะพี่น้องดงหลวงเนอะดงหลวงมาแล้วก็จะมีปล่อยหลวงนะพี่น้องดงหลวงนี่วันที่31ธันวาแล้วก็วันที่1 มกราส่งท้ายปีเก่าต้อนรับขวัญวันปีใหม่ที่วัดดงหลวงมีงานปล่อยหลวงอุโบสถพร้อมเสนาสนะทุกอย่างในวัดนะโดยเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระครูสุตตกัลยาณกิจอาจารย์มหาจำลองท่านเจ้าคณะตำบลวังผางเจ้าวาดวัดดงหลวงแล้วก็ทางคณะสงฆ์พร้อมด้วยทางผู้ใหญ่บ้านเพื่อจะมีงาน2 คืนเนอะมีมวยถึง2 คืนนะใครที่ชอบศิลปะแม่ไม้มวยไทยมรดกไทยมรดกโลก มีย้อนยุคพบกับรำวงยอดฮิตนิเทศไทย2 คืนด้วยกันนะ อันนี้เป็นก่อนนิมนต์แต่โอ้เสียดายแต่พร้อมกันนั้นเพื่อจะส่งน้ำพระธาตุเจดีย์ศรีดงหลวงโดยเนอะที่วัดดงหลวงพี่น้องดงหลวงมาหลายได้ประกาศให้เพื่อนหน่อยเอาแล้วเนอะตอนนี้พลังพุทธานุภาพกำขันห้อนละ ก็เดียวก็ขันขึ้นไปด้านบนรอสักกรรมศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตรงนี้ญาติโยมก็กำลังมากันภายจะรับกาแฟทางพุนเนอร์ดื่มฟรีโดยไม่คิดปัจจัยคะแนนมาหอมนะเพ่ โรงเตรียมนะอันนั้นก็โรงน้ำชากาแฟของอาจารย์ท่านพระครูสมเมธธรรมเสวีไปรับกาแฟได้นะถ้าจะดื่มน้ำยาต้มสมุนไพรก็ไปทางพุ้นเลยที่โรงเตรียม อันนั้นก็เป็นน้ำยาสมุนไพรน้ำยาต้มนะน้ำยาต้มบางครั้งบางทีนี่เขากินก็ไล่เลือดไล่ลมมันหนาวเนาะนะเอาความอุ่นเข้าในท้อง ดื่มน้ำอุ่นน้ำร้อนเป็นยาระบายปวดตัวยาเน็ตเนอะ2 เท่าลากจางดูฟังชื่อมันขี้เปียลู่ฟ้อน ตัวยานะตำหายาประกาศอันนี้ขอความร่วมมือนะพี่น้องศรัทธาท่านใดถ้าเก็บได้ปัจจัย1,000 บาทนะพี่ไอ้วันลบใจพระนาทองเปิ้นทำหล่นตกในบริเวณวัดเฮาเนี่ยนะเนาะจากนี้ไปห้องน้ำเนี่ยถ้าไผ่เก็บดัดปัจจัย1,000 บาทของพี่ไอ้วันลบใจพระนาทองอบตเฮานี่นะขอความกรุณาเก็บมาส่งเอามาให้ตุลุงนี่ก็ได้เนอะตุลุงจะให้เปิ้นพี่ไอ้วันลบผมจะมีชะตายืมมาเพราะหลวงกำนะ มันเป็นทอด
ไผ่เก็บได้นะขอความเมตตากันเด้อไอ้วันลบจะขึ้นรางวัลอย่างงามว่ะ มันเนี่ยแท้เดี๋ยวจะดูหวยเนี่ยวันนี้นะ มันบั่นล่างจังหน่อยเนี่ยนะขนาดตัวเก่าก็จะมีนะยืมผมเพิ่นมานะแล้วมาตกหล่นหายครับแล้วไปเก็บได้เนอะแต่ไปเก็บได้ขอเอามาส่งครับเป็นอย่างนั้นแหละขอมันบั่นล่างหายเนาะเดี๋ยวถึงเอามาส่งจะได้ถูกรางวัลใหญ่เนอะวันนี้พี่นันเริ่มเอาใบมาให้นี่องค์เทศเช้านี้วันที่16 มกราคมธันวานะได้เมตตารับเมตตาธรรมจากท่านพระครูสุมเมธธรรมเสวีนะซึ่งก็เปิ้นก็ดีอกดีใจวันนี้มาถึงเกือบกึ่งตางแล้วนะเปิ้นก็จะมาฮื้อธรรมะเลยฮื้อธรรมะในวันนี้โดยจากนั้นก็ขอศรัทธาญาติโยมได้มาฟังกันพี่นานเปิ้นเขียนมาบทตัวบอกเบอร์ด้วยได้นะออกอากาศนะออกอากาศได้ ออกเบอร์ด้วยประกาศเป็นฉบับที่2นะไผ่เก็บศรัทธาไผ่เก็บซองได้นะซองปัจจัย1,000 บาทมีซองสักอย่างเป็นสตังค์ใบเนี่ยโดดๆเนี่ยนะ1,000 บาทขอความเมตตาเด้อพี่ไอเฮาเพิ่นทำหล่นเนี่ยลูกนี่ไปก็ไปห้องน้ำเนี่ยลุงลุงไปไหนถึงมาสตังค์มาโดยนะเพราะมันถึงมีเป็นหนี้มาอยู่เองขอความเมตตากำเนิดถ้าไปเก็บได้นะเอามาส่งที่กองประชาสัมพันธ์กองอำนวยการนิกรรมของพี่ไอ้วันลบใจพนาทองพี่ไอ้อบตเฮาเนี่ยเปิ้นเป็นโฆษกมาช่วยงานถึงว้าน่ะเปิ้นกล่าวทางนอกพวกกล่าวทางที่อันขายเข้า อินดูไอ้ล้ำเนาะผ้าไผ่เก็บได้นะซ้อหาด้วยกันซ้อหากะเปิ้นลูกนี้ไปก็ไปห้องน้ำนี่นะวันนั้นก็ไปช่วยงานที่ตั้งธรรมหลวงที่วัดไร่พัฒนารามแม่ทองใบกันเนาะเมฆโพธิ เอาใส่สร้อยข้อมือไปลุยตกดังใดหัวตุลุงประกาศเจ็ดเด้อก็หายก็เหี้ยวหมดขอมันล่างจะหายไปเนี้ยมันจะได้ใหญ่อันใหญ่เลยนั้นก่อนเนาะมันจะได้ใหม่มาเดี๋ยวนั้นก็ให้ระมัดระวังนะสดาญาติโยมไปที่ไหนเนี่ยจกเข้าจกออกนั่นนะมันนั้นจำเตือนมันติดไหมที่มือเขาตกหล่นนะเปิ้นลุกนี่ไปเนาะลุกนี่ไปก็ไปห้องน้ำของมันบัดนี้แน่นอนนะอันนี้จังเนี่ยมันอยู่ด้วยเฮาตลอด ทุลุงก็เคยมันเสียหายนะมีอันเดือดทุลุงไปเอางานที่ไหนรถเสตังหายไปเศร้านะบริใจมันดีหายถึงเศร้ากันนะวันนี้ในเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีจะได้ฮือธรรมะกับศรัทธาญาติโยมเป็นรอบที่2นะฮะด้วยเมตตาธรรมของท่านเปิ้นดีใจที่มีตังครูบาอาจารย์มาเข้ากรรมกันนักเลยนะแต่ขนาดเปิดแรกนะเขายั้งกันมา3 ปีนะเครื่องจนไปขี้เมี่ยงเอาขึ้นพอกะเนาะอาจารย์สิริชัยต้องแก้ไขอย่างมากมายแต่วันนี้ท่านด้วยความเมตตาของท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีแล้วก็พ่อหลวงของกรรมการเขาที่มาเนี่ยมาถึงวันผู้ช่วยอบตก่อนนี่มาช่วยเขียนชื่อให้ตุลุงอ่านเนี่ยเปิ้นมาด้วยจิตด้วยใจมาช่วยกันแท้ๆนะ10 วัน10 คืนปีในมิตรเดียวอดเอาอย่างแม่บ้านเขานะคุณแม่ครูเขาเนี่ยเปิ้นมาแปลงใบสีเนี่ยดูใช่ธรรมดาเนี่ยโยมนะแปลงงามโดยแล้วเปิ้นแปลงถึงวันนะที่เปิ้นมาปู่จมปู่จาก็ไปไหว้ปุ่นหลวงพ่อทันใจนะปีในมิตรเดียวก็อดเอาผมวันนี้วันศีลตุลุงย่ำได้อยู่วัดสกรรมมหาเพราะย่ำมาตัวนี่ตุลุงมาเพี่นิมนต์นะครับก็ตอนนี้ใกล้เวลาที่จะได้ประกอบพิธีไหว้พระสมทานศีลเวลา7:30จะได้เริ่มพิธีก่อนสัญญาณระฆังดังตอนนี้7:21 นาทีเหลือเวลาแถม9 นาทีเจริญพรแจ้งญาติโยมที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้เตรียมตัวที่จะได้ขึ้นมาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและจุดเทียนที่สัตพันธ์จำนวน7 ท่านวันนี้มีพระคุณเจ้าพระลูกกรรมที่ได้นำญาติโยมมาเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารอุปถัมภ์พระ
จำนวน2 วันวันที่16แล้วก็วันที่17ก็ขอนิมนต์ท่านพระอาจารย์สันติเขมาภิรโตก็นิมนต์นะครับนิมนต์ท่านจะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาหากท่านพักผ่อนหรือทำภาระธุระส่วนตัวได้ยินเสียงนี้แล้วก็นิมนต์ขึ้นมาชั้นบนนี่นะครับจุดธูปเทียนแทนโยมภูมิปัญญาคุณโยมสุภาลักษณ์อารัตพรวันนี้เป็นเจ้าภาพโดยขอนิมนต์ท่านพระอาจารย์สันติเขมาภิรโตได้มาจุดธูปเทียนนะครับเจริญพรญาติโยมแถมจำนวน5 ท่านเตรียมตัวขึ้นมาจุดเทียนนางประนอมเสาคำแม่บัวผินใจวงแก้วแม่สายวังใหม่แม่อำพรพรหมจันใจและโยมจันทาทรตันเจริญพรถ้าได้ยินเสียงระฆังดังขึ้นก็ขึ้นมาชั้นบนนี่เตรียมตัวที่จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยสำหรับญาติโยมที่แจ้งความประสงค์เป็นเจ้าภาพถวายพระทหารปีหน้าวันที่12 ธันวาคม 2566 อนุโมทนากับแม่อำพรหล่อทาน13นี่ยังว่างอยู่เนอะญาติโยมวันที่14ปีหน้าก็คุณนิวัฒน์คุณดรุณีวิสาเกตก็ขอเจริญพรวันที่14ธันวาคม2566วันที่15ธันวาคม2566คุณโยมจันทาทรตันนายอุดนางบัวเงินใจชุ่มใจแม่บุญทิเรือนแก้วนายอินหวันนางบัวตองปัญญาชัยและนางสุกัญญาแก้วสุยะวันที่15ธันวาคม2566วันที่16ปีหน้านี่ก็ยังว่างอยู่นะจากนั้นก็ว่างยาวถึงเจ้าเสา2ก็ญาติโยมจะเป็นเจ้าภาพก็ขอเจริญพรโยม2 คนนี่คนมาสันติจุดแทนก็เจริญพรเนอะศรัทธาญาติโยมที่ได้อ่านรายชื่อไปเตรียมตัวเดียวสัญญาณระฆังดังก็ขึ้นมาจุดธูปเทียนวันนี้ท่านพระอาจารย์สันติจะได้จุดแทนโยมนะครับจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเรียบร้อยแล้วก็จะได้จุดแทนโยมอีก2 เล่มนะครับเพื่อที่ว่าช่างจะได้บันทึกภาพแล้วก็ส่งให้โยมจะได้ชื่นอกชื่นใจเสมือนว่าได้มาจุดด้วยตัวเองนะครับสำหรับเจ้านี้ก็จะได้ฟังธรรมะสัมโมทนียกถาจากท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีเจ้าวาดวัดม่อนฤาษีวันนี้เจ้านี้ญาติโยมก็จะได้รับฟังธรรมะจากท่านวันที่18ธันวาคมก็คือวันฮือเนาะวันพุธนี้เป็นวันดาศรัทธาเฮาก็มาช่วยกันเนอะที่จะได้ตานเมนวันที่18ตานเมนที่เจ้าภาพป่อสีเทาแม่สายวังใหม่พร้อมลูกหลานครอบครัวและญาติพี่น้องตลอดจนถึงศรัทธาญาติโยมทุกคนได้ร่วมกันบริจาคสร้างเมนตีปัจจาจะทำบุญถวายทานในวันที่18ธันวาคมวันพรุ่งนี้เป็นวันหอวันดาเป็นวันเตรียมญาติโยมว่างเว้นหลังจากใส่บาตรแล้วก็ไปจัดเตรียมสถานที่ในวันฮือก็คือวันที่18จะได้ทานแล้วก็วันที่18เมื่อคืนญาติโยมว่างไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านกับจ้างเนี่ยอย่างใดเนาะนั่งก็ใกล้นอนก็ใกล้ก็ขึ้นมาบนวัดวันที่18เวลา18 นาฬิกา
หรือว่า6 โมงแรงก็มาสวดอิติปิโส108พร้อมกับพระคุณเจ้าที่องค์พระใหญ่ที่บริเวณหน้าวัดนะวันที่18วันที่ตานเมนก็คือวันฮือก็เชิญชวนญาติโยมท่านทั้งหลายวันที่20หรือวันที่นี่ก็เชิญชวนญาติโยมทั้งหลายไปร่วมกันเททองหล่อองค์พระประธานที่วัดเหล่ามนทาทิพย์วันที่20วันที่ธันวาคมเวลา 14 นาฬิกาบ่าย 2 โมงนะเจริญพรตัวเนอะรอสัญญาณระฆังดังนิมนต์ตุลุงดังปุ้นเลยครับแถม 4-5 นาทีถ้าสัญญาณระฆังดังก็จะตัดสัญญาณไปทางเพลนะครับนิมนต์ดังปุ้นเลยครับครับขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะฮะตะกี้ก็มีผู้ที่ร่วมทำบุญมาแถม1 ลายนะฮะนายหลิงนางยุ่นนะอันนี้พี่น้องไต พี่น้องไตร่วมทำบุญแถมจำนวน100 บาทยินดีหลายๆเนอะพี่น้องไตก็มากันหลายนะโดยเฉพาะก็ถ้าว่ามีงานมีการนี่เพิ่นรวมตัวกันนะฮะในวันที่ที่วัดเหล่ามนทาทิพย์นี่พุทโธนั้นเพิ่นอยู่หั่นนักเนอะเหล่ามนทาทิพย์นี่เพิ่นจะมีกองแห่กันคืนหุ้ง เขียนเลยนะจดเลยเกิดเจ๊หมวยเป็นเจ้าภาพการเทศแล้วพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมในวันนี้นะญาติโยมทั้งหลายก็จะได้ฟังเทศน์ฟังธรรมจากอาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีแล้วก็ศรัทธาญาติโยมเฮาหลังจากที่ครูบาอาจารย์ได้บิณฑบาตแล้วเดี๋ยวเป็นขโยมเนอะต่อท้ายเดี๋ยวกินข้าวน้ำจ้ำข้าวไงโดยกันนี่เนาะก็จะมีไปจนถึงวันที่22เนอะญาติโยมนะงานปริวัติกรรมปีไหนมีครั้งเดียวแล้วก็ข่าวสารงานบุญก็มีทำลายที่นะก็ประกาศแยบเป็นน้อยเนาะ จากนี้ไปเขาก็ไปที่วัดม่อนห้วยแก้วจากม่อนฤาษีก็ไปม่อนห้วยแก้วอันนั้นเข้ากรรมรุกขมูลกรรมที่กลางพวงแก้วอารามทั้ง3อันนั้นเข้ากรรมนี้ก็เข้ากรรมพัฒนาดู เปิ้นแปลงเมนเหมือนกันนะที่วันที่25 ถึง 30 ธันวาก็จะมีเข้ากรรมปฏิบัติธรรมลุกมูลกรรมที่วัดม่อนห้วยแก้วรัตนารามระฆังดังแล้วนะตอนนี้ทางปกอาจารย์กรรมเดี๋ยวท่านก็จะได้ประกาศเรียกพระลูกกรรมรวมตนกันรวมองค์กัน ที่หน้าปกอาจารย์กรรมนะอาจารย์เชื้อท่านพระอาจารย์ใบดิกาวีระระฆังดังละเนอนิมนต์นะครับนะโโยมเจ๊หมวยมาเป็นเจ้าภาพการเทศพรุ่งนี้ด้วย เป็นวันแฮปปี้เบิร์ธเดย์วันพรุ่งนี้ด้วยนะโยมเจ๊หมวยแล้วก็ศรัทธาตะกี้ตังพี่นานเพื่อเขียนว่าแม่เลี้ยงจันทาทรตันประนอมเสาคำนี่เปิ้นเป็นเจ้าภาพตัวนิมนต์อาจารย์เชื้อตอนนี้ก่อนนะครับ รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายเนี่ยไม่สำราญเดี๋ยวก็ต้องวัดอุณหภูมิปกติหรือไม่ นิมนต์ก่อนนะครับนิมนต์สังฆรักษ์เนาะขอโทษ ขอบคุณท่านอาจารย์เชื้อนะฮะเมื่อกี้ตุลุงกล่าวยศเขาผิดไปพระครูสังฆรักษ์วีระฐานิสโรนะฮะเมื่อกี้ตุลุงก็ว่าพระบดิกาขออภัยอย่างมากมายเลยนะครับนะท่านพระครูสังฆรักษ์วีระฐานิสโรนะพระอาจารย์กรรมแล้วก็กำลังจะประกาศเรียกพระลูกกรรมให้รวมตัวกันที่หน้าปกอาจารย์กรรมเพราะได้เวลาระฆังดังแล้วนางวันดีตรีระรุ่งเรือง
นะอันนี้หรือว่าเจ๊หมวยเนาะอันเดียวกันรับเป็นเจ้าภาพการเทศพรุ่งนี้ 2,000 บาทเป็นวันแฮปปี้เบิร์ธเดย์วันเกิดด้วยเจริญพรจ้ะสาธุจะขอให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยสาธุเจ๊หมวยจากหาดใหญ่เนี่ยเป็นนาบุญพรุ่งนี้เป็นวันเกิดด้วยเป็นเจ้าภาพการเทศพรุ่งนี้จำนวน 2,000 บาทใครจะร่วมด้วยช่วยกันกับเจ๊หมวยก็เชิญนะฮะวันนี้ถ้าปู่อาจารย์กรรมถ้าพร้อมนิมนต์นะครับนะทางปู่อาจารย์กรรมท่านอาจารย์พระครูสังฆรักษ์วีระอาจารย์เชื้อจะขังดังขึ้นแล้วนะครับและครั้งนี้ก็เป็นอนัตสัญญาณนิมนต์นะครับผมครับขอกราบไหว้สาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกตนทุกองค์ตอนนี้สัญญาณระฆังดังแล้วขอกราบนิมนต์พระปกตตาจารย์ที่ว่างไม่มีภารกิจก็มาให้ร่วมกันให้พรญาติโยมแล้วก็กราบนิมนต์พระมนัตตจาริกะทุกรูปนะครับพร้อมกันที่ลานธรรมหน้าปกอาจารย์กรรมเพื่อมารับทายทานจากทายกทายิกาผู้มีจิตศรัทธามาร่วมกันถวายตักบาตรในเช้านี้วันที่16ธันวาคมพุทธศักราช 2565นิมนต์ทุกรูปนะครับท่านพระเจเรก็กราบนิมนต์ด้วยดูตรวจตราท่านใดที่ไม่ออกมาหรือว่ามาช้าช่วงนี้ขาดคนถัดทำน้ำมนต์ยังไม่ค่อยศักดิ์สิทธิ์ขอความเข้มข้นในการรักษาเวลาแล้วก็เข้มข้นในการประพฤติปฏิบัติตามกฎกติกาที่คณะพระอาจารย์กรรมพระปกตตาจารย์ได้ตั้งไว้เพื่อความพร้อมเพรียงแห่งสงฆ์เพื่อความงดงามของหมู่คณะนะครับจะให้เวลาถึงประมาณ7:45อีก10 นาทีให้พร้อมถ้าใครมาทีหลังขอนิมนต์พระเจเลจดเอารายหมายเอาชื่อไม่ต้องไปถามไม่ต้องไปไล่ท่านแค่ถามว่าท่านเบอร์อะไรถ้าไม่ติดบัตรก็ถามก่อนเป็นลูกกรรมหรือเปล่าหรือว่าเป็นพระอาจารย์กรรมเป็นพระปกตตาจารย์แค่นั้นพอเพราะว่าช่วงนี้ขาดไป2 วันแล้วยังไม่เห็นเมื่อวานนี้ยังมีรูปหนึ่งแสดงว่าถ้าไม่มีวันไหนไม่มีเลยแสดงว่าพระเจเลพระอาจารย์กรรมหย่อนหน้าที่หย่อนหน้าที่อย่างน้อยต้องให้มีถ้าไม่มีก็นิมนต์สวดทั้งหมดเลยก็แล้วกันเนาะ จะได้มาสร้างบารมีเพิ่มความเพียรอันนี้ก็ไม่ใช่เป็นการลงโทษครับมาโปรดญาติโยมทำน้ำมนต์ให้ญาติโยมน้ำมนต์ที่ท่านที่พวกเราได้เจริญพุทธมนต์กันทุกวันเป็นประจำเช้าเย็นแล้วก็ที่ครูบาอาจารย์มาทำเพิ่มเรียกว่าเพิ่มพลังเพิ่มพลังเนี่ย
พอเสร็จงานเนี่ยวันสุดท้ายนี่เกลี้ยงเลยไม่เหลือสักเม็ดไม่เหลือสักหยดไม่เหลือสักหยดโยมเอาไปเป็นสิริมงคลเอาไปพรมที่บ้านเอาไปอาบนะเพื่อชะล้างมลทินอะไรว่าสิ่งที่ไม่ค่อยดีในร่างกายทำให้จิตใจบริสุทธิ์ผุดผ่องโยมจะได้มีกำลังใจแต่ความจริงแล้วจะศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์มันอยู่ที่เราทำด้วยเนาะการกระทำของญาติโยมด้วยแล้วก็พลังของกำลังของพุทธมนต์ที่พวกเราเจริญด้วยถ้าเรามีศรัทธามีความเชื่อว่ามันเป็นสิริมงคลเป็นมงคลแล้วเนี่ยมันก็จะศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าถ้าเราไม่เชื่อมั่นไม่เชื่อมั่นว่าพุทธบาลีธรรมหรือว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ศักดิ์สิทธิ์จริงมันก็ไม่ได้ผลนะถ้าเอาไปทำเอาไปใช้แล้วก็ไม่ประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันชั้นใดก็ชั้นนั้นแต่พระพวกเรานี่กำลังเป็นผู้ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมกำลังทำจิตให้บริสุทธิ์กำลังมาชาร์จแบตเพิ่มพลังให้กับตัวเองด้วยชาร์จพลังให้กับญาติโยมด้วยเมื่อกี้ก็หลวงพ่อพระครูตุลุงชัยวัฒน์ท่านบอกว่า2-3 วันก่อนผมไม่ค่อยสบายเป็นความดันต่ำเมื่อวานไปโรงพยาบาลวัดได้60-90หมอบอกว่าต่ำแล้วก็ไปเจาะเลือดดูตับดูค่าของตับค่าของไตเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยหลังจากที่ออกไปท่องยุทธจักรข้างนอกก็เป็นแอลกอฮอลิซึมผมผ่านมาหมดแล้วโอ้โหกินแทนน้ำเลยไตก็ไปตับก็ไปเดี๋ยวนี้ดีไม่มีแล้วผมเนี่ยไม่มีดีนะเพราะว่าอะไรมันลงตับมันจะอักเสบเขาตัดทิ้งเลย กินแทนน้ำพวกที่เมื่อกี้มาถ่ายรูปเนี่ยรุ่น30 ปีเมื่อก่อนเนี่ยมีจะเหลือไม่กี่รูปครับรุ่น30 ปีเมื่อกี้มีหลวงพ่อพระครูสุเมธธรรมเสวีหลวงพ่อสอยแล้วก็หลวงพ่อพระครูโพธิรัตนโชติอาจารย์ดาวเรืองอาจารย์วินัยแล้วก็อาจารย์สิริชัยพระครูสังฆรักษ์วีระแล้วก็มีผมรูปหนึ่งผมนี่รุ่นแรกแล้วแต่ว่าก็อย่างที่พูดว่าเนี่ยไปท่องยุทธจักรเนี่ยเกือบ20 ปีเหมือนกันก็เข้ามาใหม่ก็ยังเคารพนับถือเป็นพี่เป็นน้องเป็นครูบาอาจารย์กันอยู่อย่างเงี้ยเขาดีใจมากเพื่อนฝูงเดิมๆวันดีใจผมกลับเข้ามาเป็นเพื่อนฝูงเป็นพระสาธมิกด้วยกันอยู่เหมือนเดิมอันนี้พูดถึงเรื่องอดีตนะก็ไปตรวจค่าไตมันก็เหมือนเดิมนะเสียเหมือนเดิมนะไม่ใช่มันไม่ใช่สภาพเดิมนะเสียเหมือนเดิมตับก็เสียเหมือนเดิมไม่เสียเพิ่มไม่ดีขึ้น แล้วก็ได้มาอีกโรคหนึ่งคือโรคความดันความดันต่ำแล้วก็อีกโรคหนึ่งก็ไขมันในเส้นเลือดสำคัญนะครูบาอาจารย์ทุกรูปให้ระมัดระวังเรียกว่าเลือกสรรที่จะบริโภคที่จะฉันเนี่ยบริโภคเนี่ย
คนไหนเป็นไขมันเยอะๆนี่ก็มันมีการเสี่ยงที่จะไขมันอุดตันในเส้นเลือดได้เมื่อไปอุดตันในเส้นเลือดในสมองทำให้สมองแตกเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอีกเป็นอย่างนั้นก็พิจารณาเอาให้เวลาอีกประมาณ 2-3 นาทีนะครับนิมนต์ท่านอาจารย์เจเลด้วยข้างหลังจะได้ทำศาสนพิธีต่อนะครับนิมนต์ทุกรูปนะครับรู้สึกห่างเหลือเกินมันว่างเยอะทำไมเนี่ยไม่แล้วมันทำไมมันห่างเยอะอย่างเงี้ยเอาวาหนึ่งนะที่มาทีหลังก็นิมนต์นะครับนี่กราบนิมนต์เราจะได้สมาทานกรรมฐานไหว้พระกรรมฐานแล้วก็จะได้ประกอบพิธีศาสนาพิธีต่อไปกราบนิมนต์ทางนี้ไหว้พระก่อนนิมนต์กราบครูบาอาจารย์ไปทำตั้งป้นก่อนเด้อทำพิธีทั้งศรัทธารอมาโดนทำรอบนะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังธัมมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิหันธรรมยังพุทธัสสะภควโตบุพพานคณมการังกโรมะเสตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกราบนิมนต์นั่งตามสบายไม่ต้องเกรงตามอัธยาศัยแล้วก็นั่งสมาธิภาวนาไปมือขวาทับมือซ้ายกับสมถานกรรมฐานกันนะครับขออนุญาตนำนะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถกัมมัฏฐานังเมนาถังกัมมัฏฐานะตายกาจาริโยเมนาโถอหังพันเตพุทธานุสติกัมมัฏฐานังยาจามิพุทธานุสติกัมมัฏฐานังเอทเมพันเตอหังพันเตธัมมานุสติกัมมัฏฐานังยาจามิธัมมานุสติกัมมัฏฐานังเอทเมพันเตอหังพันเตสังฆานุสติกัมมัฏฐานังยาจามิสังฆานุสติกัมมัฏฐานังเอทเมพันเตอหังพันเตปิติอุปจาระสมาธิงยาจามิกราบนิมนต์ปฏิบัติตามที่ครูบาอาจารย์ได้ฝึกมาได้ทำมาตามจริตถูกใจถูกชอบใจทำกรรมฐานส่วนไหนถ้าได้สมาธิก็กราบนิมนต์
ปฏิบัติณบัดนี้กราบนิมนต์ทางข้างบนได้เลยครับผมขอนำศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายเข้าสู่พิธีการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมทานศีลโอกาสเข้าพระเจ้าโอกาสเข้าบาทและกล่าวคำถวายตามลำดับไปวันนี้มีเจ้าภาพเป็นพระคุณเจ้าพร้อมกับศรัทธาที่ได้ฝากท่านมาร่วมบุญในวันนี้ญาติโยมที่มีรายชื่อดังที่อาตมาภาพได้อ่านไปก็ขอเจริญพรขึ้นมาชั้นบนนี้เตรียมตัวที่จะได้จุดเทียนต่างๆเบื้องต้นขอกราบนิมนต์พระอาจารย์สันติเขมาภิรโตได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยณโต๊ะหมู่บูชาขอกราบอาราธนาครับและนิมนต์ท่านจุดเทียนสัตพันธ์อีก2 เล่มจุดแทนโยมภูมิปัญญาอารัตพรและโยมสิภาลักษณ์อารัตพรเจิญศรัทธาเฮาทั้งหลายประนมมือขณะที่พระคุณเจ้ากำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเมื่อท่านพระอาจารย์สันติเขมาภิรโตจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยณโต๊ะหมู่บูชาเรียบร้อยก็นิมนต์จุดเทียนสัตพันธ์จำนวน3 เล่มนะครับจุดเล่มที่1ก่อนนะครับตรงกลางแล้ว2 ข้างอีก2 เล่มจุดแทนโยมนะครับโยมภูมิปัญญาและโยมสิภารักษ์อารัตพรนะครับต่อไปขอเจริญพรตัวแทนศรัทธาญาติโยมเฮาทั้งหลายแถมจำนวน4 ท่านได้จุดเทียนสัตพันธ์จำนวน4 เล่มดังต่อไปนี้เจริญพรเชิญนางประนอมเสาคำแม่บัวผินใจวงแก้วแม่สายวังใหม่และแม่อำพรพรหมจันใจเจริญพรจุดไปเลยใครมาก่อนก็จุดก่อนแม่ประนอมได้มานะโยมจันทาจุดเต็นเลยโยมจันทาทรตันจุดเทียนสัตพันธ์เล่มสุดท้ายและเจริญพรจุดเทียนส่องธรรมพร้อมกับประเคนขันศีลเรียบร้อยเมื่อจุดเทียนต่างๆเรียบร้อยแล้วก็ขอเจริญพรไปนั่งที่เดิมนิมนต์ท่านพระอาจารย์สันติครับลงไปหรือยังไม่เป็นไรพรุ่งนี้ค่อยรับนะครับพรุ่งนี้ก่อนก็ได้พรุ่งนี้รับภาพถ่ายหลวงปู่เพื่ออาจารย์สันติจะนำไปมอบให้โยมนะครับประเคนขันศีลเสร็จแล้วก็ไปนั่งที่เดิมจะได้เจิญญาติโยมท่านทั้งหลายได้ไหว้พระสมทานศีลและฟังธรรมะตามลำดับไปวันนี้ได้ฟังสัมโมทนียกถาจากท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีเจ้าวาดวัดม่อนฤาษีวันนี้เป็นวันพระเป็นวันศีลพอดีเดี๋ยวรอศรัทธาไปนั่งเรียบร้อยก็ตั้งอกตั้งใจไหว้พระสมทานศีลเชิญทุกท่านอนุโมทนาบุญด้วยกันครับศรัทธาเฮาทุกคนนะครับเนาะ
อเรียนเชิญพนมมือกังกู้คนนะครับครับเมื่อเริ่มพนมมือแล้วก็ขอเรียนเชิญให้กราบหนึ่งกราบสองกราบสามอิมินาสกเลนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกเลนะธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสกเลนะสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวังคาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิเอาขึ้นกระดาน5กูทักเด้อป้นน้อยป้นนั้นกำขันสาธุนามามิพุทธังกุณาสาการันตังนามามิธัมมังมุนิราชาเตสิกังนามามิสังฆังมุนิราชาสาวกังนามามินิพพานามากุเตสะกังอาจายโยโนพันเตอาจาคัมมายะถาปะเรยะถามุระเหยะถาอากุสาเลเยมะยังพุทธาธัมมะกัมมาฐานาตายากาจาริยาสังฆาติสุปัญจารตานิสุอาติเตวะปัญจุปันเนวะอาวิวายาทิวาละโหวากาเยมานาสาวะปะมาตังวะอากาละวังวะอากาสิมหาติสวายาธาธัมมังปฏิการโรมาเตสังโนปันเตพุทธาติรัตนะอนุกัมปังอุปาตายะอัจจยังอัจจญาโตปฏิคันหาตุขัมมันตุสัพพังโตสังฆามันตุโนสาธุมายังพันเตติสารเนนะสาหาปัญจศีรานิยาจามะตุติยัมปิมายังพันเตติสารเนนะสาหาปัญจศีจามะตาติยัมปิมายังพันเตติสารเนนะสาหาปัญจศีรานิยาจามะโออะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิ ตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิ ตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิ ติสรณะกะมะนังนิตติตา อามะพันเต ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ อะตินนาตานาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ อะตินาตานาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ กาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ สุราเมรยมัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปตานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโอคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสตะเย สาธุสาธุสาธุโหมมาจโรกาธิปติสาหัมปติกาอัญชลีอันทิวรังอายาจทาสันติทาสตาปรชกาชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังปะชัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุญญานิปะละโลกัสสมิงปฏิตาโหนติปานินันติก็ขอโอกาสกับพระปกตตาจารย์อาจารย์กรรมทุกๆรูปขอโอกาสกับครูบาอาจารย์พระมานัตตจาริกะผู้ได้มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมณวัดมณฑลศรีแห่งนี้เจริญปอนคณะสัทธาญาติโยมทุกๆคนเอามือลงเนาะวันนี้เป็นวันทุกเจ้าเข้ากรรมระดับที่สองมาได้1 คืนวันกลางแต่ว่าศรัทธาแบ่งกันเป็น3 หมวดเนาะหมวดวันต้นกับหมู่บ้าน1วันกลางหมู่บ้าน1วันสุดท้ายกับหมู่บ้าน1ครูบาอาจารย์ไปเข้าบทสวดกรรมกันตุเจ้าเป็นร้อยตนเนี่ยสวดคำตนสถานเนาะครับโบสถ์โบสถ์มณฑลศรีนี่ปตันกัตวาประมาณ9 โมง 10 โมงสวดกับพุ่น5 โมงแรงเนี่ยแล้วสวดคำต้นเป็นกรรมอันใหญ่เข้ากรรมใหญ่กรรมหลวงครูบาอาจารย์เป็นประพฤติวัดปฏิบัติธรรมถ้าคนไหนมีโอกาสได้เปิดวิทยุฟังมันแรงกับแม่เจ้าท่านอาจารย์ท่านพระครูพิพัฒน์ศิลาพรมาจากพังงา
เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อแต่ก่อนที่อยู่ทำเสือหลวงพ่อไปยกเฮืออาจารย์เป็นองค์เทศแต่หลวงพ่อคนอื่นเปิ้นมาเฮือไม้ไผ่นะเป็นที่วางใจของหลวงพ่อเขาได้ฟังว่าตู้เจ้าบนสอนกันอย่างไรเนาะสอนขัดเกลากิเลสสอนมักคาปฏิปทาอย่าเตียวไปอย่างไรตู้เจ้าสอนตู้เจ้าบนสอนกันอย่างไรแต่เขาได้ส่วนมากเขาได้ฟังทั่วๆไปเนี่ยเขาได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องกินเรื่องทานกันเนอะทำบุญนั้นทำบุญนี่เนอะนั้นสอนที่ครูบาอาจารย์เป็นสอนศรัทธาเป็นสอนกันเนี่ยอันเนาะบอกกล่าวธรรมะก็เรื่องกินเรื่องทานเรื่องชีวิตความเป็นอยู่คือหล่ำคือรวยสุขภาพดีนะครับศรัทธาก็จะไปทางปุ้นแต่เรามีโอกาสได้ฟังในวิทยุที่ท่านอาจารย์วิสุวัตรได้ถ่ายทอดได้ฟังว่าครูบาอาจารย์เป็นสอนกันอย่างไรตัวเจ้าสอนตัวเจ้าคืออยู่ในพรหมจรรย์เนี่ยอุรังทัตตวาพุทธศาสเนแปลว่าสมมติว่าอย่าเอาผ้าเหลืองห่อศพตัวเก่าไอ้เนาะอย่างใดอุรังทัตตวาพุทธศาสเนคือตายคาผ้าเหลืองเลยก็จะมีกรรมสอนขัดเกลากันประดุจในช่างปั้นหม้อบุบหม้อบุบดินให้มันละเอียดอ่อนปั้นเป็นหม้อเป็นภาชนะเพิ่นจัดขัดเกลากันอย่างนั้นสำหรับพวกเขาทั้งหลายเขามากินมาทานมาอุปถากอุปถัมภ์หน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกาอุปถากอุปถัมภ์ครูบาอาจารย์เป็นบุญอันใหญ่เป็นบุญอันใหญ่ที่ครูบาอาจารย์เปิ้นมาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมขัดเกลาจิตใจให้ผ่องใสในเนื้อนาบุญของโลกประเภทปุกลิกทาน14อย่างเนี่ยศรัทธาจะกินจะทานประเภทที่1ต่ำสุดนะกับสัตว์เดรัจฉานเตื้อหนึ่งจะมีในสงฆ์ย้อนมาปันเต่าแล้วก็ปันจาดเลื่อนขึ้นไปตานกับคนมีศีลคนขี้เหล้าขี้ยาบอกว่าที่มันมีการมีงานจกคนขอที่มันคนปิ่นบรรลุยตุยตายอย่างมันยาจกคนขอที่เป็นอนาถายเนาะที่เขาได้ตานจะมีอานิสงส์10,000 แสนเต่านะแสนจาดแต่ถ้าตานกับคนมีศีลถ้าว่าเขาคนมีศีลนี่เปิ้นประมาณว่าศรัทธาเจ้าบ้านกับตู้เจ้าพันเนรครับเปิ้นไม่ได้ว่าอย่างนั้นเนอะเปิ้นจะว่าคนมีศีลบัญญัติเป็นข้อศีล5ศีล8ศีล227ศีล311ของภิกษุณีเจ้าจะมีอานิสงส์แสนโกฏเท่านะแสนโกฏจาดถ้าได้ตานกับครูบาอาจารย์ผู้ได้ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมหรือคนเจ้าบ้านเขาที่ได้ทำสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานกำลังคัดเกลาจิตใจตัวเก่าอย่างยิ่งยวดเนี่ยอานิสงส์สงไขอัปปมานังแปลว่านับมาได้ประมาณมาได้ว่าอานิสงส์มกได้ช่วงระหว่างเข้ากรรมวัดหม่อนฤาษี10 วันเนี่ยครูบาอาจารย์เพิ่นมาเป็นเนื้อนาบุญให้พวกเขาทั้งหลายคัดเกลาจิตใจของครูบาอาจารย์เพิ่นเองชำระศีลให้บริสุทธิ์ก็อานิสงส์นะที่บอกอันนี้ไม่ใช่ว่าเอาเองแสนโกฏเท่านะปานนั่นนะเป็นคำตัดของพระองค์เลยเรื่องปุคลิกทานโอกาสพวกเขาทั้งหลายมีแล้วเนาะว่าครูบาอาจารย์เพิ่นมาถึงตีสำหรับสังฆทานนั้นแยกออกไปอีกประเภทหนึ่งว่าถ้าได้ทำบุญกับครูบาอาจารย์ตั้งแต่4 ตนขึ้นไปก็อานิสงส์นับมาได้ประมาณมาได้เหมือนกันอันนี้ครูบาอาจารย์มากันเป็นร้อยตนเป็นปฏิฆา6รองรับบุญพวกเขาทั้งหลายเวลาทำวัดเจ้าเนาะครูบาอาจารย์ไปสวดกันกูเจ้าสังโฆสุเขตาพยะสุเขตะสัญญิโตบ่มีเนื้อนาบุญอะไรไปยิ่งกว่าพระสงฆ์อีกแล้วที่รองรับบุญพวกเขาทั้งหลาย
พวกเขาทั้งหลายบางทีเขาเป็นเกษตรกรเนาะปลูกมะม่วงปลูกลำไยปลูกหอมปลูกผักป้อมปลูกผักปลูกไม้เนี่ยดินต้องดีปุ๋ยต้องดีนะแล้วเม็ดพันธุ์ที่หว่านลงไปก็ต้องดีต้นกาต้นไม้มันถึงจะงอกงามถ้าต้นกาบดีพันธุ์บดีมันก็ออกมาเป็นมะฮอยน้อยจ้าเป็นมันก็บดีเอาพันธุ์มันบดีหรือตีมันบดีอะตีมันก็มันมีหินบะผาแห้งแล้งอย่างน้ำก็บ่มีไส้อย่างนี้มันจะออกน้อยออกก็ออกนะแต่มันผลมันจะน้อยแต่ถ้าดินดีแล้วเนี่ยใจใส่ดีโดยดินดีปุ๋ยอย่างก็ดีมันถึงพร้อมเนี่ยพืชผักธัญญาหารเนี่ยมันก็เจริญงอกงามได้เม็ดได้หมวยได้หน่วยได้ผลบุญนี่เหมือนกันเม็ดพันธุ์ที่ดีเหมือนกับศรัทธาหวานลงไปเขาก็ต้องมีศรัทธาที่จะกินจะตานใจมันโตก่อนหลอดใจศรัทธามุ่งมั่นที่จะมาวัดมาว่ามุ่งมั่นที่จะเพื่อกินเพื่อตานบุพเพเจตนาจะเป็นเบื้องต้นก่อนหรอถ้าเขาได้ฟังธรรมมหามูลนิพพานสูตรเนาะนางนางอีพงว่าจะตานคำว่าพงว่าจะตานคือกึดใจว่าจะตานหาพ่อหาแม่บุญถึงแล้วอันยังไม่ได้ไปแต่นะเนี่ยบุพเพเจตนาอย่างพวกเขาทั้งหลายอย่ามาทำบุญตักบาตรเกี่ยมกันบางคนเกี่ยมกันเป็นอย่างนี้ท่านอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมกล่าวปีหน้าเราคนเนาะจองว่าจะเป็นเจ้าภาพครูบาอาจารย์จะมากี่ตนก็บอกละของท่านอาจารย์จัดจะมาทำบุญนั่นในขณะที่ว่าปีหน้าให้ตาเนี่ยบุพเพเจตนามาเกิดแล้วหรอจะเตี้ยวจะย่างจะขึ้นอย่างโอ้ให้ได้ทำบุญให้ได้ทำบุญให้ได้เนี่ยบุญจะก้ำจะหนุนบุญจะจูสูดปีไปนะเพราะมันนึกถึงแต่บุญด้วยทำมากล้าขายเก็บหอมรอมริบมาแต่บาท2 บาทแต่10แต่20ต่อ100หยอดออมสินไปไหวบุญดอกเก่าทุกวันบุญไหนมันจะมางอกงามเนาะเม็ดพันธุ์ที่ดีถึงพร้อมโดยเจตนาเบื้องต้นเจตนาเบื้องกลางอย่าพวกเขาทั้งหลายมาเดียวเนี่ยไปเจตนาเบื้องกลางคือมูลเจตนาหันครูบาอาจารย์มานั่งเต็มปืนก็ไม้เหลืองห้ามหน่วงปิติใจขึ้นมาอิ่มใจม่วนใจปลื้มใจปิติใจสังขานุภาพพลังบุญคนทางใต้มาถึงบอกว่าเกาะชายพระเหลืองครูบาอาจารย์เป็นสังขานุสติในคณะที่เขาจะทำบุญมาเดียวเนี่ยอัปปละภาคะเจตนาหลังจากที่เขาทำบุญไปแล้วปิกปานปิกจองก่อนจะรับจะนอนขอไหว้พระก่อนมาเจ้ามาก่อนจะออกจากบ้านจากจองขอไหว้พระอธิษฐานบุญกุศลนึกถึงภาพอย่างเนี้ยเสียงครูบาอาจารย์สวดมนต์เสียงครูบาอาจารย์ไหว้พระเขาทำอย่างเนี้ยบุญก็งอกงามบวก 1 บวก 1 บวก 1บางทีบุญอัปปละภาคะเจตนาจะนักยิ่งกว่าเบื้องต้นกับเบื้องกลางกันนะถ้าเทียบเป็นตัวเลขก็เบื้องต้น1เบื้องกลางนี่10เบื้องปลายที่เราระลึกถึงบุญนี่ก็อาจจะ1แต่มันบวกทุกวันบวกเจ้าบวกแรงบวกเจ้าบวกแรงบวก1บวก1บวกสะสมไปกลายเป็นบุญเป็นบารมีของพวกเราทั้งหลายเวลาทำกรรมฐานประพฤติธรรมของพระพุทธเจ้าจะเกิดกิปปะปัญญาถ้าเราได้อ่านพุทธประวัติกาสาวกประวัติกันเพื่อนจะทำแบบง่ายๆฟังก็ฟังยังไม่ได้อย่างแต่ฟังทำพุทธเจ้าก็ไปแล้วนะกิปปะปัญญาเกิดเพราะอย่างเพราะเพื่อนสั่งสมมานักทำมานักสั่งสมมานักกระทำให้นักพาหุลีลิกตายะครูบาอาจารย์เพิ่นสวดบทแผ่เมตตาทำให้นักทำบ่อยๆทำเนืองๆอย่างพวกเราทั้งหลายมาทำบุญกันมันจะเป็นบุญเป็นบารมีแก่กล้าต่อไปในอนาคตหู้ธรรมของพระพุทธเจ้าก็หู้ได้โวยเวลาพระพุทธเจ้าชาวตรู่แผ่ข่ายพยานเขาก็อย่าติดว่านั้นจะที่เขาบัดติดเพราะอย่างเพราะว่าเขาทำมันน้อยเรากึดตัวเลขเนาะพระองค์หลังจากตรัสรู้ใต้ต้นโพแล้วหลังจากนั้น45 ภาษาพระองค์บอกเคยขาดเลยแผ่ข่ายพยานทุกวันละครั้งละ3 รอบ
เป็นอนุโลมปฏิโลมจากคันธกุฏีของพระองค์ไปหาขอบจักรวาลอนันตจักรวาลที่ไหนกับพระองค์ละเขายังมาถึงเนาะเป็นอาจินไตยว่าพระองค์แผ่ขายพยานอย่างนั้นออกไปถึงอนันตจักรวาลปีกเข้ามาออกไปแห่งปีกเข้ามาวันละครั้งละ3 รอบคูณด้วย365 วันคูณด้วย45 ภาษากี่ครั้งเนาะพวกเขาทั้งหลายที่เขานั่งเนี่ยเขาลุดขายจากพระองค์มาโมดไม่ได้เข้าขายเพราะอย่างพวกเขาไม่ได้สร้างแหละนั่นจะมีกรรมบทหนึ่งที่ครูบาอาจารย์เปิ้ลได้บอกในอภินหปัจจเวกว่าแบบนี้เขานี่อย่างกันอยู่วันคืนล่วงไปเขาอย่างกันอยู่ความเพียรเขาถึงแล้วกาบุญบารมีเขาเต็มแล้วการดาวยังหูตัวว่าเขายังมาเต็มเด้อยังมาแก่กล้าเด้อยังบกพร่องอยู่รีบขนขวายสร้างกันต้องมีวัตถุเนี่ยถึงพร้อมด้วยวัตถุคืออย่างวัตถุเรียกว่าเรื่องราวอย่างครูบาอาจารย์เป็นสวดสมถะอธิกรณะสมถะ7เนี่ยสัมมุขาวินัยถึงพร้อมโดยพร้อมหน้าพร้อมตาจะมีแห่งบทหนึ่งบอกว่าถึงพร้อมโดยวัตถุครูบาอาจารย์เปิ้นถึงพร้อมโดยวัตถุที่เปิ้นมาเข้ากรรมเพราะว่าวัตถุคือเรื่องราวคือคลุกาบัตเรียกว่าคลุกาบัตมาลงรายละเอียดนั้นเป็นเรื่องวินัยครูบาอาจารย์คลุกาบัต13 ข้อนี่คือเรื่องราวแต่ถ้าเรื่องราวปราโลกของคณะสถาที่ให้กินยาตานคืออย่างเรื่องราวว่าครูบาอาจารย์เปิ้นมาเข้ากรรมเปิ้นมาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมเปิ้นมาขัดเกลากิเลสเมื่อราวมาเกิดขึ้นนี่เขามาหวานลงในเนื้อนาบุญเรื่องราวนี่ก็จะบริบูรณ์สมบูรณ์แม้แต่ในสมัยพุทธกาลที่สถานปิดตานั้นยิ่งใหญ่ที่สุดว่ามีไผ่เต้าโพธิสัตว์เจ้าคือพระเจ้าประสิทธิ์กิโกศลทำบุญทือตานเกิดจากไม่ยิงนะเกิดจากพระนางมาริกาเป็นผู้ปาโลกขึ้นบอกให้พระเจ้าอยู่หัวคือตานอธิษฐานตาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งนั้นมีครั้งเดียวโดยสมัยพุทธเจ้าเกิดจากต้นเหตุจริงๆเกิดจากตุ๊กตาแป้งแตกมันปาโลกเรื่องราวคือแค่ตุ๊กตาแป้งแตกนั้นเรื่องไม่สืบยาวไปเจนเกิดอธิษฐานอาสาธิษฐานอันนี้เหมือนกันเรื่องราวว่าปาโลกว่าครูบาอาจารย์เปิ้นมาทำความเพียรถึงพร้อมด้วยเรื่องราวแล้วและอันสุดท้ายคือผึ่งพร้อมโดยปฏิกาหกพร้อมแล้วครูบาอาจารย์เปิ้นพร้อมเป็นเนื้อนาบุญให้พวกเขาทั้งหลายหวานโดยนาบุญดันเลิศมันเหลือกันอย่างเหลือก็ศรัทธาที่พวกเขาทั้งหลายจะมาหวานบุญลงไปพวกเขาทั้งหลายวันนี้เนาะได้มาหวานลงในเนื้อนาบุญอันเลิศอย่างครูบาอาจารย์เจ้ากันอย่างน้อยส่ง4 ตนขึ้นไปครูบาอาจารย์4 ตนขึ้นไปเขาทำบุญบ้านกินแขกแต่งงานหรือบางทีขึ้นบ้านใหม่สืบชะตานิมนต์ทุกเจ้า9 ตนโอ้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตนะทุกเจ้าครูบาอาจารย์9 ตนนั้นโอ้ต้องเกียมกับเป็นบางทีต้องเกียมกันเป็นปีๆหลายปีก็มีพอเริ่มไม่สร้างบ้านใหม่แปลงมาเกียมไม่ขึ้นบ้านใหม่ก็มีแต่นี่มนต์ทุเจ้าที่ไหนพ่องยังพ่องปาลบเองเพียงแค่ทุเจ้า9 ตนยังมีบุญใหญ่ขนาดนั้นแล้วนี่ครูบาอาจารย์มากันเป็นร้อยๆแล้วยิ่งใหญ่ปันใดตัวคูณขึ้นไปอันนั้นพวกเขาทั้งหลายโอกาสมาถึงแล้วเนื้อนาบุญรองรับก็มาถึงแล้วเรื่องราวปลาโลกก็มีพร้อมแล้วสัมปันโนครบบริบูรณ์ทุกอย่างอันนี้ส่งบุญอย่างขนาดไหนไม่ใช่ว่าเอาเองในสถานเนี่ยพระองค์ตัดไว้เลยนะนับมาได้ประมาณมาได้มันว่าอันนี้ส่งจะมอกใดอันนี้ส่งสูงสุดสมบัติในโลกนี่เนาะอันเทียบว่าสมบัติพระเจ้าจักรพรรดิเลยในโลกนี้ที่เขาได้ครองเป็นอริยทรัพย์ข้างในเขาบอกได้เป็นพระอริยเจ้าก็แสวงหาทรัพย์ของพระอริยเจ้าเป็นไปก่อนอริยทรัพย์ภายในสมบัติภายหน้าสมบัติในปรโลกเคยอู้กับท่านอาจารย์มหามโนดท่านอาจารย์บอกว่าเป็นปาไถยังสมบัติอันนี้มันเป็นหอเข้าเดินทางในปรโลกภายหน้าเป็นที่อุ่นใจอะถ้าเขาสำเร็จธรรมของพระพุทธเจ้าก็แล้วไปแต่ถ้าเขามาสำเร็จธรรมของพระพุทธเจ้า
เขาอย่าเอาอย่างไปเนาะเอาให้เอานาเอาสวนเอาบ้านเอาจองเอาทรัพย์สินสมบัติเอาลูกเอาหลานไปมันไปบ่ได้อะแต่เจ้าท่านอาจารย์ท่านที่ครูบาอาจารย์ประเทศที่ทุกเจ้าฟังเนาะบอกว่าเฮ้ามาตัวเปล่าๆนะเวลาปีกไปกับเป่าหกลกเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเอาสั่งสมบุญกุศลกับครูบาอาจารย์มันมาปีกเป่าหกลกนี่กันมันได้อริยทรัพย์ไปในปรโลกไปนะเป็นที่เปิ้งเลยในบทเพจัดจังกับบทกาเลที่ครูบาอาจารย์เปิดให้ปอนจะมีบทหนึ่งที่โอ้เป็นภาษิตเบื้องต้นแต่กี้เนาะว่าปุญญานิปรโลกัสสมิงปฏิตาโหนติปานินันติบุญจะเป็นที่เปิ้งของพวกเขาทั้งหลายเลยนะมันอุ่นใจอะถ้าเขาเปิ้งสังขารร่างกายแล้วมันรู้ไปถึงวันเดี๋ยวมันเท่าไปถึงวันเมื่อกี้ท่านอาจารย์บอกวีระบอกมาถ่ายรูปต่างกันนะรุ่นท่านผู้เฒ่าทั้งหลายรุ่น30 ปีว่าเนาะมันนั่งกันโอ้พอกันแต่ก่อนเป็นตู้เจ้าหนุ่มตู้เจ้าก่ำเนาะแยงแว่นพอดอกเก้าผมดำไปก่อนไม่ได้มีผมดำแล้วหนังเหี่ยวกันหมดแล้วเท่ากันแล้วเนี่ยมันเปิ่งมาได้มันรู้แอวก็เจ็บแต่ก่อนเทถนนหน้าวัดยังจำได้ศรัทธาเปลี่ยนหน้าโจรกับเฮาขึ้นได้โหมทั้งวันเนาะกีบปูนคำสองโถงกีบขึ้นไว้เทล่ำม่วนเป็นอันม่วนอันงานอ่อนเปียเพียแรงวัตถุมีแห้งทำไมทำได้ทำไมเนี่ยศรัทธาก็เปลี่ยนหน้าโจรทุกเจ้าก็ทำถึงดำได้อยู่เดี๋ยวนี้มาได้แล้วแห้งมันอ่อนแบบนั้นมันลุไปแล้วนี่เปิ่งสังขารร่างกายมันก็ลุเปิ่งปีเปิ่งน่องแม่ก็เอามาตายที่นี่เนาะอ้ายก็เอามาตายที่นี่อยู่ด้วยกันดีๆดักๆไปแล้วศรัทธาที่ใส่เข้าบาตรเมื่อปีแรกๆรุ่นสร้างวัดสร้างวาด้วยกันตายไปคนกับว่ำตายไปคนกับว่ำเลี้ยงกันแต่ผมดำย้ำผมงอกไปเนาะทยอยกันไปทยอยกันไปเขาอย่าเปิ่งถ้าศรัทธาให้เปิ่งกันได้เปิ่งญาติพี่น้องเปิ่งทรัพย์สินสมบัติลดลามันก็มีอายุไขเขามันก็รู้มันเปิ่งมาได้แต่พระองค์ก็บอกว่าไม่ใช่ว่าบ่มีไม่ใช่นะแปลว่าเป็นปัจจัยเครื่องอาศัยไหมแต่ที่เปิ่งกันแท้จริงอะปุญญานิปาลโลกัสสมิงปฏิตาโหนติปานินันติบุญที่พวกเขาทั้งหลายมาทำมาเดียวนี้เป็นที่เปิ่งในศรัทธาเป็นที่ระลึกเป็นที่อุ่นใจนะเขาไปแอวกินลมชมวิวบ้านใต้บ้านเหนือแอวทะเลแอวภูเขามันม่วนกับม่วนเพลินตาม่วนตาสนุกลื่นเริงเอะอะโวยวายเพลิดเพลินยินดีหลงไหลมันม่วนหรอแต่มันเอาไปตัวมาได้อะจบแล้วจบเลยสตางค์เสี่ยงแถมแต่มาทำบุญกับครูบาอาจารย์เขานึกมาได้อุ่นใจเลยจุ่มใจอึกนึกนี่แหละตีเปิงบรรลือสีหานาฏให้กับตัวเก่าได้แล้วเฮามีตีเปิงแล้วบุญที่พระองค์ตรัสไว้ตานะบารมีเฮาได้ทำแล้วเนี่ยมันจะจุ่มใจอึกนึกขนาดไหนมันมีตีเปิงขนาดไหนสุดท้ายถ้าเขาได้คัดเกลากิเลสอย่างครูบาอาจารย์ที่เปิ้นสอนกันเนาะอย่างแม่เจ้ามันแรงถ้าเขาได้ตัวต่างโดยเปิ้นครูบาอาจารย์เปิ้นไปอย่างใดเขาตามรอยเท้าครูบาอาจารย์ตามครูบาอาจารย์เปิ้นว่าอย่างใดเขาก็ว่าอย่างนั้นศิษย์มีครูหรอเขามีครูบาอาจารย์อุ่นใจก็ไปแน่เขาเป็นนึกได้เขาจะไปเทียบได้สมัยพุทธกาลคนได้บรรลุธรรมเยอะแยะไปสิบทาเจ้าบ้านสำเร็จธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นเมืองอาราวีกับเมืองรัชคฤห์กับมันเนี่ยเจ้าบ้านทางนั้นเป็นพระอริยเจ้าก็มาแน่เอาได้ตัวตามครูบาอาจารย์ที่บันได้สอนกันกูเจ้าคนแรกวันนี้เนาะขออนุโมทนาบุญกับคณะศรัทธาทั้งหลายเอาหาที่เปิ่งกับตัวเก่าเนอะปุญญานิปาลโลกัสสมิงปฏิตาโหนติปานินันติอยู่ในปอนกาเลกับบทเพจัดชังที่ครูบาอาจารย์เปิ้นสวดกันเปิ้นเจริญสาธยายมนต์ก็ขอให้บทปอน2 บทนี้เกิดอานิสงส์กับคณะศรัทธาทั้งหลายมีที่เปิ่งที่ระลึกเป็นที่อุ่นใจทางโลกนี้โลกหน้าตลอดสมบัติอย่างยิ่งคือปรมัตถประโยชน์สมบัติพระนิพพานที่พระองค์ได้ตรัสไว้สัพพพุทธานุภาเวนะโดยอนุภาพของพระพุทธเจ้าสัพพธรรมานุภาเวนะ โดยอนุภาพพระธรรมเจ้า
สัพพะสังฆานุภาเวนะโดยภาพของพระสงฆ์เจ้าศรัทธาโสติพระวันตุเตก็ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่สมณทัพศรัทธาหลวงพี่สันติเขมาพิรัตโตพร้อมคณะศิษย์ของท่านอาจารย์พร้อมคณะศรัทธาทั้งหลายที่มาร่วมบุญกับวันนี้ทุกคนเธอสาธุสาธุสาธุนิมนต์หลวงพี่หลวงพ่อหันหน้ามาทางนี้ซ้ายมือศรัทธาหันหน้าไปทางขวามือเนอะอย่างที่บอกตะกี้เนาะจำภาพครูบาอาจารย์ไว้เป็นอนุสติอนุนี่แปลว่าสืบเนื่องกันไปสืบเนื่องกันไปอนุสติกับว่านึกแบบสืบเนื่องกันไปต่อกันไปต่อหันภาพครูบาอาจารย์อย่างนี้เวลาครูบาอาจารย์ได้ฮื้อปอนก็ดีจำเสียงอันนี้เวลาเขาไหว้พระมาเจ้าแม่แรงนึกถึงภาพอย่างนี้เสียงอย่างนี้เป็นมังคละเป็นมงคลอันสูงสุดเนอะเอาพ่ออาจารย์ได้กล่าวนำเนาะต่อไปก็ได้โอกาสโยมข้าพเจ้านะครับเด้อป้อน้อยป้อนั้นถือขันเข้าบาตรขันตกเข้าหน้าพระเจ้าตัวสาธุอิมังโอตานาปินดาตานังติระตานานังสากาจังเตมาปูเจมาตุติยัมปีอิมังโอตานาปินดาตานานังสากาจังเตมาปูเจมาตาติยัมปีอิมังโอตานาปินดาตานังติระตานานังสากาจังเตมาปูเจทิคาราตังอาทายาหิตายาสุขายายาวะนิพพานายาสังวตันตุโนอัสดาเอาเต็มตัวยงเข้าบาทนะครับเด้อเอากระติกข้าวแอบข้าวจตุปัจจัยเงินทองยึงขึ้นเสียงหัวเสียเก้ากังกู้คนนะครับเด้อสาธุโอกาสาโอตานาปินดีปาตังตานังนิปานาปัจจายโยหนตุโนนิจังโอตานาตานังนิปานาปัจจายโยหนตุโนนิจังโอตานาปินดิปาตังตานังนิปานาหนตุโนนิจังอัสธามุงเฮาทั้งหลายต่อไปนี้จะได้กล่าวกรรมถวายภัตตาหารถวายแด่พระปริวัติกรรมหมู่ใหญ่ภัตตาหารถวายแด่พระปริวัติกรรมหมู่ใหญ่นะครับอัสธามุงเฮาทั้งหลายตั้งนะโมพร้อมกัน3จบนะครับเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาอิมานิมะยังพันเตภัตตานิสัปาริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิภัตตานิสัปาริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆลตังหิตายะสุขายะข้าเดพระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารพร้อมทั้งของอันเป็นบริวาร
ตานตั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารพร้อมทั้งของอันเป็นบริวารตานตั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขความเจริญแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายแด่ญาติทั้งหลายแด่ปิยชนทั้งหลายมีบิดามารดาเป็นต้นตลอดกาลนานเทอญ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยะเขปันเตสังโฆทานตุขอประสงค์ทั้งปวงจงฟังคำข้าพเจ้าบัดนี้เจ้าภาพพระสันติเขมาพิระโตคุณพระคุณภูมิปัญญาคุณสิภาลักษณ์อารัตพรพร้อมคณะญาติสนิทมิตรสหายและคณะศรัทธาชาววัดม่อนฤาษีได้น้อมนำมาซึ่งภัตตาหารมาถวายเป็นสังฆทานแก่พระภิกษุสงฆ์เพื่อจะได้อุทิศการณาผลไปให้แก่ญาติทั้งหลายผู้วายชนไปแล้วมีบิดามารดาเป็นต้นและญาติทั้งหลายขอจงได้มารับมาอนุโมทนากุศลผลทานที่บรรดาเจ้าภาพลูกหลานและญาติมิตรได้ทำบุญอุทิศไปให้เมื่อได้รับอนุโมทนาแล้วหากยังตกทุกข์อยู่ขอให้พ้นไปจากทุกข์เมื่อได้รับความสุขแล้วขอให้ได้รับความสุขยิ่งขึ้นไปอันว่าสังฆทานนี้มีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่สมเด็จพระพุทธองค์ไม่ได้จำเพาะตรงว่าเป็นของภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ได้มีพระบรมพุทธานุญาตตรัสให้แบ่งกันฉันตามบรรดาที่มาถึงฉะนั้นบัดนี้ข้าพเจ้าจะขอสมมุติตนเป็นผู้แจกของสงฆ์พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรหรือไม่เห็นสมควรหากเห็นว่าเป็นการไม่สมควรขอจงทักท้วงเกินในตามกลางระหว่างสงฆ์จะได้เกรงใจถ้าเห็นว่าเป็นการสมควรระไซขอจงเป็นผู้ที่นิ่งอยู่บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงนิ่งอยู่ข้าพเจ้าจะรู้ได้ว่าเป็นการสมควรแล้วจะได้ทำการแจกของสงฆ์ต่อไปนาการบัดนี้ยังปฐมภาโคมหาเถรสปาปุณเตส่วนที่หนึ่งย่อมถึงแก่พระมหาเถรผู้ใหญ่ผู้เป็นปกตาจารย์อวเสสาภาคาอมากังปาปุณเตอวเสสาภาคาวเสสานังปีคูนังอุปาสกะอุปาสิกานังครหัตานังยถาสุขังปาริปุญจันโตส่วนที่เหลือจากพระมหาเถรผู้ใหญ่ผู้เป็นปกตาจารย์ย่อมถึงแก่พระปกตาจารย์ทั้งหลายส่วนที่เหลือจากพระปกตาจารย์ย่อมถึงแก่พระมานัตตะทุกรูปส่วนที่เหลือจากพระมานัตตะย่อมถึงแก่อุบาสกอุบาสิกาและคฤหัสถ์ญาติโยมด้วยกันทุกท่านทุกคนเถิดหับปอนกันเนอะตั้งเจตนาต่อหน้าสงฆ์เนอะปรารถนายศก็ได้ยศปรารถนาลาภก็ได้ลาภปรารถนาความสุขก็ได้ความสุขปรารถนาสรรเสริญอายุมันขวัญยืนกับปรารถนาใดก็ได้อันนั้นตั้งเจตนาต่อหน้าครูบาอาจารย์สังฆานุภาพในสถานเนอะยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเพปุเรนตุสังกัปปะจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาปิติโยเววันจันโตสัมปโรโควินาสตุมาเตภวะวันตารายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิเลสเนจังพุทธาปัจจยิโนตัตตารโอธัมมะวะอันติอา
ยุวันโนสุขังอาลังอายุวัตตะโกธนวัตตะโกสิริวัตตะโกยสวัตตะโกภะระวัตตะโกวันนวัตตะโกสุขวัตตะโกโหตุสัพพะทาทุกขโรกปยาเวราโสกาสัตตุทุปปัทถวะอะเนอันตรายาปิวินาอันตุตเตสัสสะจยเสตติทานังลาพังโสติภกยังสุขังภรังสิริอายุตวะโนจะโพอังวุฒิจยสวาสตวัตจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตวัตุสัพพะมะอะลังละอันตสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนัสสทธาโสติภวะตุเตภวตุสัพพะมะอะลังละอันตสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนัสสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพะมังสัพพสังฆานุภาเวนัสสทธาโสทิภวันตุเตสาธุสาธุสาธุศรัทธาขอภาพครูบาอาจารย์ที่เป็นเนื้อนาบุญนึงพวกเขาทั้งหลายที่เขาหวานบุญลงไปมือตาหันเนอะเอามือวางบนตักนั่งรับตานึกหันภาพครูบาอาจารย์ขึ้นมาในใจเรื่องฮะเรื่องห้ามเต็มในป่าสี่จะตัดกันเนาะตั้งบนก็เป็นต้นไม้เขียวตะวันออกก็แสงตะวันส่องมากระทบผ้าเหลืองฮะเรื่องห้ามสว่างสวัยจำภาพจำเสียงครูบาอาจารย์นี่ไว้เนอะเวลาให้ไปทำการทำงานนึกถึงบารมีครูบาอาจารย์ที่เฮามันได้หว่านบุญลงไปในเนื้อนาบุญอย่างเนี้ยความปรารถนาอันใดเขาจะเกิดจะสร้างจะแปลงจะทำอย่างด้วยบุญบารมีครูบาอาจารย์เจ้าจะสำเร็จสมความปรารถนาของเขาเมื่อเจ้าแมลงนึกถึงภาพอย่างนี้ที่อยู่ต่อหน้าเสียงอย่างนี้เสียงครูบาอาจารย์ฮึ่มปอนฮึ่มกองฟ้ากองดินอย่างนี้ภาพอย่างนี้พนมมือขึ้นเนอะอธิษฐานต่อหน้าครูบาอาจารย์แผ่ให้กับตัวเก่าก่อนเนาะบุญกุศลที่เขาได้ทำนึกเข้าไปในตัวเก่าอาการ32ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟสังขารร่างกายจิตใจให้เขามีความสุขว่าตัวเนอะอาหังสุกิโตโหมิอาหังสุกิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขเถิดจงมีความสุขเถิดอาหังนิทุโขมิอาหังมิโขมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อาหังอเวโรโหมิอาหังอวิโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรปราศจากภัยอาหังอัพพยาปัจโจโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความพยาบาทปราศจากความเบียดเบียนอาหังอนิโกโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กาย
ทุกใจปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอัตตานังสุขีอัตตานังปริหารามิปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขกายสุขใจจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนของข้าพเจ้ารักษาตนของข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดต่อหน้าครูบาอาจารย์เขาอธิษฐานบุญต่อหน้าครูบาอาจารย์เลยเนอะอิทังเมทานังอิทังเมทานังอาสาวกอาสาวกขยวหังโหนตุพยวหังหนตุนิพพานะนิพพานะปัจจโยปัจจโยโหตุโนนิจังโหตุโนนิจังผลทานอันนี้ผลทานอันนี้ที่ข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้น้อมถวายได้น้อมถวายขอให้เป็นปัจจัยขอให้เป็นปัจจัยนำมาซึ่งสติปัญญาซึ่งสติปัญญาและมรรคผลอันวิเศษและมรรคผลอันวิเศษตัดกิเลสอาสาวะตัดกิเลสอาสาวะเครื่องดองในสันดานเครื่องดองในสันดานให้หมดไปสิ้นไปให้หมดไปสิ้นไปเป็นปัจจัยเป็นปัจจัยให้ถึงพระนิพพานให้ถึงพระนิพพานอิทังเมปุญญังอิทังเมปุญญังมาตาปิตุนังมาตาปิตุนังญาติกานังโหนตุญาติกานังหนตุผลบุญอันนี้ผลบุญอันนี้ที่ข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วได้กระทำแล้วได้บำเพ็ญแล้วได้บำเพ็ญแล้วต่อหน้าสงฆ์ทั้งหลายต่อหน้าสงฆ์ทั้งหลายขอให้ถึงขอให้ถึงซึ่งบิดามารดาซึ่งบิดามารดาวงศาคณาญาติวงศาคณาญาติและมิตรสหายและมิตรสหายอิทังเมปุญญังอิทังเมปุญญังเปตานังเปตานังเทวตานังเทวตานังสัพเพสังสัพเพสังสัตตานังสัตตานังชีวิตตังโหนตุชีวิตตังหนตุผลบุญอันนี้ผลบุญอันนี้ที่ข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วได้กระทำแล้วได้บำเพ็ญแล้วได้บำเพ็ญแล้วขอให้ถึงขอให้ถึงซึ่งเปรตอสุรกายซึ่งเปรตอสุรกายเทวดาทั้งหลายเทวดาทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายที่มีชีวิตที่มีชีวิตทุกตนนั้นเถิดทุกตนนั้นเถิดนึกเอาว่าเขาเป็นเศรษฐีบุญได้ทำบุญบารมีต่อหน้าครูบาอาจารย์นักมาได้ประมาณมาได้เป็นน้ำตกใหญ่ใหญ่ที่สุดในโลกมาเขากรวดน้ำแม่ใจใหญ่ตอนน้ำตกแม่กลางแม่ยะเทจากภูเขามาโครมเทโครมไปเลยนะกายกรรมสามกายกรรมสามวจีกรรมสี่วจีกรรมสี่มโนกรรมสามมโนกรรมสามกรรมดีอันใดกรรมดีอันใดเป็นบุญกุศลเป็นบุญกุศลที่ข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วได้กระทำแล้วด้วยกายวาจาใจด้วยกายวาจาใจในอดีตชาติก็ดีในอดีตชาติก็ดีปัจจุบันชาติก็ดีปัจจุบันชาติก็ดีวันนี้ก็ดีวันนี้ก็ดีเดี๋ยวนี้ก็ดีเดี๋ยวนี้ก็ดีขอให้ถึงขอให้ถึงแก่ท่านทั้งหลายแก่ท่านทั้งหลายที่มีภพมีภูมิที่มีภพมีภูมิมีชาติเป็นแดนเกิดมีชาติเป็นแดนเกิดมีชรามีมรณะมีชรามีมรณะมีชีวิตมีชีวิตมีจิตมีจิตมีวิญญาณมีวิญญาณมีขันธสันดานมีขันธสันดานมีวิบากแห่งกรรมมีวิบากแห่งกรรมมีการกระทำมีการกระทำเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวรเจ้าการบัญชีเจ้าการบัญชีท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ยมบาลยมบาลมนุษย์หนึ่งมนุษย์หนึ่งสวรรค์หกสวรรค์หกพรหม20พรหม20อบายภูมิ
มิทั้งสี่อบายภูมิทั้งสี่บัดนี้ข้าพเจ้าสร้างกองการกุศลผลถวายอาหารบิณฑบาตผลถวายมหาสังฆทานผลแผ่เมตตาผลอุทิศบุญขอให้ถึงแก่ท่านทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เอ่ยนามมาแล้วนั้นไม่ได้เอ่ยนามก็ดีตลอดกาลนานเถิดอิตังตานากัมมังนิพพานาปัจจยโยงิตังสีรากัมมังนิพพานาปัจจยโยยังกินเจโกสารังสัพเพกาเตหิกาตังปุญญังโนอนโตเยเตวะอัสสามิงทานเนกาสัตตาอนโตสัพพสัตตานังสุขีอัตตานังปิตาสุกิตาอนโตตุกาปามุนจันตุสัพเพกิตาอนโตตุกาปามุนจันตุสุกิตาอนโตตุกาปามุนจันตุเปยัคขะสัพเพเปตาสุกิตาอนโตตุตาอนโตตุกาปามุนจันตุสัพสุกิตาอนโตตุกาจันตุสัพเพอาจาริโยปัจจยาปาสัมปัตตินังสามิจันตุโววันตามีพุทธังสัพพังเมโตสังฆามาทัมเมพันเตวันตามีธัมมังสัพพังเมโตสังฆามาพันเตวันตามิสังฆังสัพพังเมโตสังฆามาทัมเมพันเตวันตามิกุรุอุปัชฌาย์สัพพังเมโตสังฆามาทัมเมพันเตวันตามิกัมมัฏฐานังสัพพังเมโตสังฆามาทัมเมพันเตวันตามิอารัมเมสีมายังสัพพังเมโตสังฆามาทัมเมพันเตวันตามิเจติยังสัพพังสุปฏิทิตาสาลีลาธาตุมหาโพธิงพุทธรูปังสักการังสัทธานาคโรเกเทวะพัมมะโรเกชมพูทิเปลังกาทิเปสารีราธาตุโยเกสาธาตุโยอาระหันตาธาตุโยเจติยังคันธะจตุราสีติสาเสธรรมะขันเตสัพเพสัมตาทะเจติยังอาหังวันตามิสัพพโสกราบหนึ่งก้มหัวลงนะครับกราบสองกราบสามหมอบลงไปในคณะสถานนึกว่าตีนพ่อตีนแม่ตีนครูบาอาจารย์อยู่สองหน้าเขากราบแทบเท่านั้นหมอบลงไปนึกถึงกุลเปิ้นสังขารร่างกายนี่พ่อแม่เพิ่นมาเลี้ยงดูโดยอาหารการกินความรู้ทั้งหลายครูบาอาจารย์เพิ่นมานึกถึงคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์น้อมนึกไปเนอะสาธุวันตามิพันเตสัพพังอาทังกัมมะทะเมพันเตมยาสามินาอนุโมติตาปังสามินาปุ
ปุญญังไมหังตาตะปังสา สาธุสาธุอนุโมทามิครับศรัทธาหมู่เฮาทั้งหลายนะครับเนาะพิธีในศาลาหลวงก็เป็นที่เสร็จสับไปแล้วนะครับ ต่อไปนี้ก็จะได้ใส่บาตรพระคุณเจ้าปฏิวัติภาวะอภิวาตานาสีริสะนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏติสุขังปะลา อย่าเพิ่งลุกก็เดี๋ยวกราบนิมนต์อยู่ก่อนเดี๋ยวให้โยมเดินออกไปข้างนอกก่อนแล้วก็ให้ครูบาอาจารย์พระปกตตาจารย์ออกไปพร้อมก่อนเดี๋ยวเราค่อยออกไปวันนี้แถว5ใช่ไหมครับต่อไปขอกราบนิมนต์พระเถรานุเถระผู้ทรงสมณศักดิ์ที่หมายเลขต่อไปนี้กราบนิมนต์เจริญพุทธมนต์ปลุกเสกนามพุทธมนต์ให้ญาติโยมเพื่อให้เป็นสิริมงคลสำหรับเช้านี้กราบนิมนต์พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์หมายเลข878 104 3940นะครับมีไหมอยู่ไหมเนี่ยเดี๋ยวจะเช็คก่อนถ้าไม่ออกมาตอนนี้ก็ตอนเย็นก็2 เท่านะครับอะไรเนี่ยออกไปแล้วไม่มีตัวยังไงไม่มีตนเหรอไม่มีตัวกราบนิมนต์พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์อีกจำนวนหนึ่งหมายเลข18หมายเลข23หมายเลข26หมายเลข27หมายเลข65หมายเลข71หมายเลข72หมายเลข84หมายเลข85หมายเลข82หมายเลข103 123นิมนต์มาข้างหน้าปกอาจารย์กรรมอันนี้ไม่สบายพระสงฆ์ไม่สบายหมายเลข92 69 175ไม่ได้บอกหวยได้โยมเลยมันเยอะเกินวันนี้เลขอะไรออกหมดเนาะเอาละนิมนต์นะครับก็ได้จะเช็คว่าใครออกมามั่งที่เหลือที่ได้กล่าวนามมาได้กราบนิมนต์มาอาจารย์เรืองนี่ที่ออกไปแล้วนี่หมายว่าไงก็ออกไปแล้วเข้าไปแล้วสงสัยไม่กลับมาอีกเลยโอเคครับแสดงว่าเหลือ1 2 3 4 5รูปนะครับนิมนต์กราบนิมนต์นะครับวันนี้คือไม่ออกตอนเช้าไม่ออกตอนเช้าครับผมปฏิบัติธรรมรอบเช้าไม่ออกมาไปตอนเย็นก็ได้เนาะยกไปตอนเย็นกราบนิมนต์ทางโฆษกะทางประชาสัมพันธ์ครับกราบนิมนต์ขอบคุณท่านพระอาจารย์เชื้อนะครับเนาะตอนนี้ญาติโยมทั้งหลายพระสงฆ์ทั้งนั้นจำนวน200 กว่ารูปนะกำลังจะภิกขาจารย์ถ้าใครไม่มีข้าวก็บูชาข้าวสารบูชา10,000จะให้10 ลิตรนะตอนนี้ก็เข้มข้นเข้ามาญาติโยมก็มากันเยอะวันนี้ก็ได้ฟังพระสัทธรรมโอวาทของท่านอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวีโดยมีเจ้าภาพและพวกนี้ก็มีด้วยนะฮะคุณโยมวันดีตีระรุ่งเรืองนะฮะหรือว่าเจ๊หมวยพรุ่งนี้ครบรอบวันแฮปปี้เบิร์ธเดย์ด้วย ท่านก็เป็นเจ้าภาพ 2,000 บาทพรุ่งนี้นะฮะก็ขออนุโมทนาด้วยเมื่อกี้ก็มีเจ้าภาพที่มาร่วมด้วยช่วยกันเป็นจำนวนปัจจัยถึง 1,350 บาทก็มีรายนามเยอะแยะมากมายเดี๋ยวจะได้ประกาศตอนนี้ 8:50 ถ้าถึง 9 โมงนั้นสถานีวิทยุของวัดฝายหินจะได้ตัดสัญญาณเข้าสู่ภาคปกติจะได้อาศัยประกาศรายนามรายชื่อร่วมทำบุญในงานปริวัติกรรมทุกอย่างอันมีท่านพระอาจารย์บุญจันทร์
กัตตะปุญญกาโมนะท่านแล้วก็สองนายชัยเจริญหตินุนะหตินุนางสาวสุนิสาหตินุแล้วก็นายธวัชชัยหตินุนางสาวศิวพรชัยวงศ์นายสุรศักดิ์นันขันซ้ายนางสาวชลทิพย์เวียงคำเด็กชายคทาธรหตินุนางสาวอรชินก็เนี่ยหตินุเด็กหญิงพิญญาพัฒน์ปันซ้ายนางสาวปรีดาพันไม้นางสาวบรรจงภุลิจันทร์นางสาวอรวรรณชัยราโพนางถาวรศรีเมืองพร้อมด้วยครอบครัวนะแล้วอุทิศบุญกุศลแด่ดวงวิญญาณดังต่อไปนี้คุณพ่อสุวรรณหตินุแล้วก็อุทิศบุญกุศลให้กับคุณแม่ผ่องหตินุอุทิศบุญกุศลให้นายสาครหตินุอุทิศบุญกุศลให้ท่านดาบตำรวจนครหตินุอุทิศบุญกุศลแด่ดวงวิญญาณของนางสาวชิดชนกหตินุอุทิศบุญกุศลแด่ดวงวิญญาณของคุณปู่เง่าหตินุนะในคุณหตินุนะแล้วก็อุทิศบุญกุศลแด่ดวงวิญญาณของคุณยายจันหตินุคุณตาผันมีธรรมคุณยายน้อยมีธรรมเนี่ยจำนวนทั้งหมดนะทั้งคนถวายทานแล้วก็ผู้ที่ล่วงลับไปก็เป็นจำนวนปัจจัย 1,350 บาทสาธุนะถ้าหากว่าอาตมาภาพได้ประกาศรายนามรายชื่อผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณโอกาสที่นี้ด้วยคนเขียนไม่ได้อ่านคนอ่านไม่ได้เขียนย่อมจะผิดพลาดเป็นธรรมดานะเขียนตัวก็ชัดเจนดีแต่ว่าตัวลุงนี่ก็บางทีก็ตาลายบ้าง แล้วก็มีเพิ่มเติมนะเมื่อกี้ก็มีนายสมคิดนางโสภิตอินตยศนะร่วมทำบุญอันนี้เพิ่นตานไปหาดวงวิญญาณของคุณพ่อดวงคำคุณแม่บัวผานะอินตยศแล้วก็เจ้ากรรมในเวรเทวบุตรเทวดาสรรพสัตว์ทั้งหลายจำนวน300 บาทสาธุอนุโมทนามาณโอกาสที่นี้ด้วยนะวันนี้ต้องขอบคุณนะท่านพระอาจารย์สันติเขมาภิรัตโตท่านเจ้าภาพวันนี้คุณโยมภูมิปัญญาเนี่ยนะร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพร่วมด้วยช่วยกันวันพรุ่งนี้ก็เจ๊หมวยพร้อมด้วยคณะวันนี้เป็นเจ้าภาพวันนี้คุณวันดีโยมวันดีตีระรุ่งเรืองทำบุญครบรอบวันเกิดด้วยนะจากหาดใหญ่ 2,000 บาทเชิญได้นะโยมเนอะตอนนี้ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเพิ่นก็กำลังเดินเมตตารับบิณฑบาตตอนนี้ก็ศรัทธาญาติโยมก็กำลังตักบาตรกันเนาะในวันนี้ก็เป็นเจ้าที่5วันนี้วันพระวันศีลตัวนะฮะเป็นวันพระวันศีลเป็นวันที่16นะเป็นเช้าวันที่เช้าของวันเช้าที่5นะได้ทำบุญตักบาตรกันในวันนี้เนาะศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนญาติโยมทั้งหลายตอนนี้ก็เวลาก็ยังเจ้าอยู่นะตอนนี้เปิ้นก็ยังบัดตัดสัญญาณด้วยแต่วันนี้ขอประกาศข่าวสารงานบุญแห่งกรรมนะวันที่18วันที่18นี่ก็เปิ้นจัดตานเมนโยมเนอะตานเมนที่เผาศพนี่ศรัทธาญาติโยมเฮาเสี่ยงบุญไปต้องไปที่หันหมดนะเมลุหรือว่าตานเมนโดยก็มีคณะศรัทธาบ้านปักทางสามัคคีเฮาเนี่ยนะปอดเทาแม่สายเขาวังใหม่นี่ก็เป็นเขาเป็นกันด้วยกันในวันที่18คือวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันห้างวันดา17วันที่18นั้นก็จะได้ตานเมน
ตันเมนตันที่ของที่ตันล่องตันลงตันผาศาสตร์ตันที่เปิ้นให้เปิ้นหุยนี่นะโยมเพราะว่าอายุยืน ครูบาอาจารย์ว่าอายุยืนปราศจากทุกโศกโรคภัยขอให้มีสุขภาพปรนามัยสมบูรณ์แข็งแรงบ่มีโรคบ่มีภัยในวันที่18นะฮะช่วงเวลาตอนเช้าก็จะได้ตันเมนแล้วก็ตอนเวลาประมาณ19 นาฬิกา1 ทุ่มเป็นต้นไปนั้นก็จะได้18 นาฬิกานะฮะก็จะได้สวดมนต์ที่รอบหลวงพ่อใหญ่ที่บนลานหลวงพ่อใหญ่ก็จะมีการสวดอิติปิโส108 จบถ้าจะมาร่วมตัวก็ได้เนอะนั่งตั้งปืนก็ได้สถานที่กว้างขวางจะมีการสวดมนต์อิติปิโส108 จบนะที่ลานพระหลวงพ่อใหญ่ที่บนทิวทัศน์งามเนอะไปอยู่ตำบลนั้นหันโมดนะสถาไปหันโมดใกล้กับถนนหนทางเขาอยู่ตำบลน่ะผ่อนรถ18 ล้อเล็กนิดเดียวเพราะมันสูงนะฉะนั้นกับวันที่18ภาคตอนค่ำเราจะได้สวดอิติปิโส108 จบพระสงฆ์ท่านนั้นจะนั่งลายล้อมองค์พระรอบองค์พระใหญ่ที่ตั้งหน้าวัดพุ่นนะแล้วก็มีทำงานนึ่งสดาญาติโยมวันที่20นะวันที่20ก็เรียนเชิญเจริญพรสดาญาติโยมไปร่วมกันเพิ่นจะหล่อพระประธานนะหล่อด้วยทองสำริดหล่อพระประธานที่วัดมณฑาทิพย์เนอะในวันที่20นะตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาบ่าย 2เป็นต้นไปเพิ่นก็จะมีการพระสงฆ์ท่านนั้นเพิ่นจะไปสวดโดยนะสวดอย่างเขาแล้วเนี่ยนะสดาอันนั้นก็ในวันที่20ก็เจิญนะร่วมบุญกุศลในการที่วัดมณฑาทิพย์วันนี้ท่านมหาเพิ่มได้มาสักกรรมเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันพระวันศีลท่านมหาก็อยู่ที่วัดมณฑาทิพย์ตุลุงมาคนเดียวแต่วันพรุ่งนี้ท่านมหาก็มาตะกี้เพิ่นทำบุญผ่านท่านมหาก็มีหลายท่านหลายคนทำบุญผ่านท่านมหาตะกี้ก็ประกาศไปแล้ว1 รอบวันพรุ่งนี้จะเอาปัจจัยมาให้ทำบุญฝากมหาสมชาติมาก็มีคุณโยมแม่กัญจนาชัยนรินทร์จากศพตุ๋ยจังหวัดลำปาง100 บาทแล้วก็คุณโยมกัญญาลีลาพงศ์จากศพตุ๋ยลำปางแต่100 บาทคุณแม่ศรีธรจมฟูจากป่าไผ่อำเภอสันทราย200 บาทแล้วก็มีแม่นวลเทพเสด็จจากอำเภอสันทรายรัศเกต200 บาทอันนี้เปิ้นผ่านจากการบัญชีของท่านพระมหาสมชาติ เปิ้นก็เคยโทรมาหาตุลุงเหมือนตุลุงออกกำเนิดตุลุงมีสตางค์นักเหมือนเปิ้นมันมีน้อย เพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณถ้าไปจะทำบุญผ่านรายชื่อและนามของอาจารย์ท่านพระมหาก็ไปโทรไปที่เปิ้นได้เลยเนาะต้องขอบคุณสดาญาติโยมที่พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าครูบาอาจารย์ได้เดินรับเมตตาบิณฑบาตในโอกาสในตอนนี้สดาก็ได้ร่วมทำบุญกันไปในวันพรุ่งนี้นะญาติโยมเราก็จะมีการแต่งดากันนะเพราะว่าใกล้ที่จะออกกรรมนี้เขาจะมีการตานไส้ตานแตนตานข้าวตอกเต็มเกวียนตานเตียนเล่มหมื่นเพิ่นว่าตานชำระหนี้สงฆ์ก็ถึงวันนี้เพิ่นก็ถึงมาชำระหนี้สงฆ์ถึงวันที่เพิ่นมาชำระหนี้สงฆ์ก็คือแม้แต่พระคุณเจ้าครูบาอาจารย์นี่เพิ่นก็ร่วมทำบุญเป็นนัมเบอร์นะเพิ่นมาร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมกันบางตนบางองค์นั้นเพิ่นมาก่อนมามือนักนะไม่ใช่ว่าเพิ่นมาหวังผลประโยชน์มารับสั่งบ่ใช่นะเพิ่นยังมาหอมแดมหมดโตบางทีก็เป็น3,000 4,000นะพร้อมกับญาติโยมเนาะเพราะฉะนั้นก็วันนี้แม้ว่าพระสงฆ์องค์เจ้าจะมาน้อยก็มอกกำปอนะบ่น้อยบ่นัก200ไป300นี่มอกพอดีควบคุมกันได้ดีแต่บางปีนี่300 400 500 600นะ800 1,000ไปก็มีนะมีอันปีนะ
มีปันป่ายแต่ก็ได้รับความอนุเคราะห์เนาะเพิ่นได้มาเป็นเจ้าภาพกันบางคนบางท่านก็มาสองปีซ้อนเลยโยมอัมพรหล่อทานนี่กันเนาะอยู่ตั้งหลายปีเนี่ยเพิ่นก็เป็นเจ้าภาพทั้งปีนี้แล้วก็ปีหน้าปีได้ก็ตามนะโยมเด้ออันนี้เพิ่นเป็นเจ้าภาพใหญ่แต่ละปีต้องขอบคุณกับศรัทธาญาติโยมวันนี้ก็มีคณะศรัทธาพี่น้องบ้านเฮามาใส่บาตรเจริญพรขอบคุณดังพ่อครูตัวที่เพิ่นมาร่วมทำบุญในวันนี้พ่อครูหลายท่านที่มารอรับใส่บาตรวันที่19นี่ท่านผู้หลวงอุทิศใจเพิ่นบอกว่าจะมีการส่งน้ำพระธาตุโดยโครงการของอบตโดยนะฮะแล้วก็เขาจะมีการส่งน้ำพระธาตุโดยเนอะวันที่19ตั้งแต่เวลาก็กับ8 โมง 9 โมงเนี่ยนะท่านนะใส่บาตรแล้วเนี่ยนะญาติโยมก็ขอเชิญได้มาร่วมทำบุญส่งน้ำพระธาตุเจดีย์กันนะฮะที่วัดม่อนฤาษีเพราะว่าในวันที่19มีอยู่2 วันนะ18นี้ก็ตานเมนแล้วก็สวดอิติปิโสทั้งภาคเช้าภาคค่ำภาคค่ำสวดอิติปิโสภาคเช้าก็ตานเมนถ้าวันที่19นี้ก็จะมีคณะของทั้งหลายฝ่ายด้วยกันบอกว่าจะเป็นทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านบอกว่าจะเป็นทางองค์การบริหารส่วนตำบลโดยหล่อเฮานี้ก็มีท่านนายกว่าที่100 ตรีสุรพงศ์กับวังพร้อมด้วยคณะอบตทุกท่านเปิ้นก็จะมาส่งน้ำพระธาตุโครงการส่งน้ำพระธาตุในวันที่19เด้อตกหัวลวดอาบน้ำเพิ่นว่าไหนๆก็มีงานแล้วก็เลยส่งน้ำพระธาตุเลยเพราะว่างานประจำปีวัดพระธาตุวัดอันม่อนฤาษีนี้งานประจำปีไม่มีเป็นเอกเทศนอกจากว่าอันเนี้ยงานประจำปีก็คือส่งมีเป็นนั้นเข้ากรรมเนี่ยนะปริวัติกรรมแล้วก็งานทำบุญทอดกฐินร้อยวัดบางครั้งบางทีก็มีงานพิเศษเพราะว่าสถานที่วัดม่อนฤาษีนี่เป็นบริเวณวัดที่กว้างร่มรื่นโดยกว้างขวางสบายยะสะดวกสบายนะที่เราจะได้ร่วมกันมีงานใหญ่ๆนี่นะวัดม่อนฤาษีนี่รองรับได้สบายพร้อมกันนั้นก็ทางพ่อหลวงผู้ช่วยอบตคณะกรรมการพ่อจานล่ำวัดพ่อน้อยพ่อหนานพ่อบ้านแม่บ้านเปิ้นเป็นกันดีมาถึงวันร่วมสามัคคีกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพราะฉะนั้นวัดม่อนฤาษีนี่รองรับงานใหญ่ๆหลายงานอย่างเขาแล้วนี่ทอดกฐิน300 วัดนี่พุทธคุณนี่3 ปอยหลวงยังเป้าบ่เต้าบ่เปียงเนอะ300 วัดนี่นะคนมาปัดปั่นกันมาหลายพื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่เพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณกับคณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายทุกคนทุกท่านตัวตอนนี้ญาติโยมทั้งหลายก็เจอกินข้าวน้ำกินข้าวงายโดยกันเนาะจะปิกไปบ้านก็ดื่มตันแล้วนะญาติโยมตอนนี้วัดฝ่ายหินเขาตัดสัญญาณแล้วนะต้องขอบคุณทีมงานของวัดฝ่ายหินที่เปิ้นได้ถ่ายทอดเสียงตั้งแต่3 โมงงานของทุกลุงที่ออกรายการก็ตึงบ่ได้ออกเตื้อปล่อยมันแล้วงานปริวาสก่อนนะอาจารย์พระครูเพิ่นบอกว่างดก่อนงดงานงดออกรายการตอนตี 3แล้วงานปริวาสก็เข้าแถมเนาะดังนั้นก็ขอบคุณทางคลื่นสีขาวแล้วก็คลื่นวัดไฟ